ไม่ทราบเป็นยังไงกันบ้างคะฟัง How are you ธรรมะมา doing? You've been listening to Dharma วันนี้วันที่ 4 ละ for a few days. น่า This จะ is เข้า the ใจ fourth day. หลัก You might have understood ได้ some of พ the อสมควร principles of แล้ว Dharma นะคะ to some extent. ทีนี้วันนี้ก็ And today, จริงๆก็มี actually, การ there แสดง are ธรรมเรื่องของหลักมา Dharma เยอะ เลย talks วันนี้จะ about principles มา already. คุยให้ So ฟัง today, I'm gonna talk ว่า about ที่ผ่านมาเนี่ย ภาวนามายังไง แล้วก็ my ทำ experience ผิด of มา Dharma ยังไงบ้าง practice and เผื่อว่า what are some of the บางคนที่ mistakes ก็ทำ that I have done กำลังป for ฏิบั some ติ people who, ไม่ especially ถู for ก some อยู่ people who made the จะ same ได้ mistakes that เป็น could อะไร use เป็น this as an เป็นตัวอย่าง example นะคะ ให้ ให้ for เข้าใจว่า ถ้าเราผิด ถ้าเราทำ those ผิดเนี่ย who แล้วเราขยันเนี่ย มัน practice จะผิดไปไกล incorrectly เลย and diligent in practicing ซึ่งเมื่ and อก่อนเนี่ย doing a lot. สมัยที่ปฏิบัติ Like ใหม่ ๆ เนี่ย the ก็ทำผิด times that I used to แล้วข practice ยัน incorrectly and ขยันทำผิด diligently doing it, แล้วก็ไม่รู้ doing ตั a ว lot นะ of it, ว่าทำผิดตอน and นั้นน่ะ I had no ก็ idea เลย that I ก was ว่าจะ practicing wrong. คือมันผิดจนแก้ไม่ได้อะ It ต้องหยุด it ห was ยุด just ปฏิ so บัติไปเลย incorrect that I need คือ to ไม่ stop เลิกการ practicing at ทำรูป all. แบบเลิก I ทั้งหมดเลย stopped เพื่อจะ Dharma ทำให้จิตมัน formal practice ที่ and เราไป in order to ทำ for จ my นมันผิด mind ธรรมชาติเนี่ย to ให้มันกลับคืนสู่ becomes ธรรมชาติ natural เดิ again. มของมัน ธรรมชาติเดิมก็คือ Its คือ natural จิตที่ states ป of กติ mind ธร is รม that ดา it is ๆ normal ของเราเนี่ย and natural. เวลาที่เราเริ่มปฏิ When บัติ you เนี่ย start practicing, เราก็มักจะคิด we ว่าต้องทำ tend อะไรสักอย่าง to หนึ่ง แล้ว take เราก็ไป action, ทำ do something, and ที we นี้ถ้า take action ถ้า doing ถ้า it. หากว่า But if เมื่อเริ่มปฏิบั you ติเนี่ย start practicing ดูตัวเองไม่ออก and เนี่ย you บางที haven't มันก็ be มั able น to มันก็จะไป realize or ทำในสิ่งที่ recognize ตัว your เอง mistakes, ไม่ therefore you ไม่ tend มี to อะไรอะ ไม่มีคุณส do มบัติที่จะ things ทำ that ได้ you wouldn't be able to do อย่าง it. สมัยก่อนตอนที่ Like มาสนใจธรรมะเนี่ย previously นะ when คะ I อายุก็ started เยอะแล้ว to become interested in เกิ Dharma นครึ่งหนึ่ง practice, ของชี I วิตแล้ว my นะ I คะ was in ก็ middle เพิ่งจะ age, เริ่มมาสนใจ ที at นี้ the พอมา age สน of ใจปุ๊บเนี่ย the middle age ก็ of my อ่า life, นหนัง and สือธรรมะเยอะ I ช่วงแร read กนี่อ่านเยอะ a มา lot ก of Dharma books. คือเห็นหนังสือธรรมะที่ไหน ที่ Whenever, wherever I saw Dharma ร้านหนัง books สือเนี่ย เมื่อก่อนใช้วิธี in ว่าไปร้านหนังสือ bookstores, ไปซื้ I อหนัง went สื to อธรรมะ different มาอ่าน bookstores to buy some อ่าน Dharma ก็รู้เรื่อง books. บ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง Sometimes I บาง understood, เรื่องก็ sometimes I don't. ยากเกินไป Sometimes it's ที่ too จะ difficult to ที่ understand จะเข้าใจ เพราะว่า บางทีมันเป็นภาษาบา because ลี some of the เราก็ไม่รู้เรื่อง แต่ contents ก็พ are ยายาม in อ่าน Bali language, so อ่าน it's อ difficult ยู่ to นา understand. น But I มาก หนั try งสือเนี่ย so many times, so many เป็น books, แบบ 20-30 เล่มอะ 20, ซื้อมาอ่าน 30 แล้วพยายาม books ที่จะเข้า already, ใจ and I เพราะอะไร try เพราะ to เพราะว่า comprehend it คิดว่าถ้าเข้า because ใจ I แล้ think วเนี่ย that if I มันจะได้ธรร understand มะ it, then I would attain ที the นี้ Dharma. เราใช้ชีวิตแบบโลก ๆ มา I เว spend ลาที่เราอยาก days จะ and เรียน days. อะไรสักอย่างหนึ่ง I อยากจะเข้า I ใจ lived in ให้ a ถ่องแท้เนี่ย world, เราก็จะอ่าน and จะฟัง once I want to โด understand ยใช้ something completely, I try to สมองเราเนี่ย listen and นะคะ read อ่าน and แล้วก็ต้องจำ analyze ให้ได้ and memorize them. ก็อ่าน แล้วก็ Therefore, I read. ยิ่งอ่านเยอะ ยิ่ The ง more I read, หา I ทางป become ฏิบัติไม่ the ถูก more confused I จนกระ become. ทั่งมี I don't know how to find a เพื่อน way กั to นเนี่ย practice ให้หนัง Dharma. สือของหลวงพ่อประโมทมา But ตอนนั้นยัง all ไม่ of รู้จักหลวงพ่อ and one day, one of the ก็คือ one of my friends gave me หลั the ง book จาก of อ่าน Longpo อะไรมาประมาณ Pramod. สัก Once I have ร่วมปี been อะ reading for about a นะคะ ถึง year, ได้เนี่ย and ไปได้หนังสือหลว and ง I พ่อมา got a book พอ of ไปได้หนังสือหลวง the พ่อประ book โมทมา of เนี่ย Longpo ก็ Pramod, มันก็เลย and เหมือน then กับ เหมือนมันเกิดความเข้าใจ it just อั clicked. นหนึ่งขึ้นมาว่า The one things that แค่อ่านอย่างเดียว comes อะ to ไม่ me พอ that is อ่า that นแล้วคิด แล้วเข้าใจ แล้ว no แล้ว matter พิจารณา how ด้วย much การใช้ you ความคิดเนี่ย read, it's not going to be enough. มันยังไม่พ No อ matter มันต้องมี how เรื่องของการ you ปฏิบัติด้วย analyze the books ที and นี้ contents of จะปฏิบั Dharma ติยังไง books, it's ก็ not going to ไม่ be รู้ enough. จะปฏิ But บัติ we ยังไง need อะ to take action to คือในหนังสือ practice. เขา But เขียนไว้นะ how? แต่ตอนนั้นมัน I still มัน have ยัง no โง่อะ มัน idea. ไม่เข้าใจ I still don't understand รู้แต่ว่า how. เวลา I just knew that คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อน that เราเห็น old คนไป people วัดเนี่ย back then เขา when ก็ they จะไปนั่ง went to นิ่งๆ หลับตา temples นั่งนิ่ and they งๆ เรา do ก็ sitting ลองทำดูแบบ meditation, หลับ closing ตา their นั่ง eyes นิ่ and ง staying still. ๆ มันก็ Therefore, I try to ไม่ do เห็น the อะไรนอก same. จากความ But I ปวด couldn't เมื่ see อย a thing. เมื่อยขา I เมื่อย just หลัง only see the pain
ใจก็ pain คิด in ไป my เรื่อย back, ฟุ้ง pain ซ่า in นไป my เรื่อยไม่รู้จะ chest, ทำยังไงกับข้างใน and then become แต่ scattered ถ้า as ข้างน well. อกเนี่ยเราก็พยายามเรียนแบบเหมือนเลย I นั่ง try ขัดสมา to ธิ ขวา looking ทับซ้าย like มือขวาทับ Dharma มือซ้าย อะไรอย่าง practitioner เงี้ย sitting แต่ and ว่าข้างในไม่ doing ไม่ hand ไม่ได้ฝึกอะไรเลย putting my จน hands กระทั่ง in a proper พอได้หนังสื way, อของหลวงพ่อ but มา I เนี่ย don't know how to ก็ practice really. But once ก็ I รู้สึ got ก the ว่า book of มั Luang น Por มี Pramod, มันมีหนทางของการปฏิบัตินะ I ตอ think นที่ that อ่านเนี่ยรู้สึก มันมีหนทาง while reading, I แต่ think ว่า that that is ก็ the way. This is ไม่ the รู้จัก way. หลวงพ่อ But I อยู่ still วัด have ไหน no ก็ไม่รู้ idea อยู่ที่ไหน who's ก็ the ไม่ Luang รู้ Por Pramod is. I don't know ใช้เวลา what temple he belongs to. หาหลวงพ่ออยู่ประ So มาณ I tried to search for ครึ่ง Luang ปี Por for about half a year, คือถามใครก็ half ไม่ a มีใคร year, รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน and คือช่วงนั้นท่าน nobody ท่านเพิ่ง knows บวช where ไม่ he นาน แล้ว is ท่านก็ because ปลี he's กวิเว just กอะก็ ordained for ถามใครก็ไม่มีใครตอบ not for long, แต่ระหว่าง 6 เดือน and นั้น nobody น่ะ knows that เริ่มรู้ where แล้ว he ว่า is มันต้อง because he มีการป becomes ฏิบัติ he ที do นี้ก็ตระเวน some ไปตาม seclusion. สำนัก So ต่าง ๆ therefore ที่ I เขาส try อนเรื่องป to ฏิบัติ เพราะเรา go อยา to กรู้ว่า different ไอ้ตรง temples ไอ้ and ไอ้ที่นั่ง monasteries เฉย ๆ เนี่ย and school of practices ข้างในอะมันจะ มันทำ to ยังไง Dhamma practice because I want to know ทีนี้ก็ what's ไป what หลาย happening สำนักอะ internally. So I ก็ went ไป to เรียน visit different ส่ school วน of ใหญ่เขาก็ practices จะ and ทำสมา they ธิแบบเป็นสมถะ did a lot of ตัวเองก็ไป calmness ฝึกมา samadhi, samatha ฝึก practice, ว่า ต้อง and I have เข้า learned ตัว that I นิ่ need ง ๆ นะ to sitting still แล้วก็ใจก็ต้อง and นิ่ง have a still ๆ แต่ปัญ mind. หาคือว่า But มัน the นิ่งไม่ problem ได้ is I couldn't be คือ still จิตมันไม่ because ไม่ใช่ธรรมชาติของมันที่เป็น is อย่างนั้น is not the nature of the mind to be like ก็ that. Therefore, แต่ในที่สุด but ก็เจอหลวงพ่อ ultimately I นะคะ มี found คน him. I found Luang บ Por อกว่า Pramod. อยู่ที่วัดไหนก็ไปหา Someone told me that ไป he หาท่าน was ก็ in that มีความรู้ temple. สึกว่า แบบ And then มันมี I สิ่ง felt สิ่งหนึ่งที่ that มันเกิดขึ้นมา there เอ was ง โด one ย thing ที่เรา that's ไม่ได้ arising without ไม่ได้บ่มเพาะหรืออะไร any สร้างมันขึ้นมา คือ intention or เรื่องของศรัท creation, ธา which is the พอ faith พอเจอหลวงพ่อเนี่ย มันมีความรู้ or สึกว่า confidence. เราศรัทธามาก Once ขึ้น I've คือเมื่อ met ก่อนเป็น him, ค I นพุทธ found that ชอบ I'm ทำ so บุญ faithful. คือ I'm พ่อ so กับแม่ have ชอบทำบุญ แล้ว confidence. ก็ไปทำบุญ แล้วก็บอก เนี่ย คือหน้า A lot ที่ of ของชาวของ my ชาวพุทธ parents มีอยู่แค่เนี้ย always like ไปทำ to บุญ make merit, and I tend to follow เสร็จแล้ว them. ก็ But then พอเจอหลวงพ่อ once เนี่ I ย met Luang แร Por ก ๆ เนี่ย Pramod, ที่วัด at ไม่ค่อยมี first, คนน่ะ not so มี many คน people ไป in the 5 คน temple, 10 just คน only อะไรแบบ 5 เนี้ or ย 10 people หลวงพ่อท่านก็จะตรวจการ at บ้า a นให้ทุกคน time. เลย So ท่านก็จะชี้ Luang Por ท่านก็ Pramod ชี้ tend to point out เห็นไหม phenomena. หล For งไปคิดอะ example, เราก็ you หลงไป wonder คิดเหร you อ wander เนี่ย off หล to งไป think คิดแล้วเห็นไหม of คือ other ไปที things. ไร Could ห you ลวง see พ่อก็ that? จะทักทำนองเนี้ยอยู่หลาย And ครั้ง like เรา many ก็นึก times he pointed out งั้น this ต้อง kind ให้ of หลงคิด phenomena. So I เรา thought to ก็กลับ myself มา that ฝึ I ก shouldn't นั่งส be มาธิ แล้วไม่ให้คิด wandering off to think มั of นก็ other เครี things. ยด So I แล้ว tried มันก็ to เครี do ยด that คือ and มัน become มันช่วยไม่ stressful, ได้ไง but แต่ตอน I นั้นเรา can't ยัง help ไม่เห็น it. ยังไม่ I ได้ can't, เข้า I ใจ don't อะไรหรอก understand พอ much. มาฝึกสักเดือน 2 So เดือ I น ก็ try ไป to ส่งกันบ้านหลวง practice พ่อ บอกว่า myself more and more, หนู practice ไปฝึ Dhamma ก more and ไม่ให้ more คิดแล้ว for มันทำ about ไม่ 2 ได้ months. And หลว I งพ่อก็แบ submit บ the สาย homework หัว and เลยแบบ I said เหมือน that กับ I couldn't forbid myself ทำ to ไมมัน think. โง่อย่างงี้อะ And ลู Luang กศิษย์ Por อะ uh, ท่านก็บอกว่า swayed his ที่ head ทั and กน่ะ said that ไม่ no, ได้บ you're อกว่าหลงคิดว่ามันไม่ no, ดี it's ไม่ได้ not. ห้ามหลงคิด I don't ท่าน want ให้ you to forbid รู้ the ทัน thinking. I want ให้ you รู้ to รู้จักว่า know ลักษณะของจิตที่หลงคิดน่ะ the มันเป็นอย่างงี้ mind that wander off to think. เสร็จแล้ว เราก็เริ่มเหมื And อนจะเข้า then ใจนะ I เหมือนจะเข้าใจ พอ start ก to ลับบ้าน become นั่งสมาธิ more understanding, จับ but จิตให้มันอยู่นิ่ง ๆ อี then ก I try มันก็ดิ้น to, รน when ดิ้ I นร go น ก็ back ถูก home, I นะ try จิ to ตมัน maintain the mind to be ธรรม still ชาติ again. ขอ Then ง the mind ตัวเอ becomes งเนี่ย struggling. ไม่ But ใช่ because คน the ที่ na- ที่จิต because มัน the อยู่นิ่ง nature ๆ of อะ มันจะเหมือ my น mind เหมือน is ลิงอะ not มันจะกระโดดไป like กระโดด very มา like อะไรอ to ย่าง be เงี้ย still. It's like a แล้ว monkey แทนที่เรา tries จะดูมัน jumping ไม่ here ดู and เรา there. จะบอก เฮ้ย So ฉัน the กำลังปฏิบัตินะ เธอต้องอยู่ because I นิ่ง think that ๆ ก็พ I'm ยายามบังคับมัน practicing the Dhamma and แล้ว try มัน to ก็ไม่สำ control เร็จ it, but มันก็เครี it's ยด it's เสร็จ unsuccessful and becomes หลวง stressful พ่อ as ก็ให้ well. กรรมฐานมาว่า Therefore, ลองพุท Luang โธ Por gave เรา me ก็ another กลับบ้าน homework, which is to เราก็ chanting พุทโธ Buddha. So I โธ came back ให้ home, จิตอยู่กับพุท chanting โธ Buddha, try to make the มัน mind ก็ไม่อยู่ becomes with the Buddha,
and มันก็ but ไป it's not there. เดี๋ It's ยว not ก็ with ทิ้ the งพุทโธ Buddha. เดี๋ยวก็ It ทิ้ง will พุทโธ wander off to other things. มัน Just ฟุ้งซ่าน second or 2 seconds, it just wander จ off ริ to ง ๆ เนี่ย other things. It's very เวลาเรา scattered. เรา As a มา matter of เอ่อ fact, เรียน when ธรรมะเนี่ย you come to learn หรื Dharma อพยายามที่ or จะป you ฏิบัติเนี่ย try to come to practice เรา Dharma, ส่วนใหญ่นะ most เรา of จะมี us, ปัญหา we ว่า have the problem เราไม่ช that อบ we เวลามัน don't ฟุ้งซ่าน like น่ะ when we become เรา scattered. รู้สึกว่า We ต้องทำ feel ยังไง we กับมัน feel สัก that อย่างหนึ่ง we have to do ไม่ให้มั something น with ฟุ้ง it ซ่าน to make it not แล้ว scattered. เราก็รู้สึกว่า And we think that ถ้ามันสงบเนี่ย if คื it อถูก becomes calm, it ฟุ้ง will be ซ่านเนี่ยคือ correct. ผิด
scatterness ซึ่งจ is ริงๆแล้ว wrong. ธรรมชาติของจิตเป็นยังไงก็รู้ But ว่ามันเป็นอย่าง actually, นั้น the แต่ตอน nature นั้น of น่ะไม่รู้ คือยัง the ยัง nature โง่ of the ยังจับ mind หลักไม่ค่อย is ได้ different. แล้วเวลาหลวงพ่อสอนนะ เหมื Actually, อน you เข้า just ใจนะ know. แต่พอกลับ Once บ้านไป you ทำ หล อี วง กอ พ่อย่าง หนึ่ง taught ที่ me, ทำ I seem to แล้วเสร็จ understand แล้ it. ว But once go back home, I just ก็ do completely ก็มีความ different รู้สึกว่า opposite. เดี๋ยวเราลองไป พอดีมีเพื่อนที่ So completely ที่ opposite. ช่วงแรกที่เริ่มแสวงหา At first, วิธีการปฏิบัติอะ ก็จะมี while เพื่อน still searching ที่ for school of practice, ไป there was เรียนตรง some โน้น of เรีย the นตรงนี้ เขา friends ก็ that ชวนไปเรียน went to learn เราก็ from different หาห school ลัก of practice. หาคนติว Therefore, ค่ะ I like ประมาณนั้ to น สมัยก่อน go ไม่มีนะคะ as จัด well. คอร์ส There อะไร are แบบเนี้ no ย back ที่วัด then หลวง there พ่อ were ไม่ no มี courses ใน like ยุค this เนี้ย ที่ยุคหลังๆเนี่ย ที่ ที่ for that ที่นักปฏิบัติเนี่ย that มีโอกาสที่จะ in มา the เรียน มา path of เข้า หลวง ค พ่ อ อ ร์ส สมัยก่อน Pramod. ไม่มีคอร์ But สหรอก there are ต้อง actually แบบ back then there are no แสวง courses หา like ด้วยตัว this. เอง I ตะเกี need ยกตะ to กายด้วย try ตัว to เองเนี่ย struggling for ก็ไป finding สมัครคอร์ส courses ธรรมะเนี่ยแหละ from other หา school of คนติว practices. ประมาณนั้น I try to find my พอ tutor for the Dharma เราก็ว่า practice. จิตมันดีนะ ไป And I จิต thought มันก็ โอ้ that รู้สึ myself ก that มี my มี mind ความ is สุข มี is ปิติ great. มัน There's happiness. กลับ That มา has เนี่ย จิตมัน raptures, ดี and my มาก mind was so หรือ great. อันนั้นคือเราตีความของเราเอง I นะ ว่ามันดี I thought to myself that เพราะ it ว่า is อะไร good. เพราะเรา I ชอบ think it's จิ good ตที่มันเหมือนแบบ because มัน I มี like ปิ it. ติ I มี like that the ควา mind ม produce some อะไร raptures อะ and happiness. มีความสุขอะ อืม ก็ So พอไป ไปส่ง when กันบ้าน I หลวง went พ่อเห็น to หน้า หล visit วงพ่อก็ หลว จะ งพ่อ ถาม and หลวงพ่อ ไป asked ทำอะไร me, มา "What did you เราก็ do?" ฮะ And I was like, เราก็บอกไปเข้าคอร์ส "I มา went to บอกหลวงพ่อ courses, Dharma หลวงพ่อ courses." บอก หลวงพ่อไม่ได้ทำอย่าง And งั้น แต่ he's ตอนแรกอะ คือเราไม่เก็ตน่ะ and ว่า but คำถามของท่าน actually น่ะ I don't นั่นน่ะคือ understand คือคำตอบ understood อยู่ใน what ตัวของมันเอง I อยู่ don't แล้ว คือ understand ไป what ทำอะไร kind มา of ก็คือเราทำ question is that. ใช่ไหม เราแทนที่จะดูมัน What did you do? รู้มันอย่างที่มันเป็น But เราก็ actually, ไปทำ instead of อย่าง just โน้นอย่าง knowing นี้กับ it, จิตของเรา I make action, take ก็ action to do something with the อ้าว mind. ทีนี้ I ยังไม่เก็ต interfere with the ตอนนั้น mind. ไม่เก็ตว่าหลว But งพ่ I อพูด don't ไปทำอะไร still มา เรา don't ก็ตอบไปเข้าคอร์ understood. สมา แต่หลวงพ่อก็ I ไม่ได้ don't ว่าอะไร understand what ท่านก็บอกมัน he ผิดนะ meant. จิตมันผิด He said it's แล้ว wrong. ส The มัย mind นู้น is น่ะ wrong. ท่านไม่ได้บอก ท่าน Back จะไม่ then สอนละ he เอียดเหมื never อนสมัยนี้นะ really go ท่านก็บ into อกแค่ผิด แล้ว details เราก็ต้อง into กลั the บมา Dharma practice. He just said มา that ไก่หน้า you're ผาก doing นอนไก่ wrong. หน้าผากที่บ้านว่าผิด But ยังไง คือไม่ when รู้ back อะ then I just ดู have เอา to เอง get ว่า home ผิด and ยังไง sleep on it. เราก็ Sleep อ้า on ว what I made ไปเข้า mistake. คอ What ร์ส kind of mistake อีก I สำนัก made. หนึ่ง So I กะ went to ว่า ทาง another นี้น่าจะดี courses พอไปเข้าคอ from ร์สเสร็จ different กลับ another มาส่ง school กัน of บ้านหลวง practice พ่อ หลว again งพ่อก็ถาม and submit ไป homework ทำ to อะไร Luang Por มา again. And Luang Por คื said อแบ that, บพอท่า "What นถาม did อย่า you งเงี้ย do?" รู้แล้ว ต้องมี And อะไร I ผิดสัก said, อย่าง and แต่ท่าน I ท่าน realized ก็ไม่ that เฉลย แล้ว there's ตอนนั้นก็ something ยังไม่ wrong เก็ต with อีกว่า my คำตอบ practice. มันอยู่ในคำถามของ But หลวงพ่อ ก็คือไป actually, ทำอะ I didn't still จนสุดท้าย understand หลวง that พ่อค the งแบบ answer is สมเพ within ช the question. เต็มที่เลยอะ ท่าน Ultimately, ก็เรียกมา ท่านบอกนี่ he มานี่ asked มา me to หลวงพ่อ come จะขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม and คือตอน and นั้น he น่ะ ควา said ม that ที่เรามีศรัทธา I would ใช่ like ไหม to กับครูบา ask อา you จารย์เนี่ย something. เราก็ได้ค่ะ And I said พอตอบ yes, ว่าได้ค่ะเนี่ย please. เริ่มกลุ้มใจแล้ว So I ท่านจะขอ became อะไรยังไม่ worried. รู้เลย What did ไม่ he รู้ว่าท่าน want จะ to ขออะไร ask? แต่เรา I ก็ don't ตอ know บได้ไปก่อน แล้ว what เรา did จะ he ทำได้ want, หรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรอ and ย่าง I เงี้ย ก็ don't เริ่ know ม whether เริ่ I มกัง can ว do ล it or not. ท่าน So ก็ I บอกว่า became worried. And หล but วง he พ่อ said, ขอว่า I ให้ just เลิกไป asked เข้า one คอ thing. ร์ส Can you not คือไอ้ที่ attend ไป the ทำมาเนี่ย courses? มาแต่ละครั้งเนี่ย มี Because จิ every ต time แปล that กประ you หลาดมาให้ came ท่านดู to ท่านก็บอก different หลวงพ่อ courses, ขอนะ you เลิกเข้าคอร์ส you did different ครู things. บาอาจารย์ขอเราก็เลิก ตั้ง So แต่ I นั้นมาก็ quit คือเลิกตระเวนเข้าคอร์สเลย going to ก็ courses เรียน from กับท่านน่ะ I แล้วเวลา I ไป I วัด quit อย่างเงี้ย going to courses ที่วัดก็จะเป็นต้น when ไม้ I เยอะ มัน went จะ to มี the นก temple and there are a lot of นั่งฟัง birds ท่าน and ท่าน I สอนธรรมะ sitting เนี่ย and listening นก to ก็ได้ the ยินเสียงนก Dharma ร้อง and ท่านก็ชี้บอก เห็นไหม I ว่า heard จิตมั the นวิ่งไป bird ที่นก chirping ไม่เห็ and นนะ he pointed out that คือ could ตอ you นนั้น see น่ะ that ยัง your mind ยั flowing ง towards จิ the ตยังไม่ตื่น bird พูด chirping ง่ายๆยังรู้สึกตัวไม่ and เป็น couldn't see มั it. นก็ไม่เห็น I couldn't แต่ see it ถา because มไม่รู้ my ได้ mind ได้ isn't ยินเสียงนก awakened. ไหมได้ I ยิน แต่ heard ไม่ the เห็นลัก the ษณะ bird อา chirping, การ but ข I องจิตตัว couldn't เองที่มัน see วิ่งไป the ที่
characters of คือจิ the ตเรายัง mind ไม่ running มี towards คุณภาพ the พอที่ birds จะเห็นน่ะ chirping because my mind ก็ wasn't ไม่เห็น at that quality to be able to อย่าง see เมื่อ that. เช้าไปเดินมีใครเห็น Like in ไหม this จิต morning, มันวิ่งไป could you ที่น see ก that มีนกร้องเยอะ the มากเลย birds, there are a lot of birds นั่นแหละ chirping มัน and ก็ could วิ่ you งไป see that เพราะ the มัน mind เสียง flow นก towards เสีย the งกระ that ทบ voice หูเนี่ย ทาง that's ทาง bird chirping ทาง because หู there's เนี่ยมันก็จะหลงไปทาง contact หู making through the แป๊บห eyes นึ่ง you'll be นะคะ wander off through the ห through ลา the ยคนอาจ ears จะเห็นนะถ้าฝึกมาสั a ก lot ระยะ some หนึ่งแล้ว people เมื่อ could ก่อน see ไม่เห็ that น คือเมื่อ if ก่อ you นเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า practice for a while มีโอ back กาส then ดี I มาก have เล a ย เพ lot ราะ of นักเรียนน้อย opportunities มาก because there are ที่ไปเรียนกับ very หลวง few พ่อ แล้ว people ทุก who ครั้ง comes to ที่ไป study with ที่ Long วัด Po เนี่ย and every จะได้ time ส่ง that กั I นบ้าน went ทุ to กครั้ง temple ทุก I คนด้วย everybody ท่าน get a ก็ chance to submit จะ homework to แล้ว Long ให้ Po นั่ง directly เรียงกันเนี้ย แล้วท่าน like ก็จะ people will ถาม line กัน up and คน ๆ he แล้วบางครั้งท่านก็ชี้ he will point ข out ณะที่ um เอ่อ
เหมือนกับสภา while วะของเราเป็นยังไง while เรา practicing ดูเอง and ไม่ what เป็น kind of เรา phenomena ไม่เห็ what นเขาก็จะชี้ happens ให้ that the แต่ว่ามัน student เหมือน couldn't มันยัง see โง่อะ he can ท่าน he ชี้ will ให้ point ก็ out ไม่เห็น for each ไม่ everyone เห็นไม่ but แบบ I ก็ couldn't งง see ๆอะ it I couldn't แต่ท่านก็ understand it จะ I สอ still นน่ะจะ confused สอนอย่าง but เช่นหลวง he พี่ก็ tried เห็น to ไหมอะไรอย่าง teach เงี้ย that now you บาง wander ทีมัน off could มั you น see that ค big ล้ายๆเหมือน stuff เรา like เพิ่ง that ฝึกอะ but เรายังไม่ I was a ชำนาญ beginner อะเรา I'm ก็ not ไม่เห็น expert at แต่ that พอ I เริ่ couldn't ม see it ที่จะ but then after a while ภาวนาไปเรื่อยๆ when I เรื่อยๆจน start กระทั่ง keep เริ่ม on ที่ practicing ที่จะรู้จัก till สภาวะที่ I หลวงพ่ start อท่าน to ให้ดูอะ be คือ aware คื of ออย่างห those นึ่งเวลา phenomena that he ท่านชี้ส pointed ภาวะ out ไม่เห็นนะไม่เป็นไร แต่ when จะ you จำ couldn't ไว้ see ว่า it ขณะ but นั้นน่ะจิตตัวเองเป็น it's ยังไง okay คือจะ but เหมือ try น to กับ เหมือน memorize ย้อนเข้ามาดูนิดหนึ่งว่า that เฮ้ย mind จิตมันเป็นอย่างงี้ เนี่ what's ย the อัน mind เนี้ยคือ like สิ่งที่หลวงพ่อบอก this อ is ย่างงี้ w- เราก็จะ this จำ is เอาไว้ that what แล้วพอเว that ลา หลวง ที่ พ่ เรา อ ไปฝึกเองเนี่ย said เราก็จะ so when you พอ come มา to เห็น practice ส on ภา your วะอัน own นี้เนี่ย when you มัน see มัน that จะเริ่ม phenomena รู้แล้ว อ๋อ again ไอ้เนี่ย you start หล to วงพ่อท่าน realize เรียก that ว่าอย่างงี้ this นะ is what เรา หลวง ก็ พ่อ จะเริ่ม called เริ่มรู้ คื this อ kind of ใน phenomena is what คือไม่เคย as ไป หลวง เรียน พ่อ ธร called รมะ ประมาณว่าไม่ได้เรียนเรื่องทฤษฎีอะไร I มาเลย never study บางที the มันก็ไม่รู้ theory จัก of the พวก Dhamma ศัพท์ so ที่ I ท่าน don't ใช้อะ เราก็ต้องมา understand some of นั่ง the ดูว่า terms ถ้า that ท่านบอกอย่างเงี้ยแปลว่าอะไร เราก็มา has been มา used หา by หล เอา วงพ่อ เสร็จแล้ว เนี่ยก็จะ then ลุ่มๆดอนๆกระเสือกกระสน I ภาว kind นา of struggling ส่วนใหญ่ practicing เลย Dhamma น่ะก็คือ I ฟุ้ง was ซ่าน คือ scattered เป็น so จริตอย่าง much นั้น เป็นคนฟุ้งซ่าน that is my แล้วก็ nature โหยหาความสงบ หลวงพ่อท่านก็พ and ยายา I มจะ trying ส to อน ตอน search นั้น for ท่านสอนนะว่า peace and สมา calm ธิเนี่ยมันมี and 2 he แบบ taught that มัน the มี the ตัว samadhi can be อารัมม categorized ณูป into นิช two ฌานกับ two ลัก things ขณูป the นิช first ฌาน one is แต่ความที่ the เราเข้ามาเรีย object นกับหลวงพ่อเนี่ย ตอนที่เข้ามา scrutinize เรียน things มัน and ดู the ตัวเอง second ไม่ one is ออก stable kind of คือ samadhi มันดูตัวเองไม่ but ออกว่า I couldn't จริต observe คือจิต myself ของ that ตัวเองเนี่ย I มัน couldn't see มันเป็น myself I ค couldn't นที่ฟุ้ง understand ซ่าน myself หรือ that จิตมัน I'm กระโดดไปกระ scattered โดดมาอย่างเงี้ย delusion nature เรา and ทำ my อารัมม mind ณูปนิชฌา was นยาก jumping มาก here and there and I แต่ couldn't เวลา do นั่งสมาธิ focus on ก็ one จะไป thing ทำอารัมมณูปนิชฌาน เพ but ราะมัน if เคยพยายามที่จะไปทำให้จิตสงบ แล้วมัน once โห I ย do หาความ sitting สงบ meditation it เราก็จะไปทำอารัมม becomes ณูป I นิชฌา tend น to do ทั้ that งๆที่ Fo- เราทำไม่ได้ focus on one แต่ thing เราไม่เห็นตัวเอง in อ่าน fact ตั I วเอง couldn't ไม่อ do อก it and แล้วท่าน I ก็สอนอีกนะว่า couldn't ถ้าคนที่ understand ทำอารัม myself มณูปนิชฌาน couldn't ได้ know เนี่ย realize that เช่ I น can't do it ทำสมาธิจน some จิต people who สงบ could อัน focus หนึ่ง on one thing นะ till คะ it เข้า becomes ฌาน a ได้เนี่ single ย mind and you อาจ can จะเดิน enter ต่อยังไง jhana and you อั can นเนี้ walk ย this คือ path ทางของสม this ถะ is แนวนี้ for the แล้ว people ท่าน who ก็บอ can ก do พวกทำไม่ได้ samatha เนี่ยให้ but มา for those who cannot do ใช้ samatha ปัญญา practice นำสมาธิ instead you use คื the อวิปัสสนา wisdom ญาณ to นี้ precede your ตอนนั้นน่ะ practice ฟังนะ that's ฟัง a เป็นร้อยรอบเลย vipassana แต่ตัวเองก็ uh, ก็ยังสเปะสปะ he's นะ been talking about this for ว่า 100 times but รู้นะ I ว่าตัวเองอะยังทำสมถะไม่ได้ I couldn't มันไม่ do มี the ทางเลือก samatha อื่น มันเหลือ practice ทางเลือกเดียว คือ it left me no ใช้ choice ปัญญานำ which ส is มาธิ to use the wisdom least ก็ my คือ practice เมื่อมีสติเกิดเนี่ยจะมี once ส the มาธิ mindfulness เล็ก arises ๆ เกิด then ขึ้นมาด้ a วย small samadhi will arise as well รู้เข้าใจ I knew I ที่หลวง understand พ่อ this สอน what พอ I นั่ง knew ปุ๊บ understand what he จิต tried to ก็แน่น say กลับ but เข้าไป whenever เพ่งใหม่ I do sitting เนี่ย meditation คื my อมันเหมือน mind become เรารู้นะ overfocusing เรา again เข้าใจ I ฟังแล้วเข้า understand ใจ แต่เว I ลาปฏิบัติ see เนี่ย but once มันทำ take ไม่ถูก action to practice แล้ว I ไม่ do it เห็น I did wrong and I couldn't see it คือไม่เห็นตัวเองว่า I ตัวเอ couldn't งที่ see ทำอยู่เนี่ย myself มันทำไม่ถู doing ก wrong I didn't know it was wrong ก็อย่างเงี้ยค่ะ ลุ่มๆดอนๆมา that's หลาย what ปี my มาก practice เลย for ช่วง many นั้นน่ะ years กว่าที่ at จะ around that time เริ่มที่จะ before เข้า I ที่เข้า started ทาง to คือ 3 ปีแรกเนี่ย หลวง becomes in พ่อ the ท่านบอก path เนี่ยจิตยังไม่ตื่นนะ ก็คือ actually ยังรู้สึก the ตัวไม่ first เป็น 3 years I couldn't เพราะมันมัวแต่ไปทำ หลวง นู่น พ่อ said ทำ that นี่ your ไป mind is ไป not พยายาม awakened กระทำต่ I าง couldn't ๆ เพื่ be อ self-aware ที่จะ because ให้ I มัน tried to ดี do a ให้ lot of จิตมันดี things ให้ to make the mind becomes อะไร good ให้ครูบาอาจารย์ชมอะว่าภาว for นาเป็น the แล้วอะไร teachers เงี้ย and ไป masters ทีไรท่านก็ admired me สายหัวแบบ but every time ยั that งไม่เป็น he เราก็ every time มันเหมือนกับ he ช่วง said หนึ่ง he มันก็จะ it ท้อ mean นะ that
you ใครเค you ย don't ท้อ know ไหม how to ภาว practice นา yet. มาแล้วมีความรู้สึกโอ้มันไม่ได้ For สัก some ที time, มี I แต่ feel มีแต่ท้อ disheartened. Anyone feel disheartened before? แต่ท้อนะ I ก็ feel คือตอนนั้น disheartened. มันท้อ I แต่ feel ว่าตัวหนึ่ง discouraged. ที่ But one ช่ thing วย that พยุง helps ให้ me ตัว to เราเนี่ย still สา walk in มา the รถจะ ภาวนา walk in ได้ this path of Dhamma ได้ practice อย่างต่อเนื่องคือเรื่องของศรัทธา continuously is the คือ faith มันยังมี of ศรัทธาใน confidence. คำสอนของพระพุทธเจ้า มีศรัท That ธา I ใน still ครู have บา the อาจารย์ confidence in พอยังมีศรัทธา Dharma อ of ยู่ Lord อะ Buddha. ไม่ว่าจะท้อ Have แค่ไหน confidence อะ in เราก็จะไม่ทิ้ง my ในเรื่องการ the masters. ภาวนา ก็คือ No matter เราก็ how ยัง
ทำรูปแบบ discouraged I am, I ทำผิด still ทำถูก do ก็ formal ทำก็ meditation. ยังทำอยู่ Whether it's right or wrong, I'm still doing it. ก็ค่อยๆเริ่มมาอย่างเงี้ยค่ะว่า So I start เริ่มจากที่ผิด I start with ที่ผิดหลักๆเลยเนี่ย doing คือการ the ที่ practicing ไม่เห็นตัว incorrectly. เองว่า The very important things that ธรรม I ชาติของจิตตัวเอง practice เป็นยังไง incorrectly is แล้ว that เราพ I ยายามไป don't ทำใน know สิ่ง the ที่ nature ทำ of ไม่ my ได้ mind, ตรงเนี้ยคือ and เสี I ยเวลา try นาน to มา do หลา the ยปี things that I กว่าจะ couldn't do. กว่าจะ It เข้าที่ happens เข้า for ทางว่ายอมรับ quite ได้ a นะ number ว่า of years เรา that ทำ happening สม like ถะไม่ this ได้ till I could accept that I couldn't do the ก็ calmness samadhi. อาศัยสมาธิ So เล็กๆ through เวลาที่เรา the มีสติ momentary ขึ้นมา samadhi, อาศัย whenever ตัว the เนี้ย mindfulness เดินมา arises, I use this แต่ก็ kind of ไม่วาย samadhi. นะ มัน But อารมณ์บางทีมันอยากอะจิตมันเขยเข้าไปเพ่ง มัน but ก็จะเข้าไปเพ่ง my mind แต่ว่า still เรารู้จักเพ่ง crave แล้วเนี่ย for พอมัน it, จะเข้า craving ไป for ใน it. ช่อง So ที่มันเพ่ง sometimes แบบ it's เนี้ย still เราจะ going เริ่ม to รู้ทันแล้ว overcasting again. มัน But มันก็รู้สึก whenever ตัว it ขึ้นมา enter the ว่า เมื่อกี้ overcasting มัน phase, พยายามจะลงไป it เพ่งอีก tend to be aware of that. ก็นั่นแหละค่ะ สมบุกสมบันมา It's kind of นาน rough จนกระทั่งรู้สึก path ตัว that เป็น I ก็คือ did till เริ่ I ม become หลุด self-aware. ออกมาจากในโลกของ It's kind of I could ความหลง ultimately I could get out of the ทีนี้ world พ of อหลุดออกมา delusion ได้เนี่ย of thoughts. ก็ Once I อย่าง can ภา get ว away นา of เนี่ยก็คืออย่างเว that ลาที่ phase, เดินจงกรมอย่างเงี้ย whenever I ก็ do จะ walking ดูร่าง meditation, กาย I will แต่ส่วนใหญ่จะ observe เพ่ง my เท้า body. ช่วง And นั้น most of the ยัง time, คือมัน I ไม่ kind วา of ยที่จะ overcast เพ่ง on อะ the มันยัง feet. ติดอยู่ติดค I ล้าย kind of ๆมัน stuck มัน on ชิน that น่ะมันคือจิตเนี่ยมันยังชินที่จะเพ่ง เวลาเดินจง habit กรมก็จะ to ไปเพ่งเท้า overcasting, แต่ especially ก็ on จะ the feet. เครียดนิด And it ๆ becomes แต่ไม่หนักเท่า stressful เมื่ a อก่ little อน เมื่ bit, อก่อนนี่ but เพ่ง not จน to เท้าเนี่ยหนักอึ้ง large เลย extent like before. แล้วจิต Before ก็หนัก I คือจิตเนี่ย my เวลา mind เพ่ง was มาก heavy, ๆอะจิตมันเหมือนถูกบังคับ so อะ heavy มันเค because รียด it was forced. It's มันก็จะมี stressful. Therefore, อาการที่มัน there's หนักๆแน่นๆ characteristics แข็ of งๆ ซึม being ๆ ทื่อ stiff, ๆ ถ้าจิต tight, เป็นอย่างเงี้ย drowsy. มัน If the mind จะ was ไม่รู้ like สึกตัว this, then you คือมัน wouldn't be ไม่ able ใช่ to become มัน self-aware เครียดซะจน because it มัน becomes ไม่ so เป็นธรรมชา stressful ติ till it becomes unnatural. แต่ว่าไม่รู้ไง But รู้ว่าเครียด I'm not คือ aware of รู้ it. เนี่ I ยเมื่อ knew วิบาก that เกิด it's แล้ว เรา awareness. ได้กระทำต่อจิตของเรา I อย่างนั้น didn't วิ know บาก that ที่เกิดคือ it ผ was ลที่เกิดขึ้น stressful มาเนี่ย like คือ that. มัน I จะหนัก knew ๆ when แน่นๆ the แข็งๆ ซึ consequence มๆ ทื่ arises, อ which is ๆ อันนี้พอ when ตอน my หลัง mind พ is อเริ่มรู้ tight, จักมันเนี่ย there's compression, เวลาที่เรา there's ทำรูปแบบ drowsiness, เนี่ยแล้ว stuff จิต like มัน that. ชินที่จะไปเพ่งเนี่ย But once when ต I อน do นี้เราจะ formal เริ่มรู้ meditations and the รู้ไว minds tend to คือรู้ช้าเนี่ยก็คือแน่น overcasting แล้วเรา again, ก็ผิดอีกแล้ว then I try to มัน be แน่น aware of it, and แล้ว then ก็ it เลิก starts to be เลิ aware กก็ on its own, uh, มา and เริ่มต้นใหม่ I quit คือทุก doing ครั้ง it, คือนั and บหนึ่ง then ใหม่ I มา start ตั้งหลัก again, ใหม่ start แล้ว anew. ก็ดูว่าถ้า Every ถ้า time ครั้ that ง it เนี้ยเรา happens, ทำ I แล้วมัน start ไม่ again. แน่นเท่านั้นเงี้ยมันก็คล้ายๆมันคลา If ย I คือ start อันนี้ again, คือ it ใช้ be, วิธีแบบสังเกตตัวเองเวลาที่เรา by ทำรูปแบบ noticing คือถ้าทำผิดเมื่อไหร่ if อะ whenever I did wrong, มันจะมีผล there เล will ย be เราเห็น consequence, ด้วยตัวเองรู้สึกด้วยตัวเอ and ง I can ว่ามัน sense หนัก that ๆแน่นๆจิตมัน consequences จะแน่น through the จิต heaviness, ไม่เป็นอิสระจิตไม่เป็นธรรม through ชาติ the mind that is not natural, ก็ not freed, พอ not ตอนหลัง not ก็ free. เริ่มมาพอหลวงพ่อทัก For ว่าจิต later มันไป on, คิด หลังจากประมาณ หลวง 3-4 พ่ ปี อ นั่นแหละ มันมีจุดหนึ่ง told me ที่ that ครั้งแรกสุดเนี่ยมันจะเห็นอันนี้คือ first เวลาไปวัดเนี่ยนะ when I ก็จะ went ไปกั to บบรรดา temples, เพื่อนๆน่ะ I went ไปด้วย to กัน I went with เสร็จแล้ว friends. เวลาที่หลวงพ่อท่านตรวจกันบ้าน Whenever ท่านก็จะช หลวง ม พ่อ ว่าเนี่ยคนนี้ภาวนาดีนะคนนี้ admire รู้สึกตัว some เป็น of แล้ว my นะอะไร friends เงี้ย that you can แล้วท่าน become ก็ข้ามเราไป self-aware, and he ท่าน skipped ไม่ me. ทักท่านข้าม He ท่านก็ skipped ไป me. He ชม don't คนนู้นนี่เราก็ say to me at มัน all. เศร้าอ่ะมันเสีย And ใจ my mind อ่ะ was so จิ sad. ตมันแบบ My มันรันท mind ด was มากเลยมี so ความรู้สึกว่าโอ้ disheartened. แบบ I felt that ครูบาอาจารย์ชมทุกคนยกเว้นเรา Master admire a lot ทีนี้มันก็ the มันเศร้า the ไง rest of the พอ people มันเศร้าเนี่ย but me. หลวงพ่อท่าน So ก็ my ชี้ mind becomes sad, ชี้เลยบอก and he เห็น point ไหม out ว่า that จิต could มั you น see that ตอนนั้นน่ะ what's มัน the ตื่น mind's like? เหมือน And จิ that ตมันสะดุ้ง moment, ขึ้นมาแล้วมัน my เห็น mind ว่า just เมื่อกี้เนี่ยจิตมัน startled กำลัง and รันทด awakened. อ่ะ It ใช้ knows คำว่า that เศร้า the นั่น mind แห is ละ so เศร้าอย่างรุน disheartened แร and ง sad อืม to the large จิต extent. มันจะเหมือนขมวด My อย่าง mind เงี้ย is very มันเศร้า แล้วมันทำ sad เห็นไง and พอท่านเห็นปุ๊บไอ้ not จิตที่ yet มันเห็นเนี่ย um มัน it
ให้มันตื่นเบิกบาน once มันตื่น one ขึ้น is มา knew that the mind แล้วมั becomes นก็เห็น awakened ไอ้จิตที่มันเศร้าเนี่ย and it could see that the sad มันหายไป mind มันมี is จิตที่ gone มันเบิกบานขึ้นมา and แทน there เนี่ย instead เป็นครั้ the งแรกที่ blossom ท่าน mind ชี้แล้วเห็น คือท่านก็จะรอจังหวะเนี่ย that ท่าน the ก็จะ first เหมือน time ว่า that he เวลาที่ point ท่าน out ชี้ and I ส could ภาวะ see ให้ that เนี่ย ก็คือ every ท่า time น that รู้ he แล้ว point ว่า out the จัง phenomena หวะเนี้ย it means that he เรา knew น่าจะ that เห็นได้ this แล้ว this ก็เห็น moment you อา could จจะ see เห็น it แล้ว เริ่ม and I รู้ saw จัก it แล้ว พอตื่ I น start ขึ้น to นะ get to know it แต่มัน โอ้โฮ
มันก็ทิ้งเวลาอีกนานมากนะ and it กว่าจะ takes quite some ตื่นขึ้น time มาอีกแวบห till นึ่งอะ I เพราะฉะ become นั้นใคร awake ที่รู้สึ again. กว่าอยากตื่นเยอะๆเนี่ย So ทำรูป whenever แบบไว้ you feel that you นะคะ want to be แล้วก็ awakened very often, then you มันจะ try ตื่น to ไม่ตื่ do นเรื่องของ formal มัน meditation, ไม่ใช่ a เรื่อ lot ง of ของเรา formal meditation. มันมีควา Whether ม it's พร้อม gonna เมื่อไหร่ be มันจะตื่น awakened ให้ or มัน not, รู้สึกตัวเอง that's none of เรา our บังคับ business. มันไม่ได้ It's the mind's ที business. นี้ We แล้ว cannot พอหลัง control จา it. กนั้นก็เริ่มจะเห็น Later สิ่ง on, ที่ละ I เอียด start ก to ว่าคือหลง see คิด more subtle ไอ้ phenomena. ส For ภาวะความ example, รู้สึกเนี่ย wonder อย่าง of เว the ลา things เรา of other เศร้า things. ใจเรา For เสีย example, ใจเรา the อย่าง feelings เช่น of เราพลัด like พราก sad จากสิ่ง when ที่ we รักเนี่ยเรา parted เสียใจ from เรารู้สึก the ได้ loved มันเป็น ones. เรื่องธรรมดา These เลย are นะ the เพียงแต่ normal เรารู้ things สึก that we แบบ can เราอินกับ feel. มัน ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย When we do, we มัน kind จะ of อินเข้าไปใน overwhelmed by ควา those มรู้สึกกับ feelings พวกนั้นน่ะ through มันเป็นเรื่องที่สังเกตได้ it ง่าย is แต่หล something ง that คิด can เนี่ be ย noticed โด very ย easily. But อะไร of นะ the things โดยความเห็นส่ wandering วนตัว off นะ เพราะว่าเป็น from my กว่าจะเห็น opinions หลงคิดได้นานมาก it's ก็มีช่วงหนึ่ง takes ที่เห็น time. แล้ว จิตมันหลงไปในโลกของความ It คิด takes a เนี่ย lot of time พ to อมันเห็น see. ปุ๊บเนี่ยมันตื่น But once the mind wander off the ที่ thing มัน and เห็ I นเพ could ราะว่า see it, then it becomes ทำรูป awakened. แบบเนี่ยแหละ The ช่วง reason นั้ that น I could ก็ see it because I ลื did ม formal เล่าไปว่าพุท meditation. โธเนี่ย ตอนพุทโธ I มัน forgot เพ่ to ง tell มา you ก this เพ่ง when จนปวด I หัว chanting หลวงพ่อ Buddha ก็บอกให้ and เลิ I กพุทโธ I will focus ให้ so ไปตาม much ลมหาย that ใจ my ดู mind ร่าง become กายที่หาย headache. ใจแทน My head ตอนนั้ become นก็ใช้ headache. กรรมฐานดูร่างกายที่ And หายใจ so instead, I ก็จะ use เห็น the มัน body เป็ breathing. นเหมือนพเยอพยา I ธิ can ใน see ลม the หายใจ rising and falling ทีนี้พอมันหาย of ใจ the เรารู้อยู่ body, ที่ลมหายใจ and ปุ๊บ I นะ มันหนี see the แล้ว breath เพราะ and ธรรมชาติ observe ของจิ the ตเราเหมือน breath. ลิงไง มันก็กระโดดออก And มา then the มันหนี mind ไปอยู่ wander ใน off โลกของความ like คิด monkey jumping off ทีนี้มัน to รู้สึกตัวขึ้นมา the ได้ world of thought. มัน Then เห็น I เมื่อกี้ became มันหลง become หลงไป self-aware. อยู่ในโลก I ขอ could งควา see ม that คิดอะ the mind just now went พอเห็ into น the อัน well นี้ of ได้ thought. ปุ๊บเนี่ย เราก็ เหมือนกับ Once I could หล see วงพ่อ it, พูดมาตั้งหลายปี เรา then เพิ่งเห็ I น realized that เพิ่ง what เห็นว่า he's จิ been ตมันหลง telling ไป me คิด for เป็น many อย่างเงี้ย years. เรา This ก็ is the ทีนี้ก็ phenomena that he wanted to point out. เริ่มที่จะปฏิบัติได้ So I เข้า started รูปเข้า practice รอย ก็คือแทนที่เราจะมานั่ง correctly in the เอา right จิต path. มาอยู่ And กับ so ลมหาย instead ใจ of trying แล้ to ว make ก็ the mind to become with พยายาม the ให้มันส breath งบ and try to เรา make จะ it รู้แล้วว่า calm, so I knew that เราทำไม่ได้ แต่ it สิ่งที่เรา cannot ทำได้ be คือเรารู้ achieved. ทันเวลา What ที่ the มันหลง thing that I could achieve ตอน is นั้นก็เลยดู I หลง knew รู้ when อย่า it งเงี้ย wanders มา off. เรื่อยๆ สมัย So ก่ I อน try หล to วงพ่อก็มักจะสอน observe เรื่อง this, เนี้ย wander เผลอ off แล้ to วรู้ things หรือหล and งแล้ว know รู้ so, เนี่ย wandering ทีนี้ again, พอ know เห็น so ได้ again. เนืองๆเนี่ย Once I keep ในชีวิต observing ประ it, I จำวั could นเนี่ย see ส it. มัยก่อนยังทำ In งาน daily อยู่ life, I เว still ลาทำงาน working. เนี่ I ย was มัน still จะ working, and ใช้ while คอมพิว working, เตอร์อะ I จิตมัน used จะ computer, หายเข้าไปอยู่ในจอคอมพิว and เตอร์เลย my มัน mind หา was ยแบบ submerged เป็น into นา the นๆเลยอะ computer for แล้ a ว long period พ of อสัก time. พักหนึ่งเนี่ย But after a มันนึ while, กได้ว่า I มันหล start ง to อยู่ see that มันรู้สึกตัว it's ขึ้นมา yeah, that was เราก็เห็น drifting, แล้ว เมื่อกี้เนี่ย drifting จิตมันหลง away. ไป แต่อ The ย่างไรมัน mind's ก็ต้องหลง drifting ด้วย away, ต้องทำงาน ถ้า but มา it นั่งรู้ needs สึก to ตัว drift นี่คือ away ทำงานไม่ because ได้ you're นะ working. If เรา you're จะ trying ต้ to อง be self-aware, you can ทำ be มาหากินเลี้ย working. งชีพใช่ไหม I ก็ need to do ทำงาน my แหละ livelihood, แต่รู้ so เท่าที่รู้ I ได้ need to คือ work. มันรู้ของ But มันเองก็ช่าง I มัน มัน just อยากอยู่ของมันเอง know เราก็ as รู้ไป much as I แต่เรา can. จะไม่ได้พยายาม But ที่จะไป I don't try เหมือนกับ to พ make ยายามจะ attempt ปฏิบัติ to ณ ขณะที่เว practice ลาที่ while ทำงาน working. เนี่ย ตอนนั้นก็เห็นหลงรู้ หลงรู้ So I ทีนี้ so พ I อ could observe wandering ภาว away นา and ไป know เรื่ so, อย ๆ เนี่ย คือ wandering สมั away ยก่อ and นเนี่ know ย เป็น so. คนที่ Back then, I was เอ่อ kind of person who มีความยึดมั่นใน ถือมั่นในความถูกต้อง who สูง opinionated ก็คือเป็นคน about ที่ what's right and wrong. ไงเดียว เหมือนเนี๊ยบอะ I kind ไม่รู้ of มีคำ righteous. แปลหรือเปล่าภาษาจีน เหมือน I'm อะไร very ที่มัน righteous. What มันมีความเห็นน่ะ ยึดมั่นในความเห็นว่า opinionated ไอ้นี่ถูก ไอ้ that นี่ไม่ถู this ก is right, this is เวลา wrong. คนรอบตัวจะทำอะไร หรือ Whenever ลูกน้องเนี่ย เราก็จะบอ other ก ไม่ได้ people เธอต้ do องทำอย่างงี้ things, เธอทำอ you ย่างงี้ should ไม่ do ได้ อะไร this, ที่ you ผิด should เพี้ do ยนจาก that. สิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นเนี่ย เรา What เรา is จะรู้สึก different ไม่ from ไม่ what พ it อใจ should be, that's ทีนี้ gonna make me เมื่อก่อนไม่เคย dissatisfied. รู้นะว่าตัวเองเป็นคน So I ขี้โม never โห knew that I คื am อเป็นโทสะ angry จริต natured. เรารู้สึก I'm ว่า very เรา furious. เนี่ยกำลัง
I just ทำใน knew สิ่ง that ที่ถูกต้อง I know ทุกคน I ต้องอยู่ knew ใน ระ that เบียบวิ I นัย did ลูก the หลา right น things. อะไรเนี่ยต้ Everyone องอยู่ needs ใน to ระเบียบวิ follow นัย this แล้วเนี่ยคือสิ่ง discipline ที่ถูกต้อง and แล้วเรา practice. ก็ And I knew ถ้า that ใช้คำพูด that อีกอัน this หนึ่ง is ส the ติ right. ดีอะ แล้วยึดมันด้วย It could be พอไม่ described in ได้ other อย่า term ตั้ง is ใจ that you're พอ stuck ใคร in ทำอะไร goodness. ที่ผิด You're กับ attached สิ่ง to ที่ the เรายึด goodness. เนี่ย Whenever เราก็จะ you โกรธ did แต่เราไม่เคยเห็นเลย things นะว่า that เราโกรธได้ทั้งวัน incorrectly เลย ส according มัย to ก่ your อนเนี่ย opinions, พอ I มา would ภาวนา become มันก็เห็นนะ angry. เดี๋ยวโมโห When I คนโน้น เดี๋ยวโม practiced, โห then คน I นี้ เพราะ realized อะ that ไร เพราะว่า I would be angry เข with าไม่ that ท person ำ and ให้ this ในสิ่ง person ที่ again เรา because คิดว่ามัน that ควรจะเป็น that and those those เรา people ก็ didn't do what I เริ่ม think เห็ is นแล้ว correct. เริ่มเห็นตัว So เอ I ง start to มาก be ขึ้น able to ว่า observe เป็นโท myself สะ that จริต I'm angry ขี้ natured. โมโห I'm very เสร็จแล้วเรา easy ก็ to irritated, พอเห็น agitated. มันเนี่ย So เราจะเริ่ once ม I saw it, เหมือนกับอะไรอะ and I started เอ่อ to
มันจะเห็นตั้งแต่ตัวใหญ่ From I ๆ start ก่อน to นะคะ observe เช่น the โกรธ bigger มาก ones. ๆ โกร For ธใครมาก example, ๆ ใครมาพูดอะไรผิดหู หรือ intensify ใครมา over ทำอะไรที่ hatred, เรารู้สึกว่า intensify มั hatred, นไม่ถูกต้อง like อะไรเงี้ย เราก็จะโกรธมาก ก็ people จะเห็น talking แต่ไอ้ things that I didn't โท like. สะ I ตัว become เล็กตัวน้อย angry. เนี่ย เมื่อ But ก่อนไม่ what เห็น หลัง ๆ about เห็น the mild แค่นิดหนึ่ง annoyances? I แค่ couldn't ใคร see it. เอาแก้วน้ำ มา Even วา just ง a little bit. For แก้ว example, น้ำที่ if ใส่น้ำแข็ง มา someone วางบ put น a โต๊ะ cup ไม้ on โดยไม่วาง put ที่รอง cup จาน with the ค่ะ eyes เราก็โกรธแล้ว on the เพราะว่า table น้ำมัน without จะหยดลง the ไปที่โต๊ะไม้ แล้ว placeholder, ไม้มันก็จะเป็นรอย then I will be เนี่ยแค่นั้นน่ะ เรา irritated, ก็จะหงุดหงิด agitated แล้ว because แล้วเรา the ก็ water จะ will dripping on the โกรธแล้วทำไง wooden เราก็ไปโว table ยวาย and ไป cause ว่า the เขาบ้าง ไป stain. อะไรบ้าง คือสอน So น่ะ แต่สอนแบบแรง so I ๆ อย่างเงี้ย told them off. มันก็เริ่มเห็นตัวเองว่า เรามี So โท I สะ start พอมี to โทสะปุ๊บ เรา see ต้อ myself ง that I'm angry natured พุ่งออก and ไป had a lot of เหมือน agitation, and there's ทำลายล้าง and try to แบบนั้น destroy น่ะ everyone just like ที that. นี้ครูบาอาจารย์บอกให้ถือศีล So เราก็ Master เอา said แล้ว that เราผิด you ศีล ข้อ need to ข้อ have วา the จาเนี่ย morality, เย the อะมาก precept, the 5 precept. ช่ But วงแรกเนี่ย I พอเห็นว่า realized ตัว that เองมีโท I สะเนี่ย มันทุกข์นะ I kind เพราะอะไร of เพราะว่าเรา misconduct พยายามถือศีล about the คือ speech. I คือ can't ก่อนที่จะมาปฏิ through บั the ติเนี่ยนะ speech คะ quite ไม่เคย often. ถือศีล 5 ได้ครบเลย โด Before ยเฉพาะ coming ข้อ to 4 เนี่ย practice เรื่องวาจา Dharma, เนี่ย I เป็น never อะ be ไรที่ able หลุด to แบบ um, มีระบบออโตเลยอะ maintain the 5 precept, หลุดออก especially มา the ได้ง่าย fourth มาก ที precept, นี้พอเวลาที่เรามาภาว which นา is เนี่ย about the เรา misconduct จะ through the เริ่ม speech ขั้น because แรก I'm ก็คือ very ต้องบัง angry คับตัว nature. เองว่า First of all, ให้ therefore, I สงบ try ปาก to สงบคำเอาไว้ คือไม่พูด talk แต่ less ให้ดูโท โท and สะ but ที่เกิดขึ้น observe ในใจ instead of talking more. มัน I ก็เหมือนกับ observe the มันเหมือนเรา aversion เอา that อะไรมา rises กั้น within แล้ว my heart. แรง It's like แรง you ที่ put a มันจะผลัก fence เนี่ย เอาอะไรมากั้นไว้ มันก็จะดิ้นขลุกขลักข้างใน ก็จะเห็นเลยนะว่า and the มันทุก mind ข์นะ will มันแบบ struggling and เรา suffering ระบายไม่ได้อะ because ระ I บาย couldn't ด้วยการไปว่า outlet เขา หรือไปเถียง ไปอะไรเงี้ย ไม่ได้ all the aversion เราก็ by ดูมัน talking. So I try to observe ดู it. มัน เดี๋ยว I keep ๆ มันก็ observing หายไป it, then แต่ it ตอนนั้นน่ะ disappears. ไม่ได้เห็นในลักษณะของมันเป็นอนิจจังหรอก I can แค่ I ว่า at จิต that น่ะมัน time ไป I สน didn't ใจอย่าง see in อื่น terms of แล้วมันลืม impermanence. It just แล้ว pay มันเลย attention หา to ยไป other things, so it's แต่ทีนี้ gone. ในจุดหนึ่งที่ But ที่ after อยาก one จะเล่าให้ point, ฟัง ก็คือ I ว่า want ใคร to ที่เป็น tell โท you is สะ that จริตนะ ให้ for มาสัง anyone เกต who ดู are angry nature, you อ try ย่างเช่น to เวลาเรา notice ทะเลาะ that กับใครสัก whenever คนห you นึ่ง have แล้ว quarrel, เขา have พูดไม่ดีกับเรา discussion อย่างเงี้ย with แล้ว anyone เราก็จะ else, จำคำพู and ดอันนั้นน่ะ you they แล้วมันจ talk bad things to you, ำ แล้วเดี๋ยว and พอ you'll เรา memorize ทะ that เลาะเสร็จ thing. แล้ว ผ่าน Once ไปวัน 2 วัน once แล้ว the incident's gone, จิตน่ะมันจะ after a นึ few ก days, ถึงคำพูดอันนั้นมา and the mind แล้ว will มันก็ remembers ทำ and ให้เราโกรธอี recognize, ก will คือ recalls พอเราคิ those ดปุ๊บ memories, มันก็ปรุงความโกรธขึ้นมาอีก and เห it ตุกา will รณ์เนี่ยมัน fabricate จ the บไปนาน aversion แล้ว again. แต่ว่าเรายัง The ต้องทุกข์ เพ incident ราะว่า has โท long สะ gone, มัน but วนเข้า we มา still หาเรา suffer because อย่างต่อเนื่ aversion อง keeps ไม่ยอม circulating ไป within your brain and it not บาง going ทีไป away. อย่าง It's not going เอ่อ anywhere. ตอนเช้าปกติ Like ชอบ when ไป in เดิ the นเนี่ยนะ morning, คะ I like to เดินในสวน take ที่ a มีดอกไม้ morning สวยงาม walk, มากเลย the- แต่เดิน which นะ is หน้า there นี่ are a ยิ้ lot ม of ขมว garden ด เพราะว่าจิตมัน and กำลัง beautiful คิดถึงไอ้ flowers. เรื่องที่ But เขา my พูด face ไม่ดีกับเรา แล้ว very เรา bad ก็ because มา I เรีย keep กว่า kept มัน thinking รีพี about ตมันน่ะใหม่อยู่ people ในหัวเนี่ who ย scolding me, โทสะ talking ก็ bad เกิด to เดิน me. หน้านิ้วคิ้วขมว My ด face looks ในขณะที่ very furious, บรรยากาศมันแสนที่จะ which is quite ดี contrast อะ to คือมัน environment สา which มารถ is จะกล่อ so มเกลาจิตใจ beautiful, เราได้ แต่ which มันเอา can ไม่อยู่อะ can calm my ทีนี้ mind, but it couldn't calm my มัน mind. มาดีขึ้นตรงไหน ตรงที่เห็นหลงคิด Then คื it อพอเดิน starts ไปเนี่ย to เราก็ becomes พยา better ยาม because ไป I คิดเรื่ see อง the อื่น wandering away. นะคะ เป็นการเหมือนแก้อาการ I น่ะ เอาใจ try ไป to สน think ใจ of เรื่อง other อื่น things, แต่มันก็ไม่ไหว เดี๋ยว but มันก็มาคิดไอ้เรื่องเนี้ย then it คือไม่ will อยาก come back ยิ่ง to ไม่อยาก think of คิดนะ this มัน thing ยิ่งคิด again. อะไรที่ No เราไม่ matter อยา how กได้ hard นะ I จิ try ต to เลย forbid จะ it ไป to คลอเคลี happen, ยอยู่ it กับมัน just แล้วเราก็ไปผลัก keep ไส on มัน thinking. ขณะ Whenever ที่ I มัน don't want it, เรา it พยา just ยามไป keep ผลัก coming ไสมัน back. เนี่ย จิตมันก็ Whenever จะไป I ติด try อยู่ to กับมัน push นั่ it นแหละ away, the ทีนี้ mind ก็ get attached to that thing เห็น whenever I want to อ่า push it ทีนี้ away. พอก็ดูไปเดี๋ยวมัน So ก็ I คิด keep อีกแล้ว observing. I will think โท think สะเกิด again, ขึ้น think อีกแล้ว again. Aversion นี่พอ arises เรา again, เราดูไปเรื่อย and ๆเรื่อย
ๆ I เนี่ย once I keep observing it. ถึงจุดหนึ่งเนี่ After ย เรา one point, เคยดูเห็น I ส used ภาวะของ to การ be able to ที่ see จิ the ตมันหลง phenomena ไปคิด where หลงไปอยู่ในโลก when ของความ my คิด wander off to think of พอ other เริ่ม things คิด and ปุ๊บ ไอ้เรื่อง it lost in ที่ the เราโม world โห of เริ่ม thought. คิดปุ๊บ And แล้ว once the สติมัน story ทันไง come, มันเห็นแล้วจิตมันหลง my mind kicks เรา in. ก็ I รู้ could สึก see ตัว that ออก the มาจาก mind ความ wanders หลง off อั to นนั้นสัก things, ทีหนึ่ง and the พอ mind มัน just รู้สึก get ตัว out of the ปุ๊บ world เนี่ of ย มัน thought. ยังคิ It ดไม่ becomes เสร็จ self-aware. คือถ้ามันคิดเสร็จเนี่ย มันจะ It's เป็น the ตัว middle โทสะขึ้นมา way to the world of แต่ thought. พอเวลาที่มัน But มัน before, เรา if it รู้สึกตัว done ขึ้นมา thinking, ก่อน then ที่ the มันจะเป็น version ตัว will โทสะ arises. ขึ้น But มา before, but ไอ้หลงคิด then ดับ if ปุ๊บ you omit a โทสะ part, ไม่ then เกิด there's จิต no ก็เข้าสู่ aversion. ความเป็นป The ก mind ติ is still world ที of นี้จาก thought. ค Once น you know ที่ that you're wandering off to think, ขี้ then โม the โห ขี้ mindfulness will โกร kick ธ in and you become เรา awakened, ก็จะค่อย and there's no aversion.
For เย็ the นล people ง who are เพราะว่า anger เพราะ nature, ว่า you becomes ไอ้ตัว calmer ตัวสติเนี่ย because มั the นทัน mindfulness is the one คื who อแต่ถ้า can ยังมีผัสสะ เช่น outpace เราเจอ the คน defilement. คนเนี้ย But แล้วก็ if ไอ้ you คนนี้ก็ยัง are ว่าเราอีก their ตอนนั้นก็ยังโกรธ contacts อีกนะ and เพ keep ราะว่าความโกรธเนี่ย and มัน they keep เกิด scolding มัน us, มันเกิดขึ้ there น will ณ be ปัจจุบัน aversion แล้วผัสสะ arises มัน at เกิด that ขณะนั้น present น่ะ จิต moment. มันก็ยังมีความโกรธ If they talk ตรงนั้นน่ะ to เรา us ก็รู้ in a bad รู้ way ทั at นมั that น เท่านั้น moment, เอง we're just trying to be แต่ aware ไอ้ of ความ those โกรธที่มัน aversion that มาบั่น arise ท in อ the น present. ความ But the aversion รู้สึกของ afterwards เรา หรือมา that ทำให้ชีวิตเรามัน make มั our นเศร้า lives หมองยาว suffer นานเนี่ย ส่วน for ให a ญ่ มั long นเกิด period of จากที่เรา time, คิด it วน happens because คิด you ถึงมัน keep แล้วเราก็ on จะ thinking about it. It's มีโทสะ circling เพราะฉะนั้น within เนี่ย your head, ตอนที่รู้สึกว่า เห็นแล้ว producing จิต the หลงเป็นยังไง aversion. So now I know ถ้า what รู้จัก kind, จิต what หลง the ไปคิดได้ characteristics of นะ the คะ mind that is wandering away. แบบ If เดี๋ you ยว could see ไอ้ that, สภาวะของที่หลงไปทาง then ตา หู จมูก then ลิ้น กาย you would be able to มันคือ observe the mind ลัก that ษณะเดียวกัน s- คือลักษณะข escaping องที่ towards จิตมัน other หลงออกไป centers, which is the นี่ same ก็อา characteristics ศั of ย the mind wandering away. ชั่ว So โมงบิน through แล้ว ก็คือ these, การ through ฝึกอย่างต่อเนื่ experiences อง of สม่ำเสม Dharma อ practice consistently, จริง ๆ ถ้าหลงแล้วรู้เนี่ย หลวงพ่อว่า when เป็น you're กรรม wandering ฐาน away ที่ and มัน also เป็นสุดยอด this กรรม is ฐา the นแล้ว ultimate Dharma ถ้าทำ practice ได้นะคะ through the แต่ opinion ถ้า of ทำ Long ยัง Po, ทำ you ไม่ได้ could ไม่ do เป็น it. ไร เดี๋ยว But เรา if you couldn't ค่ do อย it, that's fine. ๆ ปฏิบัติ That's ไปเนี่ย okay. ค่ะ You แล้ว keep on เราจะ practicing, เริ่ม and then you will รู้จัก start สภา to วะพวกเนี้ย get มาก to ขึ้น know a lot พอเรา more เห็นมัน phenomena. เห็นมัน Once you บ่อยๆ เดี๋ยว see จิ it ตมัน more จำได้ often, the มัน mind จ will ดจำส recognize ภาวะ it. ได้ It แม่น could memorize it. เราก็จะเกิด It สติขึ้น memorize มา these phenomena, and the มันก็จะ mindfulness ค่ will อย ๆ kick พัฒนา in, ไป and you start to นะคะ improve. จริง ๆ บรรยายนี่ก็ไม่ In รู้จะอะ fact, ไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะเทปม้วนเก่าเนี่ยแหละ It's a บรรยาย same เรื่อง same thing เรื่อง I เรื่องของ teach ตัวเอง every time คื to อมัน talk มันเป็น about my อะไร มัน story. เป็นสิ่งที่เรา It's ผ่านมา something น่ะ ก็ that อยาก I จะ have เหมือนกับว่า passed เล่าให้ฟัง through it ว่า myself, so I ว่า like to ว่า tell เป็นยังไง you all how I have reached this point. จบ That's it. ใครอยากรู้มากกว่า Who นี้ want to know more? ไอ้ช่วงแรกอะนะ มันยาก Initially, the first หลว part งพ่อ is มักจะ hard. พูดว่ามันง่าย Long Po said it's แล้วเราก็จะเถียง easy, ในใจ and ว่า I มัน will ง่ายตรง tell ไหน it อะ in my เพ heart ราะมันแสน how จะยาก easy มัน is it. ลำเค็ญ It's มาก so แต่ hard, ละคนกว่าจะ so ฝ่า difficult ด่านแรก to มาได้ pass อะ through the first stage. ด่านแรกก็คือทำยังไงให้มันเกิด The สติ first อั stage ตโน is มัติให้ได้ to have พอมัน the เกิดสติอัต automatic โนมัติได้ mindfulness. แล้ว ตอนเนี้ยมัน When เริ่ม you ไม่ยาก reach แล้ว เพราะสติ automatic มัน mindfulness, อั it ตโนมั become ติไง easier. คำว่าอัตโนมัติก็คือมันจะ Automatic ทำงาน mean ของมัน it เอง work on its แต่ก่อน own. ที่จะให้มันทำ Before งาน you ของ can มันเอง reach ได้ this เนี่ย automatic เราต้ stage, อง you พาให้ need มันรู้ to จักสภา bring วะ it to ซะ learn ก่อน phenomena. สติมันจะเกิดต่อ Then เมื่อ mindfulness will ตอนที่ arise จิตเนี่ยจดจำส when ภาวะ your ธรรม mind ได้แม่น remember those แต่มันจะ phenomena จำได้แม่น มันต้องเห็น firmly, บ่อย clearly. You need to ๆ แล้วมันจะ see เห็น those ได้บ่อย ๆ phenomena ถ้า a เรา lot. หมั่น You will see a ฝึ lot กฝ if น you practice หมั่นปฏิบัติ frequently, มันถึงจะเห็น regularly, ได้บ่อย and ๆ then ถ้า you เราป see ฏิ a บัติ lot บ้า of ง phenomena. แล้วก็ไปอยู่กับโลก If บ้า you ง practice a bit, then you มันก็ return to the เห็น world. ไม่บ่อยนะ You won't มัน see ก็จะ it ยังจำไม่ได้ frequently enough, แล้วบาง so คน you ปฏิ cannot บัติเกือบ remember. จะดีละ Or if you พอไป practice อยู่กับโล to ก almost good, then you หล return วง back พ่อ to จะ the เรียกว่าตุ่ world, มรั่ว and you ก็ Long Po คือ compare to it เรา like มี a ที่ใส่ broken น้ำอะ ไอ้คอนเทนเนอร์ใส่ broken น้ำนะ container, แล้วเราก็พ water ยายามจะเติม container. ความรู้สึกตัวเข้าไป เติมกัน You เนี่ย ที่ you เราปฏิบั fill ติเติ the มเข้าไป water with ข it, ณะเดียวกัน เว but ลาหลงโลก there's มันก็ leakage. ถูกเจาะรู Leakage. The น้ำก็ hole ไหลออก a เรา hole ก็เติ in ม the ไอ้นี่ก็ไหลออก container. The เนี่ย water flow ถ้า out. เราไม่สม่ำเสม If อ you are ไม่ not ไม่ต่อเนื่องอะนะคะ consistent, not มันก็จะเหมือน regular ตุ่ม in รั่ your วเนี่ยแหละ practice, it ก็ will คื be อมันไม่ like a เต็มสัก leak ที เพราะมันมี container. จุดที่มันไหลออก It there's ได้ a ตลอ lot ดเว of ลา leakage เพราะฉะนั้น to เนี่ย flow ถ้า out หาก all ว่า the time. เรา So if you มีความ want ปรารถนา to จริง ๆ ที่จะพ้นทุกข์ ha เนี่ย reach เราต้อง the ให้ end เว of ลากับตัว suffering, เอง you need to dedicate your time, แล้วก็ dedicate อีกสิ่งหนึ่งคือที่ช่วยได้เยอะ to ที่ your practice. ที่ปฏิบัติ Another มาส point มัย that ก่อ will น help a ก็ lot คือ is ต้องไม่ทิ้ง you don't การป forget ฏิบัติ the การภาวนาใน practice ชีวิตประจำวั in น your daily life. คือการเจริญสติ That ในชีวิ is ตประ the จำวัน เพ mindfulness ราะว่า in เวลา daily เรา life. ทำรูป
แบบเนี่ย If เหมือนส for มัย your ก่อนยังทำ formal งานอยู่ formal practice, you can มันก็ยา when ก you นะ เพราะ work, เช้าเนี่ยจะต้องตื่นแต่เช้า you เพื่อจะ need to ฝ่า get up รถติดเนี่ย early in your ที่กรุง work เทพสมัยก่อนรถ and มันติดมาก commute ฝ่ารถ a ติดไป lot ทำ of งาน traffic มั to นไม่ your มีเว work. ลาที่จะ There's ทำ not ช่วง enough เช้า time to แล้วพอ practice. เย็นกลับมาเนี่ย And in the evening, มันก็ when เหนื่อย you return from work, นั่งสมาธิ you ก็หลั are บ tired. เดินก็เดิน If โซ you ซัสโซ sit, เซ เพ you ราะมัน sit มันเหนื่อย and ร่าง sleep กายมันไม่ไหว and คือจริง and it ๆ ที่บอกเนี่ย ถ้าสาว ๆ drowsy. เนี่ยอาจจะไม่เป็นนะ For แต่ต for อนที่มา younger เริ่มปฏิบัติเนี่ย younger อายุมันจะ practitioner 50 อยู่แล้วอะ is easy. ร่างกาย For สภาพ older ร่างกาย people มัน like ก็ me, จะ when I was ไป 50, ตามส it's ภาพ hard. มันน่ะ มันไม่มีแรง It อะ doesn't have นะ energy. ก็ So
ปฏิบัติตอนเย็นมันก็เดินไป when ห I ลับไป practice คือจริงๆถามว่าได้อะไรไหม practice มัน and ได้ I แค่วินัย get sleepy คือเรามี you วินัย what เรา do ให้ I เว get ลากับ I มัน get แต่ตอน the ที่เดิน discipline ไปหลับไปเนี่ยมันก็คง when you แทบไม่ได้ practice อะไร with อะแหละแต่เราจะสร้าง sleepiness วินัยในตัวเอ it's ง the discipline ที to นี้ keep practicing พอช่วงหลังก็รู้สึกว่า and มันไม่ไหวแล้วภา later วนา I ตอน feel เย็น this is not คือ enough ทำรูปแบบตอนเย็นเนี่ย practice formally มัน in the evening มันไม่ไหวเพราะมันเหนื่อย isn't good วัน enough ไหนถ้ารถติด it's too มากๆกว่าจะ tired ถึงบ้านเนี่ยคือมันหมดสภาพ when ไปแล้ว there's ไง lot of traffic in ไป the นั่งสมา evening ธิยังไงก็ I หลับ feel exhausted ก็ใช้วิ I ธีว่า get sleepy all the time ตื่นให้เร็วขึ้น so I change to คือ wake up earlier ธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ยก็จะ normally ตื่น 6 โมง I เช้า wake up เพื่อจะ 6 กว่าจะ o'clock เตรียมตัวออก and จากบ้านไป prepare ทำงาน to leave ก็ for ตื่น work ให้เร็วขึ้น I คือตื่น change ตี to 5 wake ซึ่ง up มัน at ดี 5 มาก o'clock 5 สำหรับตัว o'clock เอง is นะ very เพราะ good ว่า for me ไม่มีใครตื่นเลย there's ทั้ no งบ้า one น else คือเรามี waking up ความเป็น in ส่ the วนตัว house it's เยอะ just me มาก alone in the house ไม่มีใครมายุ่งกับ no เรา one เราก็ตื่ bother น me มานั่ง I wake บ้าง up 5 เดินบ้าง o'clock and นั่ง sit เมื่อย and ก็ไปเดิน walk เดิน and เมื่อยก็ walk มานั่ง and sit มันก็จะมีเวลา and switch คืออันเนี้ย between มัน walk and มัน sit มันต้องอยู่ที่เจตจำน it งของ depends เรา on เอง your นะว่าเราต้องการปฏิบัติ resolution that you แค่ need ไหน to be อะ resolved to เพราะถ้าเราไม่ practice สร้างวินัยไม่ if ส you ร้าง don't practice ความ discipline in กระ practice ตือรือร้นในการที่จะปฏิบัติอะ motivation to เราก็จะ practice มีข้ออ้าง you ว่า will โอ้ have เหนื่อยบ้างละ excuse ตื่น oh ไม่ไหว I'm บ้าง so ละ tired อย่างเงี้ย it's too early มันก็เป็น to ข้ออ้างมัน wake เป็น up กิเลสนั่น just แหละ an excuse ที่ just มา defilement ทำให้เราเนี่ย that will ไม่ สม่ำ dissuade เสมอใน you การปฏิบัติ from practice ตอนนั้นก็เลยใช้ regularly วิธีว่าตื่นตั้งแต่ so ตี 5 I start ทีนี้อย่าง waking ที่ up บอก at ว่า 5 ความ o'clock ที่เป็นคนที่ so เขา my habit คือจิตมันไม่ uh, สงบ is ง่า not ยๆหรอกมันฟุ้งซ่าน easy to calm down ทีนี้ก็ it's a lot of scattering มีอยู่ช่วงหนึ่งมีคนชวนบอก so ว่าให้ไป someone วัดไหมไปป someone ฏิบัติ asked ที่วัด me อะ should I go ทีนี้มันก็ to ต้อง the เลือกวัด temple ใช่ไหม to เพราะหลวง practice พ่อ at บอ a กแล้วเนี่ย temple ไม่ให้ไปเข้าคอร์ส because หลวง ถ้า พ่อ เราไป told me ที่วัดที่เขา not to เขาต้องจับ attend เรามานั่ง courses เรียน if คือ a temple that will require คือ you ไปแล้วต้องเรียน to แบบของเขาอะไร to อย่างเงี้ย join the ก็ activities ลำบาก it will แต่ be ในที่สุดก็ difficult ได้พบกับวัดหนึ่งที่ eventually ครูบาอา I จารย์ท่านเมต found ตามากท่านบอก one ว่า temple that โยมมาอยู่เถอะ the อ monks ยาก are ปฏิบัติ very ยังไงก็ kind ปฏิบัติไปของโยมเอง just I can หลวงพ่อ I จะไม่ can จะไม่ I ยุ่ง can practice on my ก็ own คือเราอาศัย there's วัด no เนี่ย ทีนี้ engagement with any ครั้งแรก activities ที่ไปก็พ so บ I ว่า went to that temple เครียดมาก and I felt คือวัดป่า stressed นะ สมัย because นั้น it's น่ะ a มันยังไม่ forest มีไฟ temple ไม่มีไฟ there is no เราต้องจุด electricity จุดตะเกียง I need จุด to เทียน light อยู่ up the lamp แต่ and ที่ the เครียดอะไม่ candle ใช่เรื่องว่า the มัน problem ไม่ is สะ not ดวกสบาย actually นั่น the น่ะที่ lamp เครีย or ด the คือมันมีตุ๊ก comfort แก I'm เรารู้จัก stressed ตุ๊ก of แก it ไหม there was a gecko เป็นคน in กลัว the ตุ๊กแกมากเลยอะ in the cottage ทีนี้มันก็มี I fought เราก็ afraid ไป of ถามแม่ gecko ชีบอกว่า I asked the nun uh, ที่กุฏิไหนไม่มีตุ๊ก is แก there any แม่ชีบอก cottage มีทุก without กุฏ geckos อยากได้มากหรือ all น้อย cottage had อา geckos do you want a เรา lot ก็ or บอก a ว่า little ทำยังไง a few or a little เสร็จแล้วก็ so เลือก I need to จุด choose ที่ตุ๊กแกน้อยที่สุ to ด choose the cottage แล้วเรา with ก็ไปจ้าง the fewest เด็กวัด geckos and I บอกช่วยมาจับ hire ตุ๊กแกไปปล่อยที the เพราะ the อยู่ด้วยกัน temple ไม่ได้ boy คือกลัว to มาก catch กลัว them แบบขนลุก away อะ I was so เสร็จ afraid แล้ว of the geckos so เด็ก those ก็ temple มา boys จับไปให้ catch บอกอย่า them ไปฆ่ามัน and นะแค่ tell จับมัน tell ไปป him ล่อย not ไกล not ๆ to น่ะ kill just ใช่ไหมเราก็โอเค just เราได้ move ยึด him กฎนี่ away แหละ so I get the 2 วันผ่านไป cottages ตุ๊กแกกลับมา then those มันกลับมาเอง geckos ได้ return they สุ return ด by ท้ายเรา itself ก็ไม่รู้จะทำไง I แล้วมั don't นช know อบไป how อ to ยู่ do บน it บ loves นหลังคา to stay กลางคืน at the top เราก็ and ไปยืมมุ้ง I asked สมัยนี้ไม่รู้ I มีใครรู้จัก borrow มุ้งไหม the มุ้งยืมแม่ชีมาแม่ the ชีขอ net มุ้งหน่อย the อย่าง net น้อยเวลามันกระโจนมามันก็อยู่แค่ the มุ้ง mosquito net ทีนี้พอ it อยู่เราก็ will จะเห็นแล้วว่า it will เวลา have a จิต chill มัน for เห็น me ตุ๊กแกเนี่ย so มัน when สยอง I saw ตอน the นี้เรา geckos เรา I ดูส feel ภาวะพอจะเป็น fearful แล้วไงเราก็จะเห็นจิตที่มันสยอง fearful เราก็ดูมันไปดูมัน scary ไปจนกระทั่ I ง see the scared วัน the หนึ่ง fear มันก็ the fear I felt อยากอยู่ด้วยกันก็ oh อยู่ด้วยกัน okay ต่าง I คนต่างอยู่ accept นะเธอไม่ต้อง you มา can ยุ่งกับฉัน stay ก็ with พู me ดกับมันน่ะแหละ just you พูด stay ภาษาไทย without บอกเธ engaging อ with อยู่ me เธอนะอยู่ you บนนั้นเธ you อไม่ต้ stay องล on ง your มา path อะไร and I say on my path don't แต่ fall มันเหมือน down มันรู้นะมันก็อ and ยู่ it knows so it มันก็ stay ไม่ลงมา quietly ก็อยู่ของ it มันข้างบ doesn't นอย่างนั้น bother น่ะ me at all เพราะ
พอกลางคืนเรา So เปิดไฟ at the ใช่ไหม end, มั when นจะมี I แมลง turn on the พวก light, ที่ ช่วงหลัง the แหละที่มีไฟแล้ว แต่ช่วงแรกอะมันจะ at เป็นตะเกียง later เพ that ราะช่วง there's คือไปบ่อย electricity. ไง ไปปีห In นึ่งเนี่ย later ประมาณ years, 2-3 ครั้ง initially ที่ just วัดเนี่ย just lamp and ค่ะ candle, พอช่วงหลังก็ but เริ่ม in พัฒ later นา years คือวัดน่ะเริ่ there มพัฒ are นาแล้ว มี some ไฟฟ้า electricity, แต่ช่วงแรกอะยังไม่มีไฟฟ้า the light, เราก็จุดตะเกียง electric light. แต่จุดตะเกียงดีอย่างนะคะ มันไม่เห็น Lamps ตุ๊กแก แล้ว lamps are ไฟ good มันไม่สว่าง because พอที่จะเห็น it's บน too หลัง dark คา to ได้ทั้งหม see ด geckos, แต่ว่ากลางคืนมันร้อง เราก็รู้ but แล้ว มัน it อยู่กับ it เรา it makes sound, it make noise. So ค่ะ I มันก็ know ก็อยู่กันไป even อย่างเงี้ย with แล้ว the จากคน lamp, ที่แบบ
เหมือนกับ then ไม่ทนกับอะไร at คือ first เรา I ชอบ I ไป am จัด not อะไรให้มันเหมาะกับเรา อย่าง patient เช่น that I เรา need ไป I need to เราไปจัด control การกับตุ๊กแก everything to เพื่อให้ manage แบบให้ geckos กุฏินี้เหมาะ so กับเรา that this cottage is ใช่ไหมเราก็ไป suitable จัดการข้างนอก I เงี้ย manage ตอนหลังพอเริ่ม things around อยู่ me อยู่ปุ๊บเนี่ย but มันเริ่มที่จะ later I am more ที่จะ ทำตัวให้ อยู่ง่าย accepting and อยู่ง่ายกินง่าย simple แล้วกินของบิณฑ simple บา to ต live simple to มี eat อะไรก็กินอย่างนั้น whatever อย่าง I เงี้ยเราก็ have จะ I ฝึก whatever I ความ have อด I ทน can ของเรา eat ในระดับ and หนึ่ I ง can กับ tolerate อีกส่วนหนึ่งที่มี and มีส่วนช่วย another อันนี้อาจจะไม่ได้ part เหมาะสำหรับทุกคน another นะ ที่ side นี่เล่า this ให้ฟัง this just ก็คือ for การที่เรา me ปลีกตัวออกมา is จากโล to ก secluded แล้วก็ไปอยู่ move ในโลกอีก away โลกหนึ่งเนี่ย into คือ a ผัสสะมันจะเปลี่ย quiet น world so it แล้ว change อะไรที่มันผ่าน change เข้า the มาเนี่ย context มันจะเป็ the นอะไร sensory ที่ใหม่ contact and แล้วมัน whatever จะทำให้จิต you เนี่ย experience รู้ is สึกตัว new ได้ง่าย new กับอีก experience อัน make หนึ่ง you คือ easier วัด to ป่าเนี่ย มันเป็น to ป่า be จริง aware the ๆ คือมันเป็น forest ธรรม monk ชาติ forest มันมีต้น temple ไม้ is มี really a forest ความร่ม a รื่ lot น of มี trees ความเป็นธรรมชา a ติ lot of nature แล้วใจเราเนี่ย and มัน my ก็ mind โน้ม become น้าวไปสู่ความเป็นธร more รมชาติ more ได้คือจิตมัน nature ก็ส of งบ the mind มันสงบเพราะว่า it มันมี go สิ่ to งภา the ยนอกเข้า calm มา nature of เข้ามา the เหมือนกับ environment เหนี่ยว to น to ำให้ induce จิตเรา the เนี่ยสง mind บได้ง่า to ย be จาก calm ที่จิตที่ไม่สงบเลย from the แต่ mind ไม่ that ได้สง is บถึงขนาดว่า busy เป็นสมาธิ and ถึงฌานหรืออะไรแบบนั้น แค่ and มัน worried สงบระ now งับ it calm แล้วมันเหมื down อนกับ and เราออกมาจาก it โลกที่คุ้นเคย it แล้วเรา get จะ out of the คือเหมือนเรา the ทิ้ง habitual มันไว้ข้างหลัง world อะ left แล้ว the พอเรา old มาอยู่ habit ใน behind สถานที่ที่มัน into เป็ a นธรรม new ชาติอันเนี้ย environment มันจะเห็น I สภาวะ will ได้ง่าย feel มันเหมือนกับเว I ลา will เราอยู่ใน see โล the กเนี่ย มันมี phenomena ผัสสะ more เยอะมาก clearly ตาหู จ in มู the ก ลิ้น world มัน there's มากระท so บเยอะ many มาก ถ้าจิตเรา contact ไม่ไว and พอเราก็ phenomena from sight รู้ and ได้ sound น้อยอะ and รู้มั่งไม่รู้ and มั่ง touch แต่พอเวลาที่เรา but ไปอยู่ในที่ when I ที่อัน move สงัด to ก็คือมัน a ร่มเย็น secluded quiet place เงียบ ส and งบ and จิตเรา calm เนี่ย มันก็จะ those คล้อยตามอันนั้น places will มันก็จะส induce งบ เพราะว่าจิต my มันสงบ mind ปุ๊บ to เนี่ย be อะไรที่มัน calm ผ่าน as เข้ามา well เนี่ย มัน whatever เห็น come up in the คือ mind ช่วงนั้น it เป็นช่วง can ที่รู้สึก easily ว่า ตัวเอง observe ภาวนา it's easier ได้ to ได้ observe ดีขึ้น and I แต่พอ could practice better ออกจากวัดกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม but when I return from ไอ้ temple ที่ to สงบ home มาจากวัด all นั่น those มัน progress is มั return น to the same expire those มันเสื่อมไปแล้ว มัน หมดอายุ those กลับ achievements มาอยู่ใน are โลกเนี่ย expire ก็ใช้ and วิธีว่า return back to the สัก normal พักหนึ่งก็ไป world ชาร์จแบตใหม่ then I use เพ the ราะว่าอะไร เพ technique ราะว่า go เพราะ back จิต to เราเนี่ย มัน recharge ยั the งเนื่องด้วย battery สิ่งที่ occasionally มากระทบมาก my มันยัง mind was กระ still ทบแล้วกระเทือน dependent กระทบแล้วกระเทือน on what come up in the environment แต่ว่าพอเราฝึกไปได้ or สั the กระยะหนึ่ง contact เนี่ย or the vibration or the พอจิตมัน influence มันเริ่ม afterward when I ยังไง practice ดีอะ more มี and more it is getting มีควา more มสามารถในการ more ที่จะ capable สงบ to calm ได้ ถึ down งแม้จะอยู่ในส even ภาพแวด in ล้อมที่มัน adverse วุ่นวายอย่างเงี้ย environment busy environment จะไปวัดหรือไม่ไปวัดก็ then ได้ I ถึง don't ถึง need จุด to นั้น go เนี่ย to เรา the ต่อให้ temple เราอยู่ในโซ anymore นการค้า at that เงี้ย at that point whether จิตมันก็ you stay in ส the งบได้ forest or in the นะคะ shopping mall your แต่ว่า mind will อย่าง be เวลาที่ฝึก calm มีช่วงหนึ่งที่ฝึกเดินเยอะๆ เราจะรู้สึกตัวจาก there's one point when จาก I ร่างกายที่ practice เคลื่ a อนไหว lot เนี่ of ย walk จะพบ meditation ว่า and be aware เวลา from ไป the ช้อปปิ้งอะ walk ไม่ได้อะไร meditation I notice มัน when เหมือนมันพอมัน I รู้สึก go ตัวนะ มัน shopping ก็มันหาย and อยากอะเหมือน and บางที it's pointless เรา to ไม่ go เราไม่ได้ shopping หลงไม่ได้ไหลไปกับไอ้สิ่ง there's ที่อยาก I เพราะอย่า don't งเมื่อก่อน get เวลาไปช้อ anything ปปิ้ from งเห็นอัน shopping นี้ก็โอ้สวย in อ the ยาก past ได้ I เห็นอัน go นี้ก็อยาก shopping ได้ and see oh I really love this I รู้สึก really ตัวอีก like ที to buy หอบ this ถุงเต็ม2 and มือ when เลย return I have แต่พอเว two ลาเรา bags ฝึกเนี่ย returning เรา from เห็นร่างกาย returning ที่ home เคลื่อนไหวเนี่ย but when I จิตเนี่ยมัน practice จะมาเคล้าเคลียอยู่กับกาย mindfulness กับใจ it อะมันก็ไม่ more ออกไปโยงไปกับ engage กิเล with สมาก body นั and กนะ mind not ค engage น with ที่ the ชอบ external ช้อปปิ้ world ง too นะคะ much and I โดยเฉพาะสุภาพ and ส it ตรี become จะพบ pointless ว่า to go shopping มัน if you มัน feel ไม่ that ไม่ shopping enjoy is not ช้อปปิ้ง so เหมือนอย่างสมัย enjoyable ก่อนนะ like in อั the นนี้ก็ past เป็นตัววัดนะ that's จ one ริงๆว่า indicator ก็ that มันทำให้เรา you รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเรีย have บง่าย progressed ขึ้น so คือละความต้องการมันไม่ my ได้ life มากเหมื is อนสมัยก่อน getting ส simpler มัยก่อนเนี่ยเรามีความต้องการ no อันนู้นอัน not นี้เยอะมากเลย excessive แล้วส่วนใหญ่จะเป็น want ส่วน and เกิ need น คือไม่ได้มีความจำ most เป็น most ทีนี้เรา those เว want ลา are เราภาวนา excessive ไป want เรื่อยๆ not เนี่ย
not สิ่ง something ที่มันเป็น necessary. เหมือนกับ As I practice more, ผล those ผลข้างเคียง อย่างนี้ result, มันไม่ใช่ the ไม่ใช่ the consequence
วัตถุประสงค์ the side effect of ใน the ทางตรงที่เราต้อ practice งการคือความพ้นทุกข์แต่มันเป็นผลข้างเคียงก็คือ the เรา objective is มี the end of ชีวิต suffering ที่ง่าย but the ขึ้น side effect is to have a อืม more simpler รู้จัก life คำว่าอะไรนะ simple life you know simple life ง่ายแล้ว easy การที่เราหลงไปตาม and กิเลสที่ when อยากโน่น if อยาก you นี้อะเราจะ follow เท่า the ทันมันมากขึ้น defilement เพราะ you ฉะนั้น you เนี่ย be ชีวิต aware เราก็ of จะ those จะ defilement จะ so อ you ยู่ง่าย have easier จ life to ริง live ๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ until ถ้า one point ภาวนา you ไปเรื่อยๆเนี่ย could ชีวิตเราก็จะไม่ต่าง you กับนัก could บวชเท่าไหร่ ใน be แง่ so ของความ similar ที่ to การ amongst ต้องการ a บริ nun โภคอะมัน in ก็ your ไม่เยอะ in your มันก็จะ consumption เรียบง่าย you ขึ้น will ในขณะที่เรียบง่ายขึ้น consume จิตใจเราก็เรียบง่ายขึ้น simpler and your mind get simpler ขอดูเวลาหน่อย let me see the clock ยังไม่ถึงชั่วโมง oh นี่คือ it's not 1 hour yet นี่คุยแบบสเปะสปะ This มากเลย I นะ talk แต่ว่า on ใน various การคุยอัน topics เนี้ยนะคะก็พยายามจะ I แทรก try เข้าไป to ว่าเรา insert จะดูหลง Dhamma รู้ยัง and ไง practice นะคะเราหารูปแบบสักอย่าง find หนึ่งเครื่องอยู่สักอย่างหนึ่ง the ให้ format เป็น of ที่ the หมาย practice เวลา the ที่เรา object of สมมุติเรานั่ง meditation สมาธิใช้ลมหายใจ like เป็น you ที่ห sit มาย and เป็นเครื่อง meditate หมาย you ที่ use the ที่ breath เราให้ as จิต the มันไปรับ object รู้เนี่ย for the mind เวลาจิต to หลงเนี่ยเราจะ to รู้อย่างหนึ่ง observe ว่าไอ้ when the mind go มันไม่ off สนใจลม wander หาย off ใจแล้วมัน it คือลมหายใจ forget จะไม่ป the รากฏ breath ใน the ความ object รู้สึก is ของเรา lost is มัน out หาย of your ไม่ radar เป็นไรนะคะ that's กลับ when มา you are นับหนึ่งใหม่อยู่กับล wandering มหาย off ใจ and then เดี๋ยว return อยู่ back 2-3 ล to ม the หายใจ breath ไป and ละ restart anew แล้วแรกๆอะ count one again รู้สึกไหมคะว่ามันน่าโมโห initially it's มัน annoying ไป when อีกแล้ว it go off อย่างเงี้ย again wander คือ off เราไม่ช again อบมันน่ะ I don't like that it ลึกๆ wander เนี่ย off นะนักปฏิบัติส่วนใหญ่อะมันโหยหา deeply ความส we งบ all love ทั้งๆที่ทำไม่ได้ we all yearn for peace แต่จริงๆ calmness วัน but ก่อนก็มี it's ที่คุ unachievable ยกับในกลุ่มเล็กอะว่า Uh, ถามว่า I แล้วจริง ๆทำได้ a บอก few days ago อาจจะได้ก็ได้ we discussed อาจ in จะ the ต้อง small สัก group it หลาย may ชา be ติบางทีบางคนเป็น possible to ตับเลย attain 100 peace ชา and ติ 1,000 calm ชาติเราถึงจะฝึกไอ้ตัวนี้ many ขึ้นมาได้ lifetime you will need many พอถึงตอน lifetime นั้น or น่ะ 100 lifetimes บางทีไม่เจ to อ achieve ศาสนา easy พุทธแล้ว peace ไม่เจอ easy ครูบาอา calm จารย์แล้ว at that เพราะฉะนั้น time ตอนเนี้ยถ้า all เรา the เลือกกร master รม are ฐานให้ gone เหมาะกับตัวเราเนี่ย so for now if เรา you จะภา choose วนา a ได้ good ง่ายขึ้น object for meditation แต่ถ้าเรา you ยัง can practice ดื้อ easier ดึงว่าฉัน but อยาก if you มี insist that you want to have อะไรนะ อภิญญา have a เขาเรียกอะไร super มี knowledge คุณวิเศษ uh, ประมาณว่า extraordinary power เห็นโน่นเห็นนี่อะไร of เงี้ย seeing ไปสวรร vision ค์ไปนรก and ได้อะไรแบบเนี้ย and intuition ของเล่น go น่ะ to หลวง heaven พ่อ and จะเรียกว่า hell ของเล่น หลวงพ่อ call these ถ้าเราอยาก toys จะได้ของเล่นเนี่ย if เรา you ต้อง want ใช้ these เวลานาน toys มากถ้า you จิตเรา need ไม่มี a คุณ lot สมบัติ of ไม่มี time ไม่เคยสั่งสมมาก่อนเนี่ย without ต้องใช้ your เวลานาน accumulation นี่ in the แต่ละ past คนก็ it ต้อง will เลือก take เอาเอง very นะคะ long ว่า it is now your choice อยากจะใช้ your อยากได้ของ choices เล่น whether มาก you กว่า want หรืออยากได้ความพ้น toys ทุกข์มากก or ว่า want end of suffering บางคนได้มาเพราะว่าเขาสั่ง some ส of มมา those who get toys because เขา they สั่ง have สมมาข้าม accumulated ภพข้ามชา for ติแล้ว many ไม่รู้นานแค่ lifetimes ไหน we don't know how แต่ long ถ้า how เรา many อยากจะ lives เริ่มสั่งสมตอ but นเนี้ if ยเรา we ก็คงต้อ start งข้ามภพ this ข้าม life ชาติข้าม you ไปถึ need ง to spend พ a ระพุทธ few เจ้าอีก more กี่พระองค์ก็ many ไม่รู้ถึง lifetimes จะ or ถึง maybe จะ even จะ many พ้นทุกข์ Buddhas ได้ have all gone คื until อเมื่อ you ก่อนตัวเอ achieve งก็ those toys รู้สึกนะว่าเวลาที่คนที่เขานั่ I งสมาธิ myself แล้วเขา want ออกมา have ออก the มาเล่าให้ same ฟังว่า feeling เขาเห็นโน่น and เห็น when นี่เห็นส someone วรร else ค์เห็นอะไรเราก็ told อยาก me เห็นนะ oh they มีความรู้สึก saw ว่าอยากเห็น heaven นะส and วรรค์ hell I also อย่าง want เงี้ to ย see ไป heaven เที่ย and วส hell วรรค์I want อยาก to ไปเที่ยว tour อยาก those เอาจิตไปเที่ยว heavens want แต่ to พอ use ถึง my จุดหนึ่งเนี่ยมัน astral ต้องเลือ body ก to travel to heaven เรามี until เส one รีภาพ point ในการเลื I อก need นะ to choose เราต้อง I เลือก have เองว่า freedom to choose เราต้องการความพ้นทุกข์ whether หรือเราอยากได้ของ whether เล่น we want the end of suffering or we want those แล้วบางคน toys เนี่ยถ้ามีของเก่ามาเนี่ยมัน and มัน for some มัน of ไม่เป็นไร you มัน who มี have มาแล้ว the เนี่ย old มันติดมากับ accumulation จิตเนี่ยเป็นธรรม is ชาติที่มัน your มีมาแล้ว treasure มันก็ in ไม่ the past ไม่ it won't ไม่ be ต้องไปขวนขวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราต้องขวนขวายเนี่ยอย่าง problems ที่บอกมัน but อาจ if จะหลาย you ชาติ don't have it you need to เราก็ a ต้อง lot เลือกว่า of เรา effort เรา to อยากพ้นทุกข์จ accumulate ริงหรือเปล่า you need to ห choose รือเรา whether อยาก you สนุก really want กับของ to เล่นอะไรแบบเนี้ย end the suffering แต่ or you want to เมื่อก่อ enjoy น the เนี่ยก็ toys เคยคิดน่ะแล้วสุดท้ายก็ I ก็ myself เลือก have ที่จะ to decide that พ้นทุกข์ and อยากพ้น and ทุกข์ I decided ตอน to นี้ยังไม่พ้น end หรอก
the suffering. แต่ I'm not ending มันมี suffering เข้า now, ใจแหละ มัน but มี I have ความมุ่งมั่ made น some progress. มีเจตนาที่มั่นคง But I เรา am ก็จะเดิน resolved ไปตามแน to วทาง end the ที่เรา suffering มีเจตจำนงอันนั้ in น this จิตมัน direction. ก็จะมีความค The ล้ายๆว่า mind will มี be ความ
เข้มแข็ง strong ที่จะต่อสู้ to ไปใน fight หนทางที่ in ตัวเอง this เลือก direction, in this path that I chose. จริงๆต้องบอกว่าไม่สันทัดในการบรรยายนะ เวลาให้ไปบรรยาย อะไรพวกเนี้ยปุ๊บมัน I ก็ want to tell you I'm not good at talk ครูบา like อาจาร this ย์ท่านก็แสด when ง I need to talk ธรรมะไว้เยอะแล้วนะคะ like the master, the teachers เราก็แค่ได้ has มาเล่าแลกเป have ลี่ยนกันว่า taught already a lot ไอ้สิ่งที่ of ผิดที่ talk เคยทำมาอะไรอย่าง so เงี้ I ย เพื่อ only ว่าถ้า come ใคร here รู้ and สึก talk ว่า about ทำผิ my ด เช่น experience to บางคนพอ exchange นั่งปุ๊บก็พยา experience ยาม with สง you บเนี่ย some ลอง experience like ลองพิจารณา uh, ตัวเองดู กับ some คน people ที่ want to sit and โหยหา and ความสง achieve บ calm อยากให้จิตมัน want your สงบ mind มันนิ่ง to ทั้ง calm ๆที่ธรรม down ชาติของจิตมัน even เป็นอย่า though งนั้น it's against the nature of แล้ว the มันจะลง mind เอยด้วยการไป it เพ่ง will ไป end รัก up ษา with ความรู้สึกตัวไว้ focusing บ้าง บางที holding แล้วก็รักษา เอ่อ ให้จิตมัน you try ไม่ to หนี keep รักษา the เอาไว้อย่าง mind เงี้ย here ถ้าจิตมัน and ไม่ if the mind ไม่หนีเลย don't เรา go รักษาไว้ได้ anywhere เนี่ย and you keep it successfully เราอาจจะเกิดมิจฉาทิฏ you ฐิขึ้ get นมา the ได้ว่า wrong จิตมัน idea บังคั the บ wrong ได้ view that you can คว control บ the คุม mind ได้ the mind is controllable ซึ่งมันก็ขานกับ that's against ที่พระพุทธเจ้า the ท่านสอนให้ Buddha's จิตเป็นอนั teaching ตตา that the ควบ mind คุมไม่ is ได้ เมื่อ non-self ก่อนเนี่ย uncontrollable ตัวเองจะสอนตัวเองนะ in คื the อ past คิด I น่ะใช้ I วิธี told คิดนั่นแหละ myself teach สอน taught ว่า myself จะพ that ยายามบอกตัวเองว่าจิตบั I งคับ try ไม่ to ได้ try เมื่อไห to ร่ tell ที่เรา myself รู้สึกว่าเรา the จะพยายาม mind บั is งคับมันอีกแล้วเนี่ย uncontrollable whenever I wanted จิ to ตมันจะนึกได้ control เอ the ง mind เราสอนมัน it บ่อยๆ will แล้วมัน be จะนึกเองว่า reminded of มัน this บังคับ that ไม่ the ได้ mind is กับอีกอันหนึ่ง uncontrollable ก็คือว่าเวลา and ที่เรา another ปฏิบัติ teaching เนี่ย is that เรามักจะ whenever มีความ I รู้สึกนะ practice ว่า I will have the feeling that เราต้องการให้ we สิ่งใด need เกิด to เช่น ต้องการให้ควา achieve มสงบเกิด something ขึ้น to make เนี่ something ย up มันมีความต้องการ แล้ว there มันมี is ความ this อยากแหละ need this กับอี want กอันหนึ่ง to make up อยาก something ให้บาง try สิ่งดับ to make something go away นั่นก็คือความอยากและอยากให้บางสิ่งดับ เช่น that มี want ความ things ฟุ้ to ง go ซ่าน อยาก away ให้ความฟุ้งซ่าน like ดับ the busy เนี่ย mind the scattering mind เรา to อยาก go ให้บาง away สิ่งเกิดขึ้น คืออยาก we อยาก want ได้ to ความสงบ เรา achieve ก็ something like มีความ calmness อยากอยู่ อยู่ that's เบื้องหลังการ that's the ปฏิบั greed ติของเรา อยากให้มันสง behind บ your practice กับอยากให้ and the บางอ greed ย่างหายไป เช่น for เวลา for จิต something มันเศร้า to หมอง go หรือจิต away มันเสื่อมอะไร like พวก the เนี้ย the อยากให้ sadness มันหายไป or อยากให้ the มันดับไปแหละ the bad เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน phenomena จะมี 2 อัน want คือ those things to go away อยากให้บางสิ่งเกิด อยาก so ให้บางสิ่งดับ something แต่จริงๆ to เนี่ย have something to go away But in fact, มีท่านหนึ่งพูดด้วยว่า there's what ให้เตือนตัวเอง one อะว่า master ไม่มีอะไรต้องทำให้ said เกิ that ด ไม่ you มีอะไรต้อง there's ทำให้ no ดับ need to make something arise and เรา no มี need แค่ to รู้ make อย่างเดียว something fall away. Our duty is รู้ to ทัน know เวลาอยากให้ อย่างเช่น them. เวลาเห็นโทสะ Know แล้วอยาก that ให้มันดับ once ให้รู้ the ทันว่า aversion เราอยาก arises, ให้ we มันดับ wanting to fall แต่ away. ถ้าเหตุมัน Know ไม่พร้อ that ม you're มันก็ wanting. ไม่ดับ But if there's no แล้วเราก็บังคับไม่ได้ด้วย reasons to fall เนี่ย away, รู้ that ไป won't be รู้ไป be following อย่า away. งที่มันเป็นนะคะ จริง So we try ๆ to ก be ริยา aware of it คำเดียว as ข it องการภาวนา really เนี่ย is. ที่หลวงพ่อท่าน Actually, the บอก only อยู่เส actions ม that อๆ คือ we รู้ do in Dhamma practice is to ไม่ว่าอะไร know. จะเกิดขึ้นเนี่ No ย matter what เราแค่ happens, รู้ทัน we มัน just try to be aware of it. ตรงเนี้ยท่านถึงบอกมันง่าย That's ไง มัน why ไม่มีอะไรต้อง it's ท so easy, because ำ มันแค่รู้อ there's ย่าง no เดีย need ว to take แต่ action กว่า at จะ all. ง่าย We เนี่ย just คือ know. มันก็ But ยากมาก่อนนะ แต่ before ถึงจุดหนึ่ง easy, เนี่ย เรา it จะพ might บว่า it ถ้า must เรา be มีส difficult ติ first. เกิดขึ้น But ได้ up to one เนี่ย point, once the mindfulness แบบที่เรา arises ไม่ได้บังคับให้มัน without เกิดเนี่ย intention, มันจะเริ่มเข้าสู่ then ก it ระบวน will การที่มัน start มัน to ง่ายขึ้น comes to ถ้าเราไม่ process ไป of ทำอะไรที่มัน easy ประหลาดอีก practice. นะ มันก็ If จะ you're เห็นว่า not เดี๋ยว doing สติ bizarre ก็เกิด things again, มีสภาวะ you บาง will อย่าง see เกิด that ขึ้น แล้วจิต sometime จำได้ สติก็ something arises and mindfulness พอ kicks มีส in. ติอัตโนมัติ Once แล้วเนี่ย the automatic mindfulness มันก็จะพัฒ arises, นาไป then สู่ you เรื่อง can ของวิปัสสนา make progress into คือการ towards เจริญปัญ the ญา อันนี้ vipassana ก็น่าจะฟัง practice, มาเยอะ with แล้วเนาะ wisdom การเจริญปัญ cultivation. ญา This is what we've been แต่มันต้องให้ได้ส listening ติอัตโน to มัติก่อน quite often. But you need the automatic ได้ส mindfulness ติอัตโน first. มัติก็คือส The ติที่ automatic ประกอบด้วย mindfulness is ส the มาธิ ones that comprise with the ชั่วขณะ momentary ส samadhi, มาธิแบบจิตตั้งมั่น the จิต stable ก็จะ samadhi. ตั้งมั่นเป็น The ผู้รู้ mind will ผู้ be ดู stable and สภาวะ observer. ต่างๆ ที่ผ่าน All the เข้ามามัน phenomena ก็จะ that เป็นสิ่งที่ arises ถูกรู้ถูก will ดู be the ones พอ that มั the นเป็น mind สิ่งที่ knows. ถูกรู้เนี่ย Once when มัน it ก็ is known ไม่ใช่ or เราถูกไหม observed, เพราะ it มัน is it มัน can't มี be ตัว us ผู้รู้และมีสิ่ง because ที่ there is a ถูก knower รู้ mind มันแยก and the ที่หลวงพ่อ object. บอก
they are separated. ธาตุขันธ์ That's มัน why แยกอะ Long Po said that ตรง the เนี้ย five, the มันก็เข้า aggregates สู่ are ก separated. ระบวนการของการเจริญ So ปัญ this ญา is in the แล้วเราก็ process สั่ of งสม Dhamma ตัวเนี้ยไป of เรื่อย wisdom cultivation. We keep ๆ ดู on มันไปเรื่อยๆ จน accumulating กระ it, ทั่ง keep ถึง observing จุด them หนึ่ง till จิต after เนี่ยมัน one จะ point, then มั the นจะเข้า mind ใจของมันเอ will ง understand on its มัน own ยอมรับข and องมัน will เองว่า accept สิ่ง it, ใดเกิด that สิ่งนั้นดับ whatever บังคับไม่ happens ได้ will fall away. เนี่ They ยก็ are คือ not under our ธรรมะ command. ขั้นต้น This ที่ is เรา the initial ต้อง stage ไป of ให้ the ถึง Dhamma that we need to reach. เดี๋ยว This เล่า is the ย้อนอี third กนิดหนึ่ง goal. ว่าเมื่อก่อนเนี่ย So สู้ let me ชก talk มวยผิด back ผิด to รุ่นต้องบอกอย่างงี้ the เพราะว่าความ first ที่ตัวเอง time เนี่ย that เป็น I โทสะจ used ริตใช่ไหม to เราพยายามสู้กับโท do สะ things จ wrong. ริงๆอะมัน I ผิด try รุ่ to น fight against เราพ the ยายามกำจัด aversion, มันซึ่ง but มันเป็นไปไม่ได้ actually แล้ว it's มันเสีย out of เว my ลาด้ว league. ย แล้วมันก็เหนื่อย พอ It's เหนื่อย exhausting มันก็ห and มด waste กำ of ลังอะจิต time ก็ไม่มีแรง and สติก็ exhausted. ไม่เกิด The mind get ถามว่า exhausted จิต and the ทำไมถึงช mindfulness กผิดรุ่น cannot เราจะไป arise. ละโทสะ Why ได้ it เนี่ย is out of my league? ต่อเมื่อเป็น Because พระอนาคามี we can let go of the ตอน aversion เนี้ย as เวลามีโทสะเนี่ย once เรา you แค่ are รู้มัน เรามีหน้าที่แค่รู้มัน non-returner. อย่างเดียว Our ไม่ใช่พยา duty ยาม is ไป just ละ to พยายาม know, จะ not กำจัด just มัน try อะไร to อย่าง let เงี้ย go มัน of มัน it. มันยังไม่ใช่ That's not, คุณ out ธร of รม our ของเรา league. แค่รู้ Just ทัน know, be จ aware ริง of ๆ คน these ที่ phenomena. เป็นเจ้าโทสะ In นะ fact, เท่า for ที่ the เคยคุย angry มา nature กับ person, people, ผู้ปฏิบัติอะเย as อะนะ I talked to a lot of แต่ people บาง who คน are ไม่ยอม angry รับหรอก nature, เพราะบางที some เรา people ไม่ยอ can มรับเพราะ accept เรา it รู้สึกว่าโทสะ because มันไม่ดี the อะ things that เราพยายาม aversion ไม่ isn't ไม่ good. สนใจมัน So we try to ignore it. ดูตัวเองอย่างที่มันเป็นจ So ริง ๆ ให้ได้ try observe yourself แล้ว as การ you ภาวนา really จะไม่ are. ยาก Then Dhamma นะคะ practice won't be so difficult. จบ That's all. เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว Let's เราจะคุยกับผู้ที่ talk to some มา of the เนี่ยที่ได้ people who คำถามมา submit เนี่ย แล้วเดี๋ยว questions, ถึง and ตอนนั้นก็จะ then แทรกเรื่อง I ของ will การปฏิ talk บัติ more เข้าไป about อะนะ Dhamma คะ practice. บางทีไม่มีประเด็นนะไม่รู้จะพูดอะไร Sometimes is there are no เบอร์หนึ่งเลยค่ะ issues. Number 1, please. I have been learning Luang Pu's teaching for 6 months and have not attended any courses. In formal practice, I do sitting meditation on a chair and observe the breath for 1 hour. Sometimes I focus on tip of head, forehead, and parts of the body experiencing pain. I do walking meditation for half an hour, observing the movement of my left and right leg. In daily life, I observe bodily movements. My question is, as I have chronic neck pain while I'm doing sitting meditation, the pain is disturbing me. Sometimes I even feel breathless. How should I do to improve my ศึก meditation ษาคำ practice? สอนของหลว Please งพ่อ kindly มา guide 6 me. เดือน ไม่เคยเข้าคอร์สมาก่อน ในรูปแบบนั่งดูลมหายใจ1 ชั่วโมง บางครั้งจดจ่ออยู่บริเวณกลางศีรษะ หน้าผาก และส่วนที่เจ็บปวดตามร่างกาย เดินจงกรมครึ่งชั่วโมง ดูการเคลื่อนไหวของเท้าซ้ายและเท้าขวา ในชีวิตประจำวัน ดูการเคลื่อนไหวของร่างกายคำถาม เนื่องจากเขามีโรคปวดคอเรื้อรัง เวลาที่นั่งสมาธิ ความปวดจะรบกวน บางครั้งรบกวนจนถึงขั้นรู้สึกว่าหายใจไม่ออก เขาควรทำอย่างไร จึงจะปรับปรุงการภาวนาของเขาให้ดีขึ้นได้ ขออาจารย์ชี้แนะค่ะ จริง ๆ ถ้ามัน In มีส fact, ภาวะ when เรื่ there's องโรค ภัย any ไข้เจ็บ phenomena เนี่ย like นะคะ the เรื้อ pain รังเนี่ and ย ache ก่อน like อื่น this, ไปรักษาก่อน first of all, you need to นะคะ get จริง ๆ to โร go ค to ปวด see คอเนี่ย doctor. มันมี But ปวด actually, หลั like ง neck ปวดไหล่ pain, อะไรอย่าง there's เงี้ย คือ also the เมื่อ back ก่อนนะ involved, อาจารย์ back ก็ pain เป็น involved. I used to แล้ว be เป็น just ผล like จาก this, การภาวนา and นี่ it's แหละ เรา actually นั่ง the นั่งส consequence มา of ธิแล้ว Dhamma เราเกร็ practice ง because มันเค because รี I ยด do พอ a มั lot น of เครียด sitting ปุ๊บไอ้กล้าม meditations เนื้อ and บริเวณ it คอ becomes กับไหล่เนี่ย stressful. มันจะ So the muscle มันจะ in the areas of คือก neck ล้าม and เนื้อมัน back ก็มีความเครียดด้วย are also มันสเตรสอะ stressful. พอมันบ่อยๆเข้ามันก็ Therefore, จะ this กลายเป็น muscle เอ่อ becomes ลักษณะเหมือนพังผืดที่มันไปรัด tangled แล้วเลือดมันไปเลี้ยงสมอง and ไม่พ the อ blood cannot มัน flow ก็จะมึ towards น the หัว brain. บ้างล่ะ So ปวด my หัวบ้าง brain ล่ะปวดไหล่ would อะไรอย่าง be เงี้ย ก็ใช้วิธี dizzy ไปรัก and ษา also ทาง painful โลกเนี่ยแห and ละ ache, นะคะ have ถ้า headache ปว as ด well. ทน So ไม่ I ไหว go to เนี่ย see doctors. ถ้าเรา If ไม่ you สามารถจะ don't ทำสมาธิได้ cannot, it's so ถึงข painful นาด that you ที่จะ couldn't do เห็น sitting meditation, เวทนาเป็นส่วนห or นึ่ง you ร่าง couldn't กายเป็น see, ส่วน you ห didn't นึ่ง see, you อะไรอย่าง couldn't เงี้ย separate แล้วมี between จิตผู้ the รู้เป็นส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าจะ pain เห็นอย่างนั้นได้เนี่ย and the mind as มั and นต้อง have มีสมา the ธิที่เข้มแข็ง observer. You need, เพราะฉะนั้น if เนี่ย you แนะ can't do นำ that, ว่า I would ร่างกาย suggest ของเรา that เนี่ยเรายังต้องใช้ you งานมันใน have to การ use ปฏิบั the ติภาว body นา in order to practice Dhamma on and ก็ on. รักษาไป Therefore, go หาหม see อรัก doctor ษาอะไรอย่างเงี้ย and อย่าง try
how to treat it. ของอาจารย์เนี่ยก็เป็น For นวด me,
แล้ว I ตอนหลัง went เนี่ย to เพิ่ง must ช่วงห go ลัง to เนี่ย massage มีไปฝังเข็ม and I also ซึ่งมัน do ก็ช่วยได้ the มัน needle ก็จะทำให้เรานั่งส acupuncture มา as ธิ well ได้ แต่ถ้าช่วงไหนถ้ามันปวด and เว I ทนา can do มี sitting มากๆ meditation อะ but กำลัง one ของ if สมาธิ pain ไม่พ is อ so ยังไง to มัน the ก็ last extent and มัน my มันก็ samadhi ไม่ is ไหว not อะ enough ก็ใช้วิ then ธีว่า I couldn't then you should เดินก็ได้ do ถ้า walking เดิน meditation ได้ instead นะคะ ขณะเดียวกันเราก็ไปรักษาด้วย and นะ you have รั to ก go ษา to see doctor อา as การ well ทางเนี้ย แต่อย่างบางคนที่ยัง but เป็นอยู่ใน for วัย some ทำงาน people เนี่ย มันจะ who's มีโรคอยู่ in อันหนึ่งที่ working เป็น still โรค working there's ขอ another งคนสมัยนี้อะ kind of คือ office syndrome disorder คือ which is office office syndrome ก็คือเกิด syndrome จากสภาวะ which ที่เรานั่ง comes แล้วเรา from อย่างเช่นเรา the way ทำคอ you're มพิวเตอร์ sitting เนี่ย เราอยู่ในท่าเดียวนานๆเนี่ย for ร่างกาย long period of กล้ามเนื้อ time ไม่ได้ doing เคลื่อน computer คือไม่ได้ then เคลื่ the อนไหวเลย muscle นะคะ hasn't มัน moved ก็ at จะ all ทำให้ไหล่ then เนี่ย it หลังเนี่ย happens แข็ to ง your กล้ามเนื้อ neck and แข็งเพราะมัน pain มีพังผืดเข้าไป the shoulder แล้วมันก็ pain จะมึน and หัว also back pain and it ก็ will ต้ be องไปรัก dizzy ษา as well นะคะ so you รัก need ษา to แล้ว go ก็ to ขณะ see เดียวกัน doctor เรา at the same เราก็ภาว time นาไปด้วย เราก็ your ใช้วิธี practice ที่ time เหมาะ as กับ well สภา used พร่างกาย the ของ method เราในการภาวนา to ทีนี้ practice ถ้า ถ้า that's ถ้า suitable for อย่าง your ถ้าเดินเนี่ย health อย่าง for example ในชีวิตประจำวัน if เนี่ย you ดูการเคลื่อนไหวของ you ร่าง said กา that ยเนี่ย you observe the body ถ้า walking in เราก็ daily เห็น life ไปว่ามันมี so ร่าง we just กายเนี่ย observe เห็น the ถึงการ body ปรากฏการมีอยู่ that ของร่างกาย there's a ไม่ได้เฉ existence of พาะ the ไปส่วน body ไหน แต่ที not นี้พอ just ทำรูปแบบ observe เนี่ย to any จิตมัน specific ไป part เพ่ of ง the ตรงโน้น body ทีไป if เพ่ง you จิต do มันเข้าไป if you ไปเพ่งที่ focus เท้า on บ้างที่ each หัว part of บ้าง the อะไรอย่าง body เงี้ย like head นะคะ ให้รู้ like ทันว่าจิต feet เนี่ยมัน just be มัน aware that the mind ลงไป มัน sink ลงไปรวมอยู่กับ into อา those รมณ์ part of the คือ body สิ่ง which ที่ is the ที่จิต object รู้อะอย่างเช่น that เรา the รู้ mind เท้า knows เนี่ยจิต for มันก็จะกระ example โจ if น you ลงไปที่เท้า are knowing จริง the ๆ แล้วเนี่ย feet การรู้ the กาย mind เนี่ย will เราแค่รู้ sink into the feet ง่ายๆ สบายๆ actually คือรู้ว่า body มีร่างกาย observation อยู่ is just มีร่างกาย know the นั่งอยู่ existence ต of อน the เนี้ยก็ body แค่ for รู้ว่ามี example ร่าง now กายนั่ง body อยู่ sitting be aware that ร่า the งกาย body เดิ is นอยู่ sitting แล้วก็แค่รู้ if ว่า the มีร่างกาย body เดิ is นอยู่ walking knows that คือเรา there ไม่ is ได้ a body รู้ไป walking เฉพาะส่วน we not แต่ถ้าจิต focus มันเค on ยชิน any ที่จะรู้เฉพาะ particular ส่วน part of the ก็รู้ body ทันมันไปที but นึง if ว่าจิต you เนี่ยมัน tend to กระโจนลง all ไปอยู่กับ focus or เท้าข้าง sink นี้ into มือ each เท้า part of ข้าง body นี้ like the feet แต่จริง that ๆ การ feet รู้ try to be aware of ถึ them งการมีอยู่ของร่างกายเนี่ย but มันจะเป็น actually แวบ knowing the ๆ existence มัน of จะ the ไม่ได้แน body บมันจะเป็น will แว be บๆคือมือหล momentary งไปบ้าง it just แล้วเดี๋ยวมัน happens ก็มา and รู้ว่ามีร่าง wander กาย off ที่ ที่ and ยืนเดินนั่ and งนอนอยู่ knowing the มันจะ posture เบา of the กว่าเย body อะ as well มัน it will เบา be ก a ว่า lot การที่เรา lighter จะลงไป it would be a lot lighter than เพ่งที่เท้า focusing หรือ on the เพ่งที่ feet หัว or on the head มันจะสบายก it ว่า would be a เรา lot แค่ more รู้สึก relaxing รู้สึก and นะตอนเนี้ย comfortable ว่า could มี you ร่าง see กาย that ที่นั่งอยู่ now รู้สึกได้ไหม the body this เนี่ย sitting ก็ could you see ง่าย that ๆแค่เนี้ยเรานั่งอยู่เราก็รู้อย่าง see เช่นเราข when ยับ it's เคลื่อนไหว very อย่างเงี้ย easy มือเคลื่อนไหว when the เราก็แค่รู้ body ว่าร่างกาย moves มัน hand ขยับ moving เขยื้อนเค just ลื่อนไหว know that the body moves มันง่ายกว่า it's ที่คิด a lot มาก easier than จ you ริงๆ think แล้วการรู้ว่า actually to เรา know มักจะลืมเวลามีร่าง people กาย tend to อยู่เนี่ย forget เรา the บาง existence of ที the เราไปหลง body คิดหลง we ดูหลง we ฟัง wander off to เราจะ things ลื to ม see ว่า to มีร่างกาย feel อยู่ and we forgot about the body เราแค่ sitting the หัน body มา existence of the รู้ body สึก we ถึงมัน just บ้าง come ว่า back เรา to มีร่างกาย be ที่นั่ง aware อยู่ of the เดิน body that is อย่าง sitting เดิน or จงกรม walking อย่างเงี้ย for เราก็ example แค่ during รู้สึกว่า walking มีร่างกาย meditation we ที่เดิน just อยู่ knew that แล้ there ว is เดี๋ยว a จิตมันหล body ง that ไป is walking เราก็ then ก once ลับ the มาอ mind ยู่ wander off to กลับมา things ระลึ about ก the รู้ถึ things งร่าง then กาย come ที่ back to ที่เดิน the อยู่ body that is walking แต่ถ้าจิตมันชิน but ที่ if จะเพ่งแล้ว your เนี่ย mind tends มันแค่ to overfocusing แค่รู้ไปอี then กนิดหนึ่งว่ามัน just ล be งไปเพ่ง aware ที่ for เท้า another step that แค่ now the เนี้ย mind ค่ะ is overfocusing on the feet and that's all แล้วก็อะไรถ้าคุณทำอย่างไร and เนี่ยตอบไปแล้ว what should ว่า I do ถ้า and มันเจ็บ and มันปว if ดมากแล้ว you เหมือนแน่ if น you น่ะ there's a มั lot น of ร่างกายมัน pain จะค the ล้า mind ยๆมัน becomes มันเค the รียด body is so stressful ทั้ง and there's ตัวร่างกาย compression นะมัน if เค the รียด body is อันเนี้ย stressful ต้องรัก the ษา body นะคะ แนะ you นำให้ไป you รัก need ษา to go to see doctors if the การภา body วนา is stressful ไม่ได้คลายกล้าม the เนื้อ
นื้อ Dharma นอกจากคนทำเป็นนะ practice wouldn't คน be ที่ able สา to มารถที่ relax มี the ความ muscle สามารถพิเศษใน except การ for ที่จะ people who have อะไร special นะเดิน abilities ลม to ปราณเดินพลังชี่ได้ those อะ to ไรแบบ do เนี้ย chi แต่ flowing กล้ามเนื้อที่มัน but for the muscles มัน that สเตรส are อยู่ stressful แล้วเนี่ย มัน that จะมี is พังผืด tight และไอ้ตัวพั there งผื will ดเนี่ย be มันต้องหาทาง an รัก area ษา where มัน it's pain เว and ลา you need ที่ to พังผืดมันไปเกาะเนี่ยนะคะ เวลาที่หลังเราแข็ง รู้สึกไหมบางคนเนี่ย once หลัง they ข้างหลัง have เนี่ย the แข็งมาก กด pain ไม่ลง in เนี่ the ย back แล้วมั you นก็จะ can't แบบ push it มี down ความรู้สึก there ว่า will be มัน the มี feeling ความเครี of ยดอยู่ที่หลัง the อะ stress ความเครียดของ at ร่างกาย your นะ back it's อันนี้ the พอเวลา bodily ที่ stress ที่พังผืดมันไป once รัด the สมมุติว่า เป็นเส้นเลือดใช่ไหมคะ once พังผืด the มัน vessels the เส้น blood เลือดเนี่ยมันจะไป vessels หล่อเลี้ยง flowing ตัวกล้ามเนื้อผ่าน towards ผ่าน the กล้ามเนื้อไปเนี่ย muscles and มันไปรัด เลื then อดมัน it ก็จะ
มัน then ถูก there บีบเลื่อน there ก็ไม่ will เดิน be พอเลื่อนไป blockage เลี้ยงสมองไม่พอมัน and ก็ the ปวด blood หัว couldn't มัน flow ก็มึน towards the หัว brain ให้ then it makes the brain ไป become ไป dizzy รักษาอันนี้แนะนำให้ไปรัก and ษา you need to ส่วน go ถ้า to see ยังนั่ง doctor ไม่ for ได้ this ก็เดินไป cause ก่อน for this นะคะ case but if you couldn't มี see คำถาม sitting ไหมคะ down meditation you can walk ตอบ you คำถาม have หรือเปล่า is that answering your question Thank you, Ajahn. Can I may I know while I'm doing meditation, sometimes I have a sad thought or a sad incidents that arises. How should I handle it? what thoughts A sad thought. sad thought okay Yeah, okay or a sad incidents that Mhm. arises. How should I manage it? okay เขาถามว่าตอนที่เขานั่งสมาธิถ้าสมมติว่ามีความคิดที่เป็นความเศร้าหรือเหตุการณ์ที่เศร้าโผล่ขึ้นมาเขาควรจะทำยังไงดีครับ รู้ทัน รู้ว่าจิตหลงคิด mind คือมันต้องหลงคิด knows that the ไป mind wander off to ถึง think เรื่องราวอะไรก่อนสักอย่างหนึ่ง the mind ที่มันเศร้า will อะ wander off แล้ to วจิตมัน think ก็ of จะ that เศร้า sad story and it ให้ will รู้ make ทั the น mind ว่าหลง become คิด sad แต่ถ้าไม่ just ทัน be ก็ aware ตาม that the ให้รู้ mind ไปว่าจิตกำลัง wander ถูก off ค to วามเศร้า think ครอบงำอ if ยู่ you couldn't see ให้ that รู้ว่าจิตกำลังเศ knows ร้า that แหละ the mind was อ่า dominated by the ให้รู้ไปว่าจิต sadness มันกำลังเศร้าอยู่ knows that คือ the จิต mind เป็น is ยังไง sad ก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้น know นะคะ the เรา mind ก็ as ดู it มันไป really is แล้วเราก็ and พอ keep รู้ on พอรู้ปุ๊ observing บเนี่ย it เราก็กลับ once you มาอ know ยู่ it กับ then you can come back กรรมฐานของเรา to your object of แล้วเดี๋ยวมัน meditation จะไปนึกถึ and งเรื่อง then ที่เศร้าอีก it เนี่ย will go back มันก็จะ go มีค off วาม to เศร้า think of that แต่ sadness again บาง and บาง the ครั้งเนี่ sadness ยมัน will จะมี come มี sad story เรื่อง again ที่ and the เช่น sadness will arise but เรื่องบาง sometimes อ there ย่าง will ที่ be เข้ามาแล้ว some มัน stories คือ that จิตเราจะเศร้าหม come อง in เป็น and พื้นเล makes ยเนี่ย our อันนั้นอ่ะบางที mind มันเป็น sad as a มันเป็นค background ล้ายๆเหมือนเป็นกึ่ง that เขา sad เป็นวิบากด้วย is คื the อเรา sadness is จิ the ตมันเป็นพื้น consequence จิตที่เศร้าหมองอะ because แล้วเรา your แค่รู้ทัน mind มัน has ต้องอดทนแล้วก็ naturally รู้ทันมัน naturally to become sad เราไม่สามารถที่จะไป we have to บัง be คับให้ aware มั of น it หาย we ไป cannot control it to fade เรา away ได้ or ทำได้ go แค่รู้ away ทันมัน On- แค่นั้น our duty is to be aware of it only เราไม่ชอบใช่ไหม you don't like it do you ไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบ you ที่มันเศร้าหม you อง don't อะ like ใช่ไหม it คะ do you that is sad Oh yes, the sad incidents it interfere my meditations. ใช่ค่ะใช่ครับเขาไม่ชอบเพราะ รู้ ว่า ทันไปว่ามันไม่ชอบ สภาวะ just ที่ know เป็น that ปัจจุบัน it ที่สุด is คือความไม่ sad ชอบ ความเศร้าที่มันผ่านเข้ามา the เวลา present ที่ความ the เศร้ามัน present เข้ามา incident is that ผ่าน the เข้ามา sad เนี่ย the present moment is that the ให้จิตรับ sadness รู้เนี่ย comes จิตมันไม่เป็น for ก the ลาง mind to see มันไม่ช the อบ mind is not พอมันไม่ equanimous ชอบ the ปุ๊ mind บ is เนี่ย not มัน neutral it ดิ้น dislikes รนที่จะ so it's struggling ทำให้ to มันหายไป try to make it disappear ตัวที่เป็น therefore ปัจจุบันที่สุดที่ต้องรู้ the นะคะคือตัว present ที่ things จิต that you ที่ need มัน to ไม่ be ชอบ aware เนี่ is ย that the mind that ไม่ have ชอบ the ความเศร้าหมองอัน disliking เนี้ย disliking อื the ม sadness แล้วถ้าบางคนเหมื and อนกั for บ some people who ขี้เศร้าอะนึกออก like to ใช้ become คำว่าขี้เศ sad ร้าเดี๋ยวแปลไม่ออกคือ very often ชอบ sad very มักจะ often มีความเศร้าเข้ามา and เยือน they บ่อยๆ are นะ have นะ they คะ tend to be sad very ให้ easily รู้ทัน for those people you แล้ว need to เรา be จะเห็นเลย aware ว่าเดี๋ยว and then จิต you'll มันก็ see เศร้า that sometimes the mind is เดี๋ยวมันก็ sad ไม่เศร้า sometimes it's not sad แต่ปัญหาคือว่า but the problem เราไม่ is ชอบมัน you dislike ปัญ it หาไม่ได้อยู่ที่ความเศร้าที่มา the problem ปัญหา is ก็ not the sadness สิ่งที่ it's อยู่ the ปัจจุบัน disliking เนี่ยคือเราไม่ชอบ because เราไม่อยาก this ได้แล้วเราพ disliking ยายาม is จะ in the ความ present ไม่ชอบเนี่ยมันจะ you มัน don't จะ want พยายาม it ผลักออก the พอ disliking ผลักอ try อก to อะ push จิต it มันก็จะไป away เคล้าเคลียอยู่กับ and ส the ภาวะ mind will มันก็ comes มัน to ก็ be around อะไร with เห that มือนกับ disliking ยังไป and อยู่ it ร get วมกับมันอยู่ attached to that อืม disliking มันก็ไม่หาย and it won't ให้ fade รู้ทัน it ว่า won't จิต go มันไม่ away ชอบ จิตมัน so ไม่เป็น try to ก be ลาง aware of เห็น the ส mind ภา that วะ is อันนี้เราชอบ disliking เห็นสภาวะ the อัน mind นี้ is เรา not ไม่ชอบนี่ neutral เป็นเรื่องป you กติ see ของ different ส่วน phenomena ให and ญ่ you ก็เป็นอย่าง dislike นี้ it แหละ a lot of people เป็นธรรมดาแค่รู้ just ทัน like มัน this ว่าจิ be ตมัน like ไม่ this ชอบ just try to be aware that the ไม่อ mind ยากได้ dislikes you don't ใช่ want ไหม it right 谢谢老师。 I have been learning Luang Pu's teachings for over 2 years and have previously attended courses. In former practice, I do walking meditation, observing bodily movements and observing mind. In daily life, I observe the movement and stillness of the body. My question is, during walking meditation, my mind remains relaxed in its home base, without any overfocus, control, or suppression. However, it lacks agility and feels as it remains in a resting state of meditation.
there's a subtle tendency to create existent power in the practice, and my mindfulness seems low. As a result, the development of the wisdom is limited. Can Ajahn please guide me on my practice? Thank you. ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อมา2 ปีกว่า เคยเข้าคอร์สมาก่อน ในรูปแบบเวลาเดินจงกรมจะดูร่างกายเดิน ดูการกระเพื่อมขึ้นลงของจิต ในชีวิตประจำวัน ดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งคำถาม เวลาเดินจงกรมจิตจะอยู่กับวิหารธรรมอย่างสบายผ่อนคลาย ไม่เพ่ง ไม่บังคับ ไม่กดข่มแต่ไม่คล่องแคล่วว่องไวเลยรู้สึกว่าจิตเอาแต่ค้างอยู่ในสมาธิแบบสงบและยังแอบสร้างภพนักปฏิบัติขึ้นมาอีกด้วยสติช้าเจริญปัญญาค่อนข้างน้อยขออาจารย์เมตตาชี้แนะขอบพระคุณค่ะ ที่จริงรู้ว่าจิ In ตมันไปติดอยู่ actually, ในภพนักปฏิ just บัติ trying ก็ to ดี see แล้ว that นี่ the นะ mind, ก็มองอ you อก you ว่า could จิต see มันไป that ติ the ดใน mind ภพ stuck เพ in ราะส่วนใหญ่นักป the ฏิบัติ realm of Dhamma มัน practice, ติ the ดอยู่ทุกคน existence of Dhamma เป็นเรื่อง practice ธรรมดาเลย แต่ practitioners. ให้รู้ทัน That's very นะคะ normal. อย่าง Just เช่นเว trying ลา to ถ้า be เรา aware เดินธร of รมดา what อย่างเงี้ยเรา that เดิ that น it ไปไหน happens. ต่อไหนอย่างเงี้ย Whenever you go เราไม่ติด anywhere, ใช่ไหมแต่พอ you เราป don't ฏิบัติ have ปุ๊บเนี่ย that. But once, พอเราเริ่มป whenever ฏิบัติ you ปุ๊บ try, เนี่ย when you มันจะ start practicing, มันจะมีความรู้สึก then อัน there ห will นึ่ง be คื a อ feeling กำ that ลังปฏิ happens, บัติ which อยู่ is you มั are นก็เลยเข้าไปติด practicing. อยู่ในภ That's พ why นัก you're ปฏิบั stuck ติ in that realm or แล้วเวลามัน existence ติด of the Dhamma อยู่ตรงเนี้ย practitioners. ทุ So กค when รั้ง you're ที่เรา stuck in เริ่มป that ฏิบัติมันก็ realm จะ and that มันก็จะ existence, วิ่งเข้าไปภพ then เนี้ยแหละ you will ภพของ go นักปฏิบัติ to แค่ that แค่รู้ทัน kind of ว่ามันติด existence, ในภพของนักป to ฏิ the บัติ to the แล้วอย่างถ้า to that ถ้าจิต realm. มัน มัน If ค้างอ the ยู่ในส mind มาธิ stuck ที่เขาบอก into จิตมันค้างใน the สมาธิเนี่ย samadhi เวลา that ที่ you เรา said, มีฟอร์ม and ของนักปฏิบัติ whenever เนี่ย you มันไม่ have ใช่ฟ the อร์มแค่ร่าง posture of กาย Dhamma มันฟอร์มที่จิตใจ practitioners, ด้วย it's not only พอ the มันไปฟอ physical ร์ม form, but มีฟอร์มของนักป also ฏิบัติเนี่ยมันก็จะ in a physical นิ่งๆ physical เหมือนกับ look, but คอย it's all คอยประคอง you ความรู้สึก try ตั to วไว้เนี่ย maintain the you try to hold แล้ว on ทำมันจน to ชิน the เนี่ย awareness พอมันชินปุ๊บเรา till you ออกไป become อยู่กับโลกข้าง accustomed นอกเนี่ย to มันติดออกมาด้วย creating that. Once you go outside to work ถามว่า to ทำไงรู้ in ทันนะ spend your daily life, รู้ทันว่ามันติดอ it อกมา comes แล้วลองสัง it เกต comes ดู like เว that ลา as ที่เรา well. ลืมการ So ปฏิบั trying ติ to be ลืมเรื่อง aware, ของว่าต้อง try ป to ฏิ be บัติ aware เนี่ย and try to นะ see คะ when you forget about Dhamma แล้วจิต practice เรา and เป็นยังไง trying เป็น to ธรรมเวลา see ที่จิตมัน what เป็น the ธรรม mind is ชาติ like เนี่ย when มัน the เป็นยัง mind ไง is มันจะแตกต่างกัน is ถ้าเห็ natural. นความ It will ต่า be งตรงนี้ different. ได้ If you เนี่ย could see มั the นก็ differences, ไม่ then ไม่อะไรอะ you ไม่น่าหนักใจแล้วแหละ it เพราะว่า wasn't เวลาที่มัน much of the เข้าไปใน worry. ภพนักป Some ฏิบัติเนี่ย it wouldn't เราจะ be รู้ทัน so ได้ much เพราะจิตมัน difficult จะไม่เหมือนกัน because ก็ the แค่รู้ทันมันว่ามันเข้าไปในภ there พนัก there ป will ฏิ be บัติ difference คือ from จริงๆแล้ว between these two เรา minds. ติดภพตลอดนะ Actually, a lot of ไม่ people ภพนั้น stuck ก็ภพ into นี้ different นะคะ realm of แต่อันไหน existence. ที่เรา But for the รู้ realm จักมา of แล้วเนี่ย existence that we พอมัน are เข้าไปเนี่ย familiar with, เรารู้จักมา whenever แล้ว it เนี่ยเราจะรู้ได้ enters to ได้ that realm ง่าย again, กว่า we'll be easily be aware of เวลา them. ธรรมดาที่ไม่ปฏิบัติเนี่ย When you're เคย in เคย your รู้สึก daily ไหม life, ว่า do จิต you เป็นยังไง feel how what รู้ was ได้ the นะ mind like? Could you see that? Could you feel รู้ได้ that? แล้ว Good. เวลาปฏิบัติเนี่ยมันเหมือนกัน And ไหม when you practice, is it different from that? 就是因为看到了这种对比，才意识到自己修行的时候还不够自然放松。เพราะว่าเห็นความต่าง เห็นความต่างกันนี้ก็รู้ว่า Because I ป see ฏิ the บัติยังไม่ differences, ธรรมชาติ so I เพีย know งพ that อค่ะ my practice มัน isn't ไม่ต้องทำ natural อะไร enough. มันก็รู้ไปอะว่า Actually, เนี่ย you มัน don't เข้า have มา to do ในภ anything. พนั I กป just ฏิบัติแล้ว knows ส่วนใหญ่ that นักปฏิบั now ติ you ก็ติด are in the realm ใน of ใน existence ภพ of เนี่ยเป็น Dhamma เรื่อง practitioners. ป This ก is ติ very นะคะ normal for แค่ Dhamma รู้ทันมัน practitioners. เท่านั้นเองว่า Just trying อัน to นี้ be เรา aware of เนี่ย these, เป็นจิตของนักปฏิบัติ that ละ this is the mind of Dhamma ถ้ารู้ทันมัน practitioners. เนือง If ๆเดี๋ยว you มันจะ could ค่ be อยๆค aware ลาย of อ it อกมา from ได้ time to time, แต่ถ้า then ไม่รู้ you'll ทัน be จริงเรา relaxed จะ more. เหมือนกับ But if you can realize that, จะไปติดแงกอยู่กับมันไปติด you'll be ค้างอยู่ stuck กับมัน in นา that น realm for a นะ long คะ period of ที time. นี้ Therefore, เวลาที่ when you รู้สึกว่าจิตมันไม่คล่องแคล่ว know ไม่ว่อง that ไว the mind ส่ is วน not ใหญ่เนี่ยมัน swift, พอออกมาจาก once you ภ get พนัก out ป of ฏิบัติ the แล้วเนี่ยมัน realm ติด of the ออกมาด้ existence วย of อะ Dhamma จิต practitioners, ที่มัน that kind of mind นิ่ง will เกิน be ปกติ replicated to คืออาจจะไม่ be ได้ติดนิ่งนะ still แต่มันนิ่งเกินธรรมชาติธรรมดาของ more จิตเรา than อะ usual. ก็ให้สังเกตไป So try to be นะคะ aware ถ้า and notice ถ้า that.
that it เห็น happens. ว่ามันติดอยู่ If เนี่ย you could see นะ that, คะพอมันหลุด if ออก you มาเนี่ย could มัน know ถึง that จะ you're เห็นว่า stuck จิ in ต that, ที่มันต่าง you เป็น will ยังไง feel the difference แล้วเรา between เรา these ไม่ได้ minds. อะไรต้อง And เว we, ลาที่จะเกิด when สติขึ้นมา the มีจิต mindfulness ที่เป็นผู้รู้ขึ้นมาเนี่ย
ตัวนั้นน่ะ or มันจะ know เป็ what น mind จิตที่ arises. มีความคล่องแคล่วว่องไว That's kind of อย่าง mind ที่ is the อ mind ยาก that ได้ is ตอน has นี้ the ถ้ายัง quality ไม่ of ได้ being ยังภาวนา swift ไปแล้วยังไม่ได้ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องไป as you wanted. ไม่ต้องไป And แสว if งหา you มัน don't ถ้าเราภาว achieve นาได้ that ถู kind ก of เดี๋ยว mind มัน yet, เกิด do ขึ้น not เอง try to striving นะ for คะ it. If you practice correctly, then it will อันนี้ happen ก็ on จ its ริ own. งๆถ้า In เดินจง fact, กรม if แล้ว you รู้ว่า do ร่างกาย walking เดินได้ส meditations, บา you ย could ก็ใช้ see เดิ the นจ body งกรมไป walking เป็น in วิ a หารธรรม calm, in a ได้ relaxing way. นะ You คะ could do ก็ that คอยสังเก as ตแล้ว your กัน home ว่า base. เว But ลา try เดิ to นจงกร notice มน่ะ that while เป็นอย่าง walking หนึ่ง meditation, สมมุติ you ว่า see that ไปเดิ while นช็อปปิ้ง walking ก็ is เป็นอีก one อย่างหนึ่ง thing, and นึกออก while ไหม going shopping, เพราะว่า walking in a มันจะ shopping มีโหม mall ดพิ is เศษ another คือภพ thing. นักปฏิบัติ It's นี่แหละ คือ different. โหมดพิเศษที่ This ว่า is เนี่ย the มันจะ different เริ่มทำงาน mode ตอน when ที่เรารู้สึกว่า you เราต้องปฏิบัติ do when อื you ม practice and สั when งเกตให้ you're ทัน รู้ spending ทัน in มัน your ไป daily life. นะคะ เดี๋ยวพอรู้ Just ทัน trying มั to น be เรื่อยๆ มันก็ aware จะ of ค่ these, อย then ๆ you'll start to หลุดออกจากมันจาก be จากตร able งนี้ได้ to แต่ get ว่า out of มัน that ก็จะไปติดภพ zone. อื่นอีกนะ But คือยังไง then เนี่ย then you เรา will ยัง be ต้องอยู่ stuck ในภพนั้น in ภพนี้ตลอดเวลา เช่น other เวลามี realm of มี existence โท again. สะแล้วก็ติดอยู่ในภ For พของ example, if you อะไร have อะ the อ aversion สุร of กา anger ย arises, you อะไร will พวก stuck. เนี้ย You คื will อ be เรายังติดภพ in อยู่ the เพราะ realm ว่ามัน of จะมีผัสสะเกิดขึ้นตลอดเวลา the พอมีผัส demon สะปุ๊บเนี่ยจิตมันก็จะ demons. เอ่ Then อ กระ if เพื่อม any contact นะคะ happens, ไปอยู่ในภพนั้น the บ้าง mind ภพนี้ will บ้าง move toward เป็น different เรื่องป realms. กติค่ะ ไม่ต้อง It's very ไม่ต้อง normal. พยา It ยามไป happens กำ to จัดมัน everyone. Do แค่ not try รู้ to ทัน get มัน rid เท่า of นั้ it. นเอง Just try to be aware of them. 感恩老师，我现在就是说，因为他的那种不灵敏啊，让我就是心不太跑去想，觉性呢，就是也就升起的比较少，就特别难去记住这个就心跑去想的这个境界。但是实际上我又是一个比较容易去想的人，所以就请老师在这方面再帮我开示一下。เขาบอกว่า She เพ said, ราะว่าจิตของเขาไม่ค่อยคล่อง my แคล่วว่อง mind ไว wasn't swift. ก็จิตของเขาก็ไม่ค่อย My ไหลไปคิด mind อะก็เขาก็ doesn't รู้สึ like ก to ว่า go to think of ส other things. ติเกิดได้น้อ So ย I think ก็ไม่สามารถ mindfulness จำสภาวะได้ happens ค่ะ very ก็ขอคำแนะนำจากอาจารย์ rarely, ค่ะต้องฝึก and I couldn't. The mind อย่างสม่ำเส cannot. มอ The ต่อ mindfulness เนื่อง cannot นะ recognize คะ the phenomena. มันต้องอาศัยการ Ajahn ฝึก said that you need แล้ว to train เมื่อ practice จิตเราสร้างเหตุเนี่ยคือ consistently. เราต้องสร้างเหตุ So กับ our การฝึก duty เนี่ is ยแหละ to การปฏิบัติเนี่ยทำตามรูปแบบ to เนี่ยนะ cultivate คะ the cause สร้างเหตุใหม่ by เมื่อ doing เหตุ formal มัน meditation. มัน If the เราสร้างไว้ causes พร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผลมัน is จะเกิดขึ้นเอง sufficient, เราบัง then คับ the ให้ผลมัน result เกิด or ขึ้นไม่ได้ effect คือ will ผลเนี่ยคือ arise on เรา its อยาก own. ให้สติ We เกิด cannot ขึ้น control เย the อะๆใช่ไหม result. อ่ะ If you want เรา the ทำให้ mindfulness มัน to เกิด happen ขึ้น very มา often, ไม่ได้ then you แต่มัน cannot จะ you เกิดของ cannot มันเองเมื่อเห make ตุ it พ to ร้อมก็ happen. คือเราพามัน It เอง will happen whenever ฝึก the ไปเรื่อย causes ๆจน are จิตมัน sufficient. We เห็น have สภา by วะ training เนือง till we could ๆแล้ว recognize the phenomena ถึงจุดห from นึ่ง time to time เมื่อ up to one point เมื่อ when จิตมันจด the จำสภา mind วะนั้นได้ could recognize the เดี๋ยวสติมัน phenomena, เกิดเอง the mindfulness will นะ happen คะ on its own. ตอนเนี้ยมัน Now ยังไม่ได้ดังใจใช่ไหม it's not เรื่องของ according เรื่อง to your อยาก will ให้สติเกิด yet เยอะๆรู้ทัน because มั you น want ว่า a อยา lot กให้สติเกิด mindfulness เยอะ happens very ๆ often. ทำอะไรไม่ได้ Just be ให้สร้าง aware เหตุ that ไป you want it to นะคะ be ทำรูปแบ happen บ very แล้วก็ frequent. เจ We ริญ can't do anything เอ่ else อ but เจ cultivating ริ the ญสติใน causes ชีวิต by ประจำวัน cultivating ด้วย mindfulness in นะคะ daily life จ as ริง well. ๆคนที่ถนัดเรื่องการ The รู้ people who รู้ถึงร่างกาย very ที่ competent เดินเนี่ย to be aware of the body walking is จะ who เอาไปฝึ will กในชีวิต be ประจำ able วันได้ to แล้วเดินไปห้อง use it น้ำเดิน in ไป daily ทำ life, โน่น like ทำนี่ walking เรา to ก็ a หมั่นมา walking รู้ถึง to the toilet, ร่างกายที่มันเดิน to here and there, and รู้ they ถึง be การ aware มีอ of ยู่ the ของร่าง body กา that ย is ที่มัน walking, เดินมัน know ยื the นมันนั่ง existence of the มันนอน body that is sitting, walking, lying นะคะ down, อันเนี้ยก็เท่ากับเราจะ standing. ได้แต้มเพิ่มขึ้น This แทน is ที่ when จะ you รู้เฉ get พาะ some more points, ในช่วงเวลาที่เรา few ทำรู more ปแบบ points เนี่ย if เราก็ you จะได้แต้มจากการที่ can เรา cultivate หมั่นมา the สนใจมันอะ uh, สน you ใจร่าง you กา pay ย attention ที่มัน to the นั่ง body ยืนเดินนั่งนอน doing different postures เราก็ in จะ daily
life สร้างเหตุให้ that ถึงพร้อ you มได้ are cultivating ได้ the ดีขึ้น causes นะ to คะ make it to become fulfilled 感恩老师指出我这个想要，因为确实，生活中看到他身心就是这种重复性的这种模式，是真的很苦。然后确实是希望通过这个觉知觉性来断苦。就虽然四圣谛教导我们说要去知道苦，但我发现我是希望通过知道苦来断苦，就心他这方面是，很狡猾。
所以你的问题是什么？所以我的问题是，当我就又看到自己身心重复的这种强迫性的模式的时候，就我已经看出来了，我也知道接下来它可能会发生的什么，但是我发现自己就是，什么都做不了，就是看到根尘处，然后产生了这个受想思，然后这个受想思呢，就我觉得我是觉知到了，但它会继续去引发新的根尘处，这样不断的造作的有下去，就突然间我发现这个心已经开始抗拒和挣扎了，就陷入到苦里面，然后自己会不自觉的是通过刺激自己的觉知，就比如说通过不断的经行，或者是不断的去动，然后希望能够去断掉这个苦，希望断掉这个事情接下来的发展。但是最后就是说，这个事情它还是继续去发展了。我的觉知呢，我觉得通过刺激这个觉知，也觉知了，也有醒过来的感觉。可是就是它好像只是在那一瞬间醒过来，但是在整个这个模式的当中啊，它根本没有起到切断的作用。就相当于是说做了一个大梦，然后只是在其中的一个小梦里面醒过来了。小梦里面醒过来之后，那个大的梦，它仍然还在运行着。直到最后他自己醒过来，就是一点办法都没有。เขาที่เขาเล่ามาก็ประมาณ She told เขาจะอยากให้ she พ้นทุกข์ want แต่ to ก็ end เขา suffering, ก็รู้ว่า but ในใน she ในอริยสัจ in สี่ the Four ก็ Noble สอน Truths ให้เราก็รู้ teach ทุกข์ to know แต่ว่า understand suffering, สำหรับเขา but for เขารู้ her ทุกข์จะ she เพื่อให้ can พ้นทุกข์ understand เพื่อให้ suffering to ไม่ end มีความ suffering. ทุกข์เขาได้สามารถเห็นว่า She can จิต see สร้างภพ that the ตลอ mind ดเวลา creates แต่ a ว่า persona all the เห็น time, แล้ว create ก็ existence all the เขาก็ time. จะพ But ยายาม she กระตุ้นให้สติ try ให้เกิดขึ้ to น arouse แต่ว่า mindfulness, เหมือนจะสติเกิด but ขึ้นสามารถ the เกิดขึ้นได้ mindfulness can ขณะเดี come ยว up แต่ว่า only ยังไม่สา a มารถ few moments, but ยังไม่ cannot สามารถให้ความทุกข์หายไปได้ค่ะ reduce or end the suffering. ความทุกข์หายไปได้เมื่อเรา Suffering will end เป็นพระอรหันต์ when you achieve ทุก arahantship. ข์เนี่ยมันมีหลายระดับนะคะ Suffering ความ there ทุกข์เนี่ย are ทีนี้ many การ levels. ที่เรามา The way you ปฏิบัติ practice ภาวนาเนี่ยนะคะ when คือจุ we ดมุ่งหมาย practice เราเพื่อ the ความพ้นทุก objective ข์ is the end of แต่ทุกข์เนี่ย suffering, มันก็มี but อยู่หลายระดับ suffering has แต่ในเบื้อง different แรก grades. เนี่ยเราต้องรู้จักมันก่อน Initially, we need to เรา understand ไม่ them. มีหน้าที่ We ไป don't กำจัด have มัน the duty ตัว to ที่จะไปกำจัด eradicate ทุกข์ได้ them. คือตัวปัญญา The function of eradicate suffering บุค is คลล่วง wisdom. ทุกข์ได้ด้วยปัญญา Wisdom will คือ be ปัญญามันต้องถึง ended พร้อมก่อน with ความทุกข์มันถึง suffer จะ with หายไป wisdom. ทีนี้ Suffering will เรา end with การภาวนา wisdom. แล้วเนี่ยเราไม่ได้มุ่ง From ว่าภาว our นาไปก็ต้อง practice, ฆ่าความทุกข์ we ไปเรื่อย don't ๆ need มันไม่ใช่อย่าง to นั้น to มันมีขั้นมีต remove อนของมัน suffering. There เบื้ is องแรกเนี่ย process, เรา there สร้าง is เหตุ steps in คือการ in พาไป rid ดู of suffering. That รู้ we กายรู้ใจ we นี่แหละ practice the นะคะ cause. ความ The ทุกข์เนี่ย the ก็อยู่ cause ที่ is อยู่ the ที่ใจนี่แหละ practice to know เว to ลาที่ know กาย and มั to นเจ็บ see ปวด suffering ใน in ใจ body มัน and ก็ mind. ไม่ชอบ The มันก็ทุก suffering ข์ in this ใช่ไหม body, we feel ทีนี้ pain เราต้องมา and เริ่มจาก we start with รู้ทุกข์ก่อน knowing the นะคะพอ suffering. รู้ทุกข์ปุ๊บเนี่ย When we know รู้ suffering, คือรู้จักความทุกข์ we ด้วยการ understand ดูกายดู suffering ใจ by ในเบื้องแรก seeing จนกระทั่ง this เรา body and mind รู้กายรู้ใจ until มี we เกิด see สติ this body and mind. We มี have จิตตั้งมั่น mindfulness มีความ and เป็นก have ลาง อย่าง upright, ที่หลวงพ่อ stable ท่านสอน mind, บอกว่า neutral มีส mind. ติรู้กาย Be รู้ใจ aware, like Luang Po teach to be ตามความ aware เป็น of จริง body and ด้วยจิต mind ที่ตั้งมั่นและเป็น with กลาง a ตอนเนี้ยเราอยู่ในช่วง impartial ของ and การที่จะ stable พัฒนา mind. ตัวสติ So we are on the ที่ process จะไป of รู้กายรู้ใจ developing ตามความ the เป็นจริงความ mindfulness เป็นจริง to คืออะไร know body and mind as they คือ are. ไตรลักษณ์ What is as ค they วามเป็น are? จริงคือ As ค they วาม are, they are ไม่เที่ย the ง three เป็นทุกข์เป็นอ characteristics. นัตตา It's impermanent, จิตต้อง suffering, ไป and ประจักษ์ non-self. สิ่งนี้ก่อน The mind จน needs ยอม to รับว่า be สิ่งทั้งหลายเนี่ย มัน realizing ไม่เที่ย this งมัน truth เป็นทุกข์และมันเป็นอนัต and ตา see everything ถึงตอน is นั้นน่ะปัญญามัน impermanent, ก็จะค่ suffering, อย and ๆพั non-self, ฒนาขึ้น and มา your wisdom will เมื่อปัญญา gradually พัฒนา develop. ขึ้นมาเนี่ย When wisdom develop, ในเบื้องแรกเนี่ยมันจะ initially ไปละ it กิเล will ส remove the defilements. ได้แค่3 ตัว Only แรก three คือละ first ความเห็นผิด defilements ว่ากาย is ใจนี่ the เป็น wrong view นะคะ that ละ this body is เอ่อ and mind is วิ the จิ us. กิจฉา It ค will วามลังเล reduce สง the สัย doubt, the และ uncertainty in the ศีลปต practice, ปรามาส and it ความ will งม reduce งายในภ the พในศีล superstition in the มันละแค่3 ตัว practice. แรก
ในเบื้อง if ต้ you น reduce these 3 นี่ก็ defilements, ภาวนาเหมือนเดิม that's the ไป first เรื่ stage อย of ๆนะคะจนกระทั่ง stream จิตเนี่ย enterer. มันพัฒ And นา then ไป you keep สู่ practicing การที่ more and มัน more. If you มัน progress ประจักษ์ to ว่าร่างกาย realization เนี่ยเป็ that นทุกข์ this ร่างกาย body เป็น and ตัวทุกข์ mind is pure พอมัน suffering, ประจักษ์ว่าร่างกายเป็นตัว when ทุกข์ it เนี่ยมันก็ realized จะละ this กิเลส body ได้ and mind is อี pure กระดับหนึ่ง suffering, it ซึ่ง will เราเรียกว่าพระอ reduce, นาคามี it will reach another พ step อถึง in ที่สุดแล้วก็เห enlightenment ลือแต่อะไร is เหลื the อแต่จิต non-returner stage. เมื่อเรา At the เรา last ภาว stage, นาไปเรื่อยๆจน only เห็น the ว่า mind ตัว is จิต the นี่แหละ problem. คือตัวทุกข์ If you need to realize เมื่อ that มัน the แจ้ง mind แจ้ง is ทุกข์ตรงนี้ truly แล้วเนี่ย มัน suffering, ถึงจะ when it ละ break ได้ through to this เราไม่มีหน้า truth, ที่ละทุก it ข์นะคะ will ทีนี้ get rid of เวลา suffering เรา by ภาวนา itself. แล้ว It's not เรา our ก็ duty to จะ get rid ข้า of ม suffering. ข้ามขั้นน่ะว่างั้น When we practice, we usually จะไป want ละทุกข์ to จะทำให้ทุ go กข์หายไป beyond มัน the ไม่หาย stage. หรอกแต่เรา We ต้องสร้าง want to เหตุ rid of เหตุมัน suffering. ก็เป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่บอก เมื่อ Instead, กี้ we ก็ should คือเรามาเรียน develop รู้ in ก่อน stages. มาพั We ฒนา start ตัวส with ติให้เกิดขึ้นก่อน understanding, แล้ with วตัวสติ mindfulness. เนี่ยมันก็จะ We develop นำ mindfulness, พาเราไป and สู่ mindfulness will lead you เรื่อง will ข lead อง you การเจริญ to ปัญญา see and เมื่ practice อปัญญา wisdom. แก่รอบเต็ม When ที่ you เนี่ย ปัญ practice ญาจะเป็น wisdom ตัว to maturity, เป็นตัว wisdom will เรียก function, เป็นตัว will wisdom ละ will remove เป็นตัวละ remove เป็นตัวที่จะไป will get rid of ประหาร will execute อวิชชา those ignorant เป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่ in เกิด steps. ปัญญาแล้วมันจะประหารไป With เลยนะ wisdom is แต่ not ปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ removing รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เรา ignorant ยึดเมื่อนั้น totally ก็ทุก at ข์ once. Wisdom will let you มัน see มั that นรู้ละ whenever มันเริ่ม you รู้เป็น attach ขั้นเป็นต to อนอย่างที่บ something, อกเมื่อ you กี้เพราะ suffer. ฉะนั้นเนี่ย So การที่ we'll รู้ทุก see ข์ในช่วงแรกเนี่ยเป็นเหมือน initially เรา when แค่ you เรียนรู้มัน understand แต่ suffering, เราไม่ it's ได้ just ไป a lesson to learn เอ่ about อพ suffering. ยายามทำให้มัน We are หาย not ไป trying กำ to จัด get มัน rid of suffering yet, หรือ uh, ประ to หารมัน to นะ execute คะ them. Not มัน yet. ยังไม่ถึงขั้นตอ It's น not นั้น that stage yet. เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรา So ก็ยังทุกข์อยู่ we still suffer. เราก็ยังทุกข์ We ยังต้อง still เรียนรู้ suffer ยังเป็น and ผู้ to ศึกษา learn. อยู่ We are still learner. ต่อให้เราบรร Even ลุธรรมใน though ขั้น you ต้น เราก็ยังเป็นผู้ attain ศึกษา the อ first ยู่ stage เรียนรู้ควา of มทุกข์อันเนี้ย stream เพราะ enterer, ว่าอะไร you เพราะว่า still ปัญ call ญา a มันยังไม่พ learner อ because you haven't ทีนี้ accumulate ให้ enough ทำตามขั้น wisdom. ตอนไป So นะคะใน you เบื้อง should ต้นเนี่ย practice คือมี by สติ steps. รู้กายรู้ใจ First, be แล้วเราจะเห็น aware ความ of จริ this ง body and mind, ว่ามัน and ไม่ then เที่ you ยง will เป็น see that เป็ this น body ทุกข์ and เป็นอนั mind ต is ตา impermanent, suffering, and แต่ non-self. ไม่ใช่ว่าพอเห็นความจริงแล้วมัน Is จะ when you ค see วาม this ทุกข์มันจะ truth, หายไป the suffering มัน won't ยัง go ไม่ถึง off. It's not that ในขั้น stage ตอนนั้น yet. นะคะใจเย็น Just be ๆภาว patient. นาไปเรื่อยๆ เดี๋ยว Keep เราจะค่อยๆ พั practicing, ฒนา and เป็น then ลำ you ดับ will ลำดับไป progress นะ step คะ by step. 感恩老师，我就是因为不断的有的看到这个自己强迫性的这种重复的模式，一次一次被骗，然后但是一次一次还是会掉进去，然后就是开始发现有一点不会去相信这个五蕴六处了，就是总是被他骗，就明明看到是这样，感受到也是这样，但是最后还是被骗了。不太相信五蕴六处了，有一点松动，但同时就是因为在这个过程当中试图用觉知去处理它，就是感觉自己好像对这个觉知的那个信任也不太相信，也不太相信了，感觉有这样一点，请老师开示一下。เขาบอกว่า She เขา said มักจะถู she กหลอก often มักจะ get ถูกหล deceived อก by เขา defilement. ก็ไม่ She ค่อยเชื่อ don't ขันธ์ believe ห้า that ไม่ค่อย five เชื่อขันธ์ห้าก็ five จิตก็คลาย aggregates ตัวนิดหน่อย เขาก็ and the พยายา mind ม relief เอาส release ติ a ให้ bit. จัดการนี้ She จัดการ used อาการนี้ mindfulness แต่ to ว่าก็ทำให้เขาก็ไม่ take ค่อย care of มี this, ความมั่นใจในส and ติ she ด้ is วย not ค่ะก็ขอ confident คำแนะนำจากอา out จาร in ย์ her ค่ะ mindfulness. So ask for คือ your สติ guidance. เนี่ยมันเราสร้างให้มันเกิด The อย่างเช่นเวลา mindfulness, มีกิเลสมาแล้วเราบอกว่า when you เนี่ย have เราจะเอาสติ defilements, ไป you ประหาร create mindfulness to rid of the เรา defilement. มีเจตนาที่จะจั That's ดการอะไรตรงนั้น intention to manage. ตัวสติตัวนั้นน่ะ That mindfulness ถ้าไม่ใช่สติ is แท้ not ๆที่เกิดขึ้น true เองตาม mindfulness that ตามธร happen รมชาติแต่ถึง naturally. เกิดขึ้นเองเมื่อ It happen มีเหตุปัจจัยพร้อมก็คือมันจำส with ภาว it. ธรรมได้เนี่ย True cause is มัน that ก็ไป remember ทำ of ไปจั the ดการอะไรไม่ได้ phenomena. หรอก It มันจะมี won't be ทุกข์ซ้ำซ้อน effective ที่ว่าเรา to ต้องมี get ภา rid ระ of ในการสร้าง suffering. สร้างสติ It will be ขึ้นมา another level of สิ่งที่เราสร้าง suffering. ขึ้นมาเองแล้ว You ก็จะไป suffer ประ to หารกิเล create ส those คือเรา mindfulness ยังไม่ได้ to rid ยัง of ไม่ใช่ suffering.
ไม่ใช่ You คุณ are ธรรม not ของเรา you ที่ are จะไป yet ประ that หารกิเลส stage ตรง to นี้ rid แต่ of ถ้าเรารู้ suffering, ทันกิเลส but เมื่อเกิ you ดขึ้น should be แล้วเราไม่ aware ทำตาม and กิเลส know อันนั้น of those defilements and ถื don't อว่าเรา follow ได้ those ฝึกความ defilements
that's ความอดท already น a good อดกลั้ enough นใน practice. การที่จะ You ไม่ have คล้อยตามกิเล patience ส not to ไม่ follow ไม่ให้กิ the เลสมันลากเรา defilements. ไปทำในสิ่งที่ Don't let it bring ไม่ you ถูก to ไม่ do ควรหรือสิ่ง bad ที่ผิด thing ศีล or นะคะ immoral thing. ตอนนี้เราแค่รู้ So ทัน you เวลามีกิเลส just เกิด be ขึ้นเรารู้ aware ทั of น มี defilements กิเลสเกิดขึ้นแล้ว and นะ aware แต่เรา that ไม่มีหน้าที่ defilements ไปทำอะไร arise. กับมัน It's เรา no duty of us หน้า to ที่เรา rid แค่ of รู้ them ทัน or เท่านั้นเอ manage ง them. นะ We คะ just แล้ว be เดี๋ยวปัญ aware ญา of มันจะ them เป็นตัว and ตัวที่ later จัดการ wisdom กับ will กิเลสไป help ตามลำดับ manage them gradually. อืม 感恩老师。 ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ เบอร์ 3 ค่ะ I have been learning Luang Pu's teaching for 5 years and I have not attended any courses. In formal practice, I observe the breath of mantra for sitting and walking meditation. In the morning, I spend 30 to 45 minutes in both sitting and walking meditation, followed by listening to Luang Pu's teaching on YouTube for 30 minutes. Before sleep, I practice sitting and walking meditation for 1 or 2 hours. In daily life, I recite Buddha while taking public transport and observe feeling on my feet. My question is, I think a lot during work. Sometimes my mind will wander for 1 or 2 minutes and think about work during meditation. If thinking is too much, I can't meditate. Can Ajahn please give me some advice? ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อมา 5 ปี ไม่เคยเข้าคอร์สมาก่อน ในรูปแบบเวลาดูลมหายใจ นั่งสมาธิ และเดินจงกรม จะบริกรรมพุทโธไปด้วย ตอนเช้านั่งสมาธิและเดินจงกรมประมาณ 30-45 นาที หลังจากนั้นฟังเทศน์ของหลวงพ่อ 30 นาที ก่อนนอนจะนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม 1-2 ชั่วโมง ในชีวิตประจำวันเวลานั่งรถสาธารณะจะบริกรรมพุทโธและดูเวทนาของเท้า คำถาม เวลาทำงานต้องใช้ความคิดเยอะมาก เวลานั่งสมาธิจะใจลอยไปคิดเรื่องงาน 1-2 นาที ถ้าเกิดคิดเรื่องงานมากเกินไปเขาก็จะภาวนาไม่ได้ ขออาจารย์ให้คำชี้แนะด้วยค่ะ จริง ๆ ปกติมากเลย In นะคะ fact, คน that's ธรรมดา very ที่ต้องใช้ normal. ความคิดเย When อะ you ๆ เนี่ย work มัน with a lot of เวลาเรา thinking, มานั่งเนี่ย when จิต you มันจะไป come คิด to เรื่องงาน sit and meditate, you always come and think of ไม่ your ได้แปล work. ว่าภาวนาไม่ได้ That's นะ not แค่รู้ทัน thing ว่าจิต wrong มัน or หลง that คิ you ด cannot เพราะ practice. จริง ๆ เวลาเรา Just ทำ be อะไร aware เนี่ย that จิ you ตมันคิด go ใช่ไหม off to มัน think. ก็จะเหมือนกับ It's a habit. When we มีการ work, ทำงานเกิดขึ้น there's a lot of thinking in our ก็ work. จะหมก So มุ่นน่ะ it's อย่างงี้ มัน obsessed จะมันง่วนอยู่ with กับ those การคิดเรื่องงาน issue, ที those นี้พอ work. เวลาเรา So เรา when มานั่ง we ภาวนาเนี่ย come to sit and ไอ้ meditate, ลักษณะของ we this เรียกว่าอะไร ไอ้การหมุนติ้ว nature ๆ อาการของการคิดเนี่ย มัน thinking มันยังไม่ in ไม่หมด rotating ไป is still เพราะฉะนั้น keep เนี่ยมันก็จะเข้ามาก rotating. วนการภาวนา It will เช่นเรากังวลเรื่อง interfere เรื่อง with งา your นบางอย่างเนี่ย meditation. จิตพอ Your กังวล worry ปุ๊บไอ้ความ about กังวลเนี่ย the มันจะพาเรา work ไปคิด will lead you to think, คิดแล้วก็กังวล think and ใช่ worry, ไหมแล้วทีนี้ จิต and มันก็จะทิ้ง it ตัว will กรรมฐาน forget the เป็นปกติ meditation. เพราะ That's ถ้าคน normal ทำงานด้วยความคิดเยอะๆ กว่าจะ because when you ท work ำให้ with ให้ lot of ให้จิตมัน thinking, before you สงบ can ลงได้บ้าง calm เนี่ the ย mind a มันต้องใช้ certain เวลา level, it take ใช่ไหม time. เพราะฉะนั้นเวลาถ้ามันไปคิด So น่ะเราก็แค่รู้ทัน when ว่ามันหลงคิด it go off มัน to จะคิดเรื่อง think, อะไร just be ไม่ aware สำคัญ that สำคั it ญ go ว่า off เรา to รู้ think. ทันไหมว่าจิตมันหลงไปในโลกของ Just ความคิด it's not important เพ what ราะ is ฉะนั้นเนี่ย thinking. ถ้าเรารู้ Just ทัน be ได้เรา aware ก็ that ภาว it นา go ได้ off and ภาว think. นาเรียบร้อยแล้ว That's เรารู้ทันว่า already จิตมันคิด practice. มันจะไปคิดเรื่องงาน It คิ can ดเรื่อง think of the work. It อะไร can think อย่างอื่น of เรื่องครอบครัวเรื่ the องโน้นเรื่องนี้เนี่ย family อา or การของมันอันเดียวกัน whatever แล้วสิ่งที่เรา way. ต้องรู้ It's the ก็คือ same อันเดียวกันก็คือ same รู้ทันว่า nature จิตมัน of หลงไป thinking. Just be นี่คือภาว aware นาได้ that นะ it go off, เนี่ย that it forget. ถ้ารู้สึกว่าภาวนาไม่ได้เนี่ If ย you think you ลึกๆเนี่ย cannot คืออยาก meditate, ให้มันสงบใช่ไหม mean deeply you have the อืม the idea อยากให้ attitude มันหยุด that you คิด want น่ะ it to be พูด calm, ง่าย want it to stop thinking. ๆซึ่งจริงๆ ธรรมชาติของ That จิตเนี่ย is not the มันคิดตลอด nature. เวลานะ The nature of the เวลา mind เรา is ฝึก to มารู้ think. ทันว่าจิตหลงคิดเนี่ย When เท่า you กับ are เรา aware of the มา thinking, that you go สร้างความเคย uh, ชิน about creating a new ให้มัน habit รู้สึกตัวขึ้น to มา be เวลาที่มันเข้าไป aware, อยู่ในโลกของค to วามคิด be น่ะ uh, ไอ้ความเคยชินอันเนี้ยมันก็ mindful. ต้องใช้เวลา So this คือมันต้ new องใช้เว habit ลามันถึงจะ will กลายเป็น take ความเคย time ชินพอมัน before มี it ความเคยชินที่จะรู้ become ทั a น new เวลาที่จิ habit ตมันหลงไป to be คิดปุ๊บเนี่ย aware.
มันก็จะเห็นเลยว่าพอหลงคิด If จิ you ตมัน see จำสภาวะธรรม that ได้แล้ the วเนี่ย mind go off to มันก็ think จะรู้ and ทั if น you ได้เลย remember the ถึง phenomena แม้ว่าเรานั่งภาวนา and it อยู่นั่งส will มาธิ be เนี่ย mindful easily เวลาคน easier ที่ next ใช้ time. คำพูดว่านั่งสมาธิเนี่ยมัน If มักจะ you ไป sit and นึกถึง meditate, ความสงบ you will ใช่ไหม imagine about เอาเป็นว่านั่ง sitting ทำรูปแบบเนี่ย calmly. นะคะ You แล้ว practice รู้ทันไปเลย formally and ว่า imagine จิตมัน thinking หลงไปคิด calmly, แล้ว and เราก็ you กลับมาอยู่ the กับ mind go off to รูป think. แบบก็คือ You ดู be ลมหายใจ aware ใช่ไหม of that ดูลมหาย habit. ใจหรือ You หรือ can ดูร่างกาย return หายใจเนี่ย to see เราก็ the แค่กลับ breathing มาอยู่ or กับ the เครื่อง body อยู่ของเรา breathing. Return to แล้วเดี๋ยว your มันไปคิด home-based เรื่องงาน object, อีกอะ and then ใช่ไหม it go ก็ off รู้ทัน to ว่ามันไป think คิด about the work. คือจ Just ริงๆ be ถึงมันไม่ aware คิดเรื่อง that งาน it นะ go มันจะ off คิ to ดเรื่อง work. อื่น If ก็ it's not จิตมี go ธรรมชา off ติ to คิด think จิต about มี work, ธรรม it will ชาติ go หลง off to มันเป็น think ธร of รม other ชาติของ things มัน because it's แต่ต by อนเนี้ย nature เราแค่ that มา it will เพิ่ go ม off to think. ความ Now คุ้ we นชินอัน only ใหม่ ก็คือ want การ to รู้สึก create ตัว a new ให้หลุดอ habit อกมาจาก to โลกของ be ความคิดความ aware, หลงอันเนี้ย to get นะคะ out เพราะฉะนั้ of นเนี่ย the world ไม่ of ถือว่าภาว thought. นาไม่ได้นะ It's not เพียงแต่ the case เรา that you ไป cannot meditate. ตีความเอาเอง You ว่าภาวนา just ไม่ได้ ถ้ารู้ทั interpret น it ว่าจิต that หลงคิดได้ you นั่นคือภาว it's นา hard เรี to ยบร้อยแล้วเนี่ย meditate. ได้หนึ่ง Actually, ช็อตละ the fact that หนึ่ง you ครั้งละ see แล้วเดี๋ยวพอ it มันห go ลุดไป off ให to ม่เราก็ think, ได้ผล that's นั้น already mean you can ทีนี้พอเว practice. ลาที่เราได้1ครั้ง 2 So ครั้ when ง you 3 ครั้ง practice and อาจ see จะ it 100 once ครั้ง or พัน see ค it รั้ง twice ที่เรา or รู้ทัน see สภาวะที่จิ 100 ตหลง times คิ or ดเนี่ย 1,000 ถึ times งจุด seeing หนึ่ง the จิตมัน mind จะ go จำ off ส to ภาวะ think, หลงคิดได้ eventually it will ส remember ภาวะหลง the อัน characteristic เนี้ย of นะคะ getting จิตมัน lost, จำได้ of ปุ๊บเนี่ย going เดี๋ยว off, สติ wander off, แท้ๆมันจะเกิด มัน and เกิด the เพราะว่าจิตมัน true จดจำส mindfulness ภาวะ will ธรรมได้ arise because it ยิ่งรู้ว่า remember หลงบ่ the อยๆนะยิ่ง precise ดี nature, precise characteristic of คือไม่ใช่ว่าหลงคิด going เยอะ off. แล้วแปลว่าไม่ดี If นะ it go off a lot, มันไม่ดีถ้า it's เรา not bad. รู้ It's ไม่ทัน actually good if you can แต่ถ้าเรารู้ notice ทันได้ them. เนี่ยเราปฏิบัติ If you แล้ว can เนี่ย notice ถือว่าป them ฏิบัติแล้ว once, เพราะ twice, ฉะนั้ or นเนี่ย many times, อัน that's เนี้ยแค่เห็นหลง already คิดได้ a good เห็น achievement. เห็นหลงคิด 1-2 นาทีอะไรเงี้ย So if you see the mind เว go ลา off ทำงานบางทีมันหลง for ไปเป็น 1 ชั่วโมง minute นะ or คะ 2 minutes, ใช่ไหม เวลา that's ที่ already ทำงานต้อง good คิดอะ because บางทีมัน when หา you ยไป work, เลย it เป็น go ชั่วโม off ง to เป็นครึ่ think งวัน about work for เราก็ hours, ต้อง for มา half an hour เอ่ or อ a few ห hours. มั่นทำรูปแบบเพื่อให้ So จิตมัน so you เริ่ม need คุ้ to นชิน also กับ to การที่จะรู้ practice สึกตัวออก formally มาบ้าง to be aware of เพราะฉะนั้น oneself, เนี่ย of ไม่ ourselves, มีปัญหา of นะ the คะ body and เมื่อทั mind. นความหล So ง there's no ได้ problem. เนี่ย Just be ที่หลง aware คิดที่ว่าเนี่ย of นะ going คะ off, ถือ wander ว่า off ปฏิบัติแล้ว is already รู้ good ทันบ่ practice. อยๆ ก็ Be ถือว่า aware of ได้ this ปฏิบัติบ่อย is mean you ๆ practice frequently. ค่ะ It's a อันนี้ bonus. ตอบ It's คำถาม good. ใช่ไหไหม มีความคิดเยอะ So this is the ปกติ answer. If you have a lot of thinking, ป that กติ that's ไม่ได้ผิดป normal. กติ เราจะไม่ได้ Nothing ทำให้ wrong. จิตของเราเนี่ยห้ามคิ We ด are not เหมือน making the ที่ mind อาจารย์เคยพยายาม without ทำแล้ว thought ทำไม่ได้ เพราะว่าไป like ฝื I นธร did รม in the ชาติ ธรรม past ชาติของมั that นคิด and I เรา failed in แค่ the รู้ past ทันมันเท่านั้นเอง because it's go against the ค่ะ nature of the มี mind. คำถามไหมคะ Any more questions? ไม่มีแล้ว I have been learning Luang Pu teaching for over 3 years, and I have previously attended courses. In formal practice, I do walking meditation and observe the body breathing. In daily life, I observe bodily movement and thoughts. My question is, I often find my mind wandering among the six senses and emotions. How can I adjust this? Thank you for your guidance, Ajahn. ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อมา3 ปีกว่า เคยเข้าคอร์สมาก่อน ในรูปแบบเดินจงกรม ดูร่างกายหายใจ ในชีวิตประจำวัน ดูการเคลื่อนไหวของร่างกาย และดูความคิด คำถาม จิตมักจะหลงไปตามอายตนะทั้ง 6 และหลงไปในอารมณ์บ่อยๆ ขอถามอาจารย์ว่าจะปรับปรุงอย่างไรดี ขอบพระคุณคำแนะนำของอาจารย์ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย In fact, actually, จิตเนี่ย the มัน mind มีธรรมชาติที่จะหลงไป has ตามอายต nature นะ to wandering off เรา to มีห six น้าที่แค่ senses. รู้ทันมัน So เว our ลาที่คือเรามี duty อาย is ต to นะ be เนี่ย aware of ตาหู them. จมูก ลิ้น กาย ใจ When we have these นะ six คะ senses, เพื่อ eyes, เราได้ ears, รับ nose, ได้รับรู้สิ่งที่ body, เข้ามา these กระทบ things, which that for the ไม่ใช่ว่า doors การที่ภาว for นา นี่ things คื to อเราจะ come ไปปิด in. อายตนะทั้งหมด We ไม่รับ don't รู้ want อะ to ไรเล close ย แล้วเรา these เหมือนถูก doors ขังอยู่ในโลกของการ and ไม่รับรู้เหมือนอยู่ใน be ถ้ำ prisoned in จ the ริงๆมันไม่ cave
life ใช่ like that. เรารับรู้แต่ We ว่า perceive เรา things, จะไม่ we สร้าง know ภาระ things, ให้จิต but we won't cause any ข more ณะที่ว่า burdens ต้อง for the รู้ mind ทุกขณะ to กับ know รู้ทุก every ระยะขณะ second or know อะไร every ที่เป็น door. เด่นชัดที่เป็นปัจจุบัน Anything ขณะ that นั้นก็ dominant รู้ in the ทันตรง present, นั้น that is the แล้ว one ส่วน that ให we ญ่ will เนี่ย know. จิตเนี่ย And most of the หลง time, บ่อย the ที่สุด mind คือ will หลงไปตรง wander ใจ off to อย่าง think เวลาเรา through นั่ง the สมา mind. ธิอย่างเงี้ย
For example, while sitting เรา meditation, มักจะอยู่ในที่ที่มัน we เงียบสงบ normally ถูกไหม sitting อาจจะ in อยู่ใน a ห้อง peaceful อยู่ place หน้า or in a พระ quiet place, like ไม่ in มีใครมายุ่งกับ the เรา room เพราะฉะ alone, นั้นเนี่ย nobody ทางตา make ทางหู contact with เนี่ย us. ทางลิ้นนี่ ตัด Therefore, ไปได้เลย เพราะเรา through ไม่ the ได้กลิ่น eyes ไป and ด้วย through the ภาวนา ears, ไปด้วยถูกเปล่า there will ทางจมูก อาจจะมีเข้ามาบ้าง or เช่น through the เราจุดธูป taste กลิ่ that น we ธูป because we เข้า don't มาทางอาย through ต the นะ คือทางจ tongue มูก because แล้ว we เรา don't ก็ taste anything, we เว don't ลา eat ที่มัน anything. There มี might ผั be สสะ some เนี่ย smells ที่ through มั the นเข้ามา nose, ทางอายตนะเนี่ but ย เราก็ whenever there มา are ดูว่าเมื่อมี the ผัสสะเข้า contacts มาเนี่ย making through มั these น six มากระทบ senses, ที่ใจ it แล้ว will ใจ make เป็นยังไง contact เรา with the ดู mind as well, ส and ภา we วะที่เกิด see ขึ้นที่ใจ the phenomena นะ that คะ arises ที from นี้ our เวลาถ้า heart. เรานั่งสมาธิอย่างเงี้ย Like when we're sitting ส่วนใหญ่ meditation, มันจะไป and ทาง most of the time we ใจ will wander off ความ to คิด think เราก็ through คิด the mind. We คิด thinking. ดีมั่ง We คิด go ไม่ off ดี to มั่ง think แล้วแต่ sometimes good, นะ sometimes คะ bad. ที That นี้ถ้า depends. ช่วงแรกเรายัง But รู้ไม่ทัน initially, ว่าจิต when มันหลง we คิดเนี่ย cannot ยัง be ไม่เห็น aware อา of กา the ร mind that พฤติ goes กรรม off ของ to จิตที่มัน things, หลงอ the อกไปจาก behavior of ใจ the mind that wander off to things บา through ง the ทีมัน mind, ไป we ปรุง can't แล้ว know that. เช่น Sometimes it เราคิดเรื่ fabricates องที่ stories, ดีเราก็ like good สบายใจ stories, คิ and ด we เรื่องไม่ดี become เราก็ไม่ส relaxed. บายใจ But for เราก็จะมาดู then ตัวเว bad ทนาที่มัน story, เกิด we ที่ใจ feel แต่ถ้า dissatisfied. รู้ทั Just น trying to know these feelings through the mind, พฤ through ติกรร your มของ heart. จิต But ซึ่ง if เป็น you ธรร could ม do ชา the ติธรรม if ดา you เลย could นะคะ observe ที่ the มันหลงออก behavior ไป of the mind, which is to เรา wander ไปคิด away, which is very แล้วมันเป็น normal. ทั้งวัน It goes off to เว things, ลา and เรา it ทำอะไร happens เราต้อ all ง day คิดถูก long. ไหม Whatever we นะ do, we เรา have ก็ to think. เนี่ยจิตมันก็จะทำงานอยู่ตลอด This เวลา is แล้วส่วนใหญ่ก็ when จะหล we งไป the คิด mind เรา working มีห all น้า the ที่แค่ time, รู้ and most ทั of น the มัน time it ว่า lost มันหล in งไปแล้ว thought. Our duty มันเป็น is ป to กติ be นะคะ aware ค that วาม the หลง mind นี่ lost เป็ in นธรรม thought. ชาติของจิต The เลย the mind that มั is นหลง being อย่าง lost เวลา is เรา very natural. เรา It's ได้ very ยินอย่างเงี้ common ย to everyone. จิตมันก็หลงไป That, เรียบร้อยแล้ for ว example, when you สมมุติอย่าง listen ตอน to เช้าที่ me บอกว่า talking, you เดิน already ไปแล้ว your เสร็จ mind is เราก็ already เรา lost. รับ Like รู้อาย in ต this นะทางหู morning, แล้ว you hear ใช่ไห the ม bird ข chirping, ณะที่มัน and มารู้ that's ที่หู when เราก็ยัง we ไม่ hear ได้ the รู้สึกอะไร sound หรอก through our แต่ ears. เวลาถ้า When มัน you hear the sound, เกิด and ตัวผั and ส there's สะอัน nothing เนี้ย happens, เข้า but มา once ถึ the งใจปุ๊บเนี่ย feelings เราก็จะมีความรู้สึก เช่น arising through your เสี heart, ยงไม่ it เพ make ราะ contact with your เรา heart, จะรู้สึก then you feel that, oh, that's not a good รำคา sound, ญ and it becomes หรือถ้าเป็น irritate เสียง very นกที่เพราะเราก็ irritating. จะรู้สึก But ประทับ it's ใจ it's a อย่างเงี้ย very เราก็มารู้ good ทันที่ใจ and beautiful bird มัน chirping, มันเป็นปกติ and อะค่ะที่จิ try ต to มัน be จะหล aware ง of ไป your ในอาย heart. ตนะเนี่ย So it's very แล้วเรา normal จะไม่มา for นั่งไล่ the ตาม mind to wander เคย through อ่านใน the six พระไตรปิฎก senses. ไหมคะที่มี Have you heard? Have เอ่ you อ read พระ in มา the ถามพระพุทธเจ้า Tipitaka in เนี่ the ยเนี่ยอัน text นี้ that ไม่ได้ like อ่าน a เองได้ยิน monk? มาแต่อาจจะจำ I ผิดเล็ก used น้อ to ย แต่ว่า listen, but ประเด็นก็ I คือว่า but the point is โอ้น่าจะเป็นเณร like พระ there เนี่ย are novice ที่เก่งมาก ๆ เลยเนี่ย ไป that's เรียน very ไปขอเรียน there's กับใคร there was ไม่ a มี monk ใคร very สอน good. ให้ He's an expert. He อะไร wants to เงี้ยเขาไป learn เรียนกับเณ Dhamma ร practice เขาบอก from ว่า other ให้ masters, but มัน nobody เหมื want อน to มัน teach เป็น him. เอ่อรังของสัตว์เนี่ย And there มัน was มีอยู่6 รู ก็คือ and ตา there หู was จมูก ลิ้น กาย ใจ a nest, เวลาเราภาวนาเนี่ย เรา and ปิด there are 6เราอุดทุกรู เรา holes จะ in the จับ nest, ไอ้ตัวเนี้ย in ไอ้ this ตัวหลง nest เนี่ย of an นะ animal, คะ เราจะจับไอ้ตัว and หลง you เนี่ย want เราก็จะ to ปิดทุกรู catch แล้วเหลือไว้รูหนึ่งคือทาง that ใจ wandering เพราะฉะ away. นั้นเวลามันโผ So ล่ you มา try เนี่ย to เราจะทัน เราจะรู้ทัน shut แต่ถ้าเราเปิดไว้ down หมดเนี่ย เรา all จะรู้ไม่ other ทันแล้ว doors มันจะหลงทั้งนู้นทั้งนี้ and เพราะจริง ๆ ทั้งวันเนี่ only ย let one doors open เราหลงตลอดเวลา หล in งไป order ทา to ง be โน้นบ้าง aware ทา of งนี้ it. บ้างเนี่ย So, แต่ but ถ้า in เรา daily life, พยายาม we ที่จะรู้ทั้งหมด wander หรือพ away ยายาม through ที่ six จะไม่ให้มันหล senses. งทั้งหมดเนี่ย But if you try to forbid it to มัน happen, จะมี to ภาระเกิด wandering ขึ้น away อย่าง through ทา six งใจ senses, there will be burden เราดู caused ไม่ทัน through the mind. ทีนี้พอ We ดูไม่ทันปุ๊บ and เนี่ we ย won't
won't be มัน able มันจะไม่ได้ able เห็น to be ส aware of ภา it, วะจริงๆอะ and you won't be able to ที truly นี้ถ้า aware เรา of the สมมุติว่าเรา phenomena. นั่งสมาธิอย่างที่บอก Therefore, เนี่ยนะ while คะ เท่า sitting กับเราปิด meditation, รูท if วารทั้งหมด you try เหลื to อ close เรา all the ปิดไป doors, 5 รูเหลือ like all เหลื the อทั้ง 5 ใจ doors, เดียว and let พอมันหลงปุ๊บ only one door through the เรา mind จะรู้ทันแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ย works, มันหลง once นะ the mind wander ที off, นี้ you'll be aware เวลา of ที่ it เรา very เรียนรู้ easily. สภาวะของการ So หล when ง you try นะ to คะ หลง train ไปคิด yourself to be หล aware ง of ไป the ทางใจเนี่ย phenomena หลง through ไปคิดเนี่ย thinking through the mind, ตัวสภาวะเองเนี่ย its นะคะ ตัวของ phenomena, ส the ภาวะ phenomena ความ itself, หลงเนี่ย which is มัน the เหมือนกัน wandering away, is actually ไม่ the ว่าจะห same ลงทาง thing. ตา Whether หู จมูก it's ลิ้น กาย wander ใจ off to มันเหมือนกัน ถ้า hear, เรา to รู้จักมัน see, to อย่างหนึ่งแล้ smell, ว to ที่มันจะ think, เป็นเหมือน they're all the เอ่ same. อ If you เป็น understand ตัวอย่าง one น่ะ wandering away, which is เป็น like ตัวอย่างของ an ของ great ลักษณะ example ของ for other kinds of wandering อะไร mind, ดีอะ ใช้คำว่า characteristic อะ ของความหลงอันเนี้ย it's the common ลักษณะของความหล characteristics งอันเนี้ย of the วัน wandering หลังเนี่ mind ย เรา through ก็จะ other six เวลามันหลง doors. ทาง Once ทางอื่น it เนี่ย เรา wander ก็ off จะรู้ เพราะ to ว่ามันเหมือนกันไง จิต different มัน doors, จำได้แล้วเนี่ย then มันจะเหมือนกัน
then it ใน will ขณะเดียวกันเราก็จะเห็น be ว่า the จิตเนี่ย same. มันมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยพฤติกรรมคือมันหลงออกไป If เป็นพฤ it ติกรรมขอ has ง the จิต behavior of นะคะ แต่ที่ the ถ้ามันหลง mind ไปแล้ว to เนี่ยเรา goes รู้ไม่ off, ทัน if you มันจะ can't เกิดควา be ม aware of it, รู้สึก then ขึ้นในใจละ and ค there วาม will ยิน be ดี feelings ร้าย arising ความ within your heart, ช whether อบ it's ไม่ชอบมันจะ satisfaction, เป็นเวทนาที่เกิด dissatisfaction, ขึ้นในใจเราก็ they will happen มา through รู้ your ที่ heart. เวทนาที่เกิด So ขึ้นใน try ใจ to be aware of these รู้อย่างที่ feelings. มันเป็นนะคะ Know it เนี่ย มันก็จะ as they เว really ลามี know ก them ระท as บเนี่ they ย really ภาษามาก are. ระทบเนี่ยมันจะมาก So ระเทือ when น the contact makings, แล้ว there มันก็ will จะมี the mind will ปฏิกิริ wavers ยาออกมา and there will be เราก็สังเกต reactions เห็นอันนั้น แต่ from ถ้าเราเห็น those contact ถ้าเรา making. ไวพอเราฝึก But ไป if เรื่ you อยๆ quick เราไวพอ enough มันหลง and ปุ๊บ you เนี่ย keep training, เรารู้ and ละ once เรา it จำ wander ส off, ภาวะที่จิตมัน if หล you งออก could ไปมัน recognize หาย it, มันหายไปในโล it's กของ like ความคิด you're อย่าง lost เงี้ย in the world of thought. เราแค่ All ดู of a ว่า sudden, เราไม่ต้องไปสน you ใจว่ามัน just คิด know อะไร that you don't have to care what มันคิดอะไรก็ได้ คิด the ดีก็ได้ คิด story ไม่ of the ดีก็ mind ได้ is, แต่ whether สิ่ง it's ที่เรา good ต้ or องดู bad. คือ But the thing พฤ that ติ you กรรม need ข to อง be มัน aware ที่มัน is หลง the ลักษณะของ behavior ควา of ม the หลง mind, ที่มัน the ออกไป characteristics of the mind that พอ it's เรา wandering เราเห็ away, น the characteristic หน้า of ตาของมัน wandering น่ะ away. If you could see this, นะคะแล้ววันหลังเราเห็นไปเนื then องๆ after a เนี่ย while, keep พอ on วันหลังมันมัน observing เกิดขึ้น these น่ะจิตมันจำ characteristics. ได้ When เลย it happens หล again, งปุ๊บ the เรา mind จะ will รู้สึก know. ตัวขึ้นมาเล The ย mind will be ตรงนั้นน่ะ awakened. มันเกิดสติ That's ขึ้น when มา the ละ mindfulness takes เป็น place. สติที่เราไม่ That's ได้ the เจตนา mindfulness ให้เกิด that เราไม่ได้ that's the mindfulness บั that งคับให้ which เกิด happens แต่มัน without เกิดของมันเอง our เมื่อ intention เมื่ for อ it จิ to ต happen. มัน It จำส happens ภา on วะ its ธรร own มได้แม่น when the mind ที can นี้ในขณะนั้น remembers ที่ the มันเห็นเนี่ย phenomena นะคะ firmly. พอรู้สึก At ตั that วมีสติ moment, ขึ้น once มา you เนี่ย become ไอ้จิต awakened and ที่รู้สึก self-aware, ตัวเนี่ the ยมัน mind เป็น that จิ is ตที่เป็น self-aware is the กุศล mind that is wholesome. คือตัวสติเนี่ยเป็น The กุศลจิต mindfulness is เป็นจิต wholesome. ที่เป็นกุศลไอ้ความหลงเนี่ยมัน The เป็นหนึ่งในกิ delusion เล of สนะมัน wandering คือโม away หะ is another kind of มันจะดับโดยอัต defilement, โน which is มัติ delusion, เพราะว่า which will fall away automatically กิเล because ส the และ defilements เอ่อ and กุศลและอกุศลเกิด the พร้อมกันไม่ wholesomeness ได้ and มัน unwholesomeness แล้วจิต cannot รู้ได้ที arise ละอย่าง together, อย่างเงี้ย and the พ mind อ can มัน only know จิตมัน one thing at มี a time. มีสติขึ้น Because มา the ปุ๊บ once the mindfulness ไอ้ตัว arises หลง within เนี่ the ย mind, มันจะดับ then the delusion or wandering away will ทีนี้ fall พอ away. มีสติปุ๊บ Once ตัวหลง the ดับเนี่ย mindfulness kicks in ต and รงนั้นน่ะ wandering มันจะมี away สมาธิ go เกิด fall ขึ้นมา away, กับสติด้วย then แบ the บ samadhi สมา will ธิแบบ arise ชั่วข together ณะ with the ขณะนั้น mindfulness. น่ะจิตมัน That's ตั้ง the มั่นนะมันจะ momentary เห็นเลยนะ samadhi. ว่าไอ้เมื่อ That กี้ time, that at เมื่ that อกี้ time, the ที่เป็น samadhi, ปัจจุบัน the แว mind บ will ๆ be เมื่อกี้ stable. มันดับ That ไปแล้ว just now, just ควา gone. มหลงที่หลงไปคิ The ดเนี่ย wandering ดับ away ความ just คิดก็ดับ gone, and มัน the มีจิต thoughts ที่ just and gone ไม่ is มี gone. กิเลส There will เจื be อปนอยู่ no. เกิดขึ้นมา There ข will ณะ be นี้ only thinking, but not defilements ตรงนั้นน่ะ mother with it, มันเกิด attached ตัว to it. ที่ผู้รู้ขึ้นมาแล้วไอ้ That's สิ่งที่ when ถู the กรู้ normal ตรง mind เนี้ยมันก็ arises ดับ and the เราก็ object จะ just gone. ถ้ามีสมาธิพอ And เนี่ยมันจะ if เห็น you เลย have ว่ามัน enough ดับ samadhi, you could แต่ see บางครั้ that งที่มัน it เกิด falls เนี่ย away. มันไวมา But ก once it happens, มัน sometimes ไม่ it's เห็ too น quick, you แต่ว่า couldn't มัน see เกิด it, ขึ้นแหละ but ไม่ it ว่าเรา already จะรู้สึก happened. ว่า No มันได้ matter, หรือไม่ได้ it นะ doesn't คะใน matter ช่วง whether แร you ก could ถ้าเรา see it ยั or งไม่ not. มัน That's the ยัง initial ไม่ไว state พอ while อะ practicing ไม่ when เป็น you ไร are not quick enough. เดี๋ยวเรา That's ค่อย okay. ๆพัฒ You นา keep on เห็นมันไป training, เนืองๆ practicing, เนือง you keep observing, ๆเดี๋ยวส you ติ keep on และสมา observing ธิ it, ตัวเนี้ยมันจะ then มี the กำลัง mindfulness มา and กขึ้น samadhi will become stronger. สมัยก่อนที่ภาวนา Back then, แร when ก I ๆที่ was ที่ practicing รู้สึกตัวแล้วมีสติ initially ขึ้ and น I มาเนี่ย become so ตอน aware แรกมัน and มัน have the รู้สึกได้ mindfulness, นะ I could แต่มัน feel it. แต่บางทีมัน I ก็ could ไม่ feel เห็น it. แล้วเราก็มีควา But มรู้สึก sometimes ว่า เอ๊ะ sometimes ทำไม I เรา could ไม่เห็น see it, sometimes I couldn't see it. And I แต่ was wondering if ผลของ why มัน I คือเรา couldn't ได้ see สะ it. สม But สะ the สมตัวเนี้ย the ตั thing วส is, ติและสมาธิ I เนี่ย get to accumulate มั the นจะไปเห็นวิ mindfulness ธีตอนที่ samadhi. กำลังของสมาธิเยอะ แล้วมันถึง You จะเห็น would ว่า โอ้ see เช่นความโกรธเกิ when ดขึ้นเนี่ย your จิต samadhi มั and นจำ mindfulness
mindfulness สภาวะ is ของ enough. ความโกรธ For ได้ example, เนี่ย aversion ส arises, ติ the มันเกิด mindfulness สมาธิ can เกิด recognize the แล้ว aversion, กำ the ลังของส mindfulness มา will ธิ rise เนี่ on ย its มั own น and มี it give กำลัง rise to samadhi as well. มาก มาก Once the ขึ้น samadhi is มากพอ stronger and มันจะเห็น stronger เลยว่า ค and วาม is โกรธดับ enough, you could แต่ see บาง that ครั้งเนี่ยมันเห็น the แป๊บเดียว aversion มันเหมือนกับ fall จะ away. เห็นความหลงใช่ไหม Sometimes เห็นแป๊ you บหนึ่ง just แล้วก็ see it ดับ ไอ้ instantly. ตัว For ตัวส example, ติ the, ตัวเนี้ย the wandering away มันก็ just ดับไป falls ด้วย away เพราะมั and น that กำลัง mindfulness ของส falls มา away ธิ as มัน well because น้อย you อะ don't มันก็ have มัน enough ดับไป samadhi. บางทีเราก็รู้สึกว่าเรา Sometimes ไม่ you ทัน could จ see ริง that you couldn't ๆ แต่จ see it, ริงๆอะ but เคย actually ถามห I ลวง used พ่อ to นะว่า ask หลวง ทำ พ่อ ไมไม่ that ไม่เห็น why หล I วงพ่อ couldn't บอกว่า see that หลวงพ่อ said that คล้ายๆ ท่านบอกว่า he said ไม่เป็นไร it's จิตน่ะ okay มันเห็นแล้ว the mind's เรา already น่ะไม่ seen เห็น it you don't you ซึ่งจ didn't ริง see ๆ แล้ it วเนี่ย โดยทฤษฎี in ที่ fact in ที่ theory when ไม่ใช่ทฤษฎี คือเรายังไม่รู้ว่า we don't ว่าจิตน่ะไม่ใช่เรา that the mind is not us ความเป็นเราไม่มีจริง แล้วจิตมันก็ there's ไม่ no ใช่เรา self ด้วย and the mind is ตร not ง a นั้นน่ะ self เรายังไม่ the รู้ mind is not แต่ us ถ้า at that ถ้าจิต moment มันเห็นเนี่ย we นะคะ didn't know มันจะเห็น but ไป if the เรื่ mind อย could ๆ see เรื่อย it it ๆ keep หมายถึง on ว่าเราฝึกฝน see ไปเรื่อยๆ มันจะ on ค่อยๆ observing เห็น it we มัน keep จะ on training it ค่อย ๆ it เริ่ม will มีความ gradually รู้ที่ถูกต้องแล้วหมายรู้ถูกแล้วว่า gaining the right view right understanding that จิตมันก็เกิดดับ the ตั mind วสติ arises อะ and ไรเนี่ย falls มันก็ away เกิดดับ
mindfulness as well. มันจะ It เห็นเลยว่ามันไม่มี arises ตั and วต fall นจ away. ริงๆ มัน That you'll มีแต่สิ่ง understand ที่ that เกิด there's ขึ้น no แล้วก็ดั self. บไปเกิดขึ้น There's แล้วก็ just ดับไป things that arising and fall away on and on. ไม่ทราบว่าตอบคำถามหรือ I'm เป not ล่า sure whether this answering your question. 有这样子，我有了解了。那另外一个问题，就是有关行禅的部分，想请教老师。就是我这一阵子走路，有一阵子心情它很轻松，那我在走的时候，我就发现说，那个整个人有一点很放松、很轻飘飘的感觉啊。那我不晓得说这样的情境是我的心黏着在我现在心很放松，所以我的整个行禅有没有是迷在那个心境里面，还是说很自然是这样的心境，那我走路我在行禅，它就会有这样的一个呈现，就是那个心在走路，就像你在逛那种很漂亮的公园，然后你的心非常的舒服跟放松。那不晓得这时候心是这个走路的这个是不是有迷到那个我的觉得说我现在的心情很放松，它是迷到那里面，还是说它是很自然的一个呈现？ ท่านจะมีอีกคำถามหนึ่ง I เกี่ยว have กับ another การ questions เดินจงกร about มนะคะ walking meditation. เวลาช่วงนี้เวลาที่ท่านเดินจ Recently, งกร when ม I จิต was ของท่านก็รู้ walking สึกว่าส meditation, I บาย felt ๆ that my แต่ mind ว่า is เวลาที่เดิน relaxed. จงกรม But จะเหมือนจะ while ลอยๆ walking เบา meditation, I feel like ๆ ท่านก็ไม่แน่ floating, ใจว่า like floating in ท่าน the air, like really ขณะนั้ light. น I'm not จิต sure ของ whether ท่า my นก็ mind หลงไปในความ was สบายนั้น หรือว่า wandering จิต towards ของท่าน the ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ comfort คะ or relaxation, or it's natural. I'm เรา not. รู้สึกว่าจิตมันเป็นธรรมชาติ Do ธรรมดา you อย่างที่ do you มันเป็น feel that ตามป the กติไหมคะ mind is natural as they normally are? That it is normally is? 是的，但是就是这阵子好像很放松的时候，我就发现说以前进行比较少这种感觉，这样子，所以我才想说，是不是因为整个心境是很放松，所以他在走路的时候就感觉他不是惊醒，而且他不会累，就是他可以走很久，然后就是都很轻松的走这样子。 ท่านรู้สึกว่า I ส felt บาย it's แต่ว่า relaxed. แต่ก่อน It's ตอนท่าน relaxing, เดินจงก but รมก็ไม่ค่อยมี when ความ while สบาย walking นี้ก็มี meditation, ได้ I น้อยค่ะ don't have ก็ this ตอน kind นี้ of เดินเขา comfort ก็รู้ that ท่านก็ much. รู้สึก But ว่า now walking ธรรม meditation, I ชาติอยู่ felt it ก็ is สา natural, มารถเดินได้ and นาน I แต่ can ก็ walk ไม่เหนื่อยด้วย so ค่ะ long and not get แล้วขณะ tired ที่เดิน easily. เนี่ยรู้สึกถึง And การมีอยู่ Ajahn ของ said ร่าง that กายที่กำลังเดิน while อยู่ walking, ค่ะ do you feel the existence of the body walking? 可以的，但是整个感觉身体是比较轻，因为有时候走路会觉得整个身体比较沉重，但是当心情很愉悦的时候，我就发现那个走路的时候，你就觉得身体的重量减轻，所以它可以走得更舒服，走得更久这样子。 ได้ค่ะ I could เวลาที่ do that ท่านเวลาที่จิต when รู้สึกว่าสบาย I feel ร่างกายก็รู้สึ relaxed, กว่า the เบา body ขึ้น feel light. คือถ้าในการเดินเนี่ยนะคะ Ajahn ถ้า said เรา that ไม่ได้ while เพ่งไว้ walking, if you're not ไม่ได้ประคองความ focusing, รู้ if สึก you ตัวไว้ not hold on to แต่เรายัง awareness, สามารถ but รู้ you สึก could ถึงร่างกาย feel ที่ the มันเดิน body อยู่ that is walking, รู้สึกได้ then ว่ามีร่าง you กาย could ที่เดิน feel that the นะคะ body ถ้า is ยังรู้สึก walking, ได้ the อย่าง system, เงี้ the ย body ก็ walking, ถือว่า then it เดิน is การเดินจงกรมเนี่ย that ใช้ได้นะคะ it is ทีนี้ acceptable. ถ้า The เรารู้ walking สึกว่ามัน meditation เบา is เกิน fine. ไป But if you think that it is ให้รู้ too แบบอย่างที่ light, มันเป็น just know it as it รู้สึก really ว่า is. ตอนเนี้ยมัน Just know มันเบา that นะ this แล้วมั is นมีความ light สงสัย and ว่า there's เอ๊ะ a ทำไมมันเบา doubt, uncertainty ทีนี้ that why ของ it แต่ is ละคนเนี่ย light. อาจจะไม่เหมือนกัน เช่นอย่างบาง Some ครั้ง people เนี่ย are, เวลาที่จิต it varies เรา from 1 person to ไป another person. For example, if your อยู่ mind อยู่ในภพของนักปฏิบัติ stuck นั่นแห in ละ the ควา realm ม of Dhamma พยายามที่จะประ practitioners, คองความรู้ then สึกตัวไว้ the เนี่ย มันจะมี intention น้ำหนัก towards holding the คือจิต awareness มันจะมีน้ำหนัก will make แต่ the ถ้าเรา mind เห็นร่าง heavy. สามารถ But if you รู้ just สึก if ถึง you ร่าง could กา see ย that the ที่มัน body กำลัง that เดินอยู่ is เนี่ย that you ส could บาย see ๆ the เนี่ย existence of the จิต body มันก็จะไม่มี walking น้ำหนัก in เท่า a กับการ relaxing ที่เราไป way, ประคองไว้ your mind will ประ be คองความรู้ lighter สึกตัวไว้ than ที่ร่างกาย when you แต่ hold ถ้า on เบา to เกิ the นไปเนี่ awareness. ย But if นะคะ it's too light, เบา then เหมือนกับอะไรไม่ to, สามารถที่จะ if it's too เห็น light สภา so วะ that ที่ you couldn't จิต see the รู้อยู่กับร่าง phenomena, กาย แล้วบางครั้ you งจิต couldn't ก็หลง see the ไป phenomena of บางทีมันเป็น knowing the body มันมี and โมหะ wandering เนี่ย away. อันนี้ต้อง That's ลองสังเกต when ดู the นะคะ delusion ต้องลองสัง comes. เกตดู แต่ You ถ้า have มั to นไม่หนัก be เนี่ย
you try to notice it. If if it's light, it means that you don't overfocusing make your heart heavy. Like this cup, if it stays there, it's not heavy. Whenever you hold on to it, it's heavy. It's like if you just know the body that is walking, and the body is different thing. You see it, but you don't carry it. Then there would be no heaviness. But once you attach to the body, hold on awareness to the body, it's like you carry a cup. There will be a heaviness. You try to notice this point. If whether while walking you, but sometimes it's too light. From my experience, sometimes it's too light because you don't pay attention to anything. If you could feel the existence of the body, or sometimes the mind is wandering away, 那 that's 另外 okay. 还有一个也是跟经行有关的问题，就是今天早上，我们出去走的时候，那有几个片段，我发现，我是在觉知，我走路的时候是觉知每个脚踏下去踏地的那个感觉，然后它有几个片段，就是他不太感觉到脚，但是那个踏下去的感觉，他感觉就是当下就灭掉的那种感觉，在我的心里面出现，就是走，那它有几个片段，就是脚不太感觉到脚，就是脚的那个不是很明显，但是它比较明显的是那个每一个踏下去跟那个地板接触的那种灭掉的那个感觉，在我的心里面是比较清楚，但它也只有几个刹那而已，这样子。那您的问题是什么？我是要问老师说，这样的情况是正确吗？或者是说他有什么要调整的吗？这样子。I have another question about walking related to walking meditation. This morning, when I was walking, there were a few moments when I felt the contact making of the foot on the ground, and there are different moments that I felt that the feelings gone. Just there are different moments. There are a number of moments like that. I'm not sure whether that's correct or not. In fact, whatever happened, just know it as it really is. That it happens like that. Then it changes to different thing. Just know it as it really is. Whether it's correct or not is it's muddled with thought, because you kept circling in your thought that whether it's right or wrong. It will be correct if you know that you are uncertain or have questions. Sometimes you think that while walking and it's too floating like so light in a feather. Sometimes it's like the vision. You having the vision, and you think that you're like on the clouds. Just be aware of it, and then come back to the body. Come back to the body, the physical body, walking. Actually, because there are forms, there are weights that you could feel. Sometimes they are like floating in the air, like it's a vision. It's actually a vision, and you feel that you felt that like you could fly. But it doesn't happen to everybody. But it's possible. It's a vision. Just be aware of it. 那这样我了解了，很感谢老师，就是解除了我很多的疑惑，从这几天的一个开示里面，
就是我之前也有一些疑惑，但是有时候就忘记了。然后因为在老师的开示跟其他学员的互动当中，让我又忆起我之前的一些曾经有的疑问，但是也从解答当中呢，就是解除了我的一些疑惑，所以非常感谢老师的指导。ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะใน Thank you อาจารย์ หลายวันที่ผ่านมาท่านก็ได้เรีย A น few รู้ days เยอะ ago, แล้ I ว felt ก็ I've มีความเข้า learned ใจ so เยอะ many ขึ้น things and I ความ have สงสัยก็ลดลง more มากขึ้นค่ะ understanding and ขอบพระ less คุณอาจารย์ questioning. ค่ะ Thank you very much. โมทนาค่ะ อนุโมทนา ตอนนี้เหลือกี่คนคะได้4 คน เวลาหมด เดี๋ยวขอเบรกนะคะ แล้วก็ท่านที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาต่อกัน Let's just have some break and then we'll บ่าย continue 4:30 ใช่ไหมคะ again on ทีมงาน 4 นะคะ เดี๋ยว ใช่ 4:30 ขอเบรกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาต่อ and then we'll come back.